โอ้ my god โอ้เชี่ยแม่งรีโหลดกล้องแล้วแบบว่าเออไฟฟ้าเข้ามาในร่างข้าแล้วเป็นไงบ้างครับอาทิตย์นี้สวัสดีพี่บวงสวัสดีคนทางบ้านฮะสวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยครับสวัสดีผู้ฟังทุกท่านสวัสดีพี่บิ๊กด้วยครับขอต้อนรับท่านเข้าสู่พี่บวงควงกระเจียวครับอาทิตย์นี้ควงเหรออาทิตย์แล้วเหมือนยังไม่ควงวะที่แล้วพักไงจำไม่ได้แล้วนี่เรามาถึงเมืองไทยอย่างปลอดภัยแล้วนะผมกลับมาอยู่ที่รังของตัวเองรังที่มันบ่มเพาะเรามาเป็นเวลา20กว่าปีห้องที่เราเคยป้ายคาบขี้มูกเอาไว้ตามมุมต่างๆตอนเด็กผมยังใช้ห้องนี้เป็นห้องในการดำเนินชีวิตอยู่ที่เมืองไทยอยู่นะพี่บวงเคยมาห้องผม2-3ครั้งเลยหลายครั้งอยู่เคยห้องนอนกูเคยขึ้นมาไหมห้องนอนไม่เคยขึ้นไปนะกูเคยไปบ้านมึงแต่ไม่เคยขึ้นไปข้างบนห้องนอนกูที่มัน24หน่อยอ่ะไม่เคยเห็นเหรอวะไม่เคยเห็นไม่เคยเข้าไปเลยเชยสวัสดีนะพี่บวงสบายดีนะก็สบายดีนะแต่อาทิตย์นี้รู้สึกว่าเร็วนะเร็วรู้สึกว่าเหมือนเพิ่งคุยกันไปเองเชี่ยแล้วมาคุยกันอีกแล้วเอออาทิตย์ที่แล้วรู้สึกช้าแต่อาทิตย์นี้รู้สึกเร็วแปลกแปลกเหมือนกันนะกูว่าอันนี้มีผลมากเลยคือช่วงเวลาระหว่างที่จะเป็นอีกไลฟ์นึงเนี่ยถ้าช่วงไหนมีเล่นเกมหนักๆเนี่ยอาทิตย์นั้นมันจะดูเหมือนงานมันยาวพี่บวงถ้าเกิดว่าเล่นเกมน้อยอะมันจะเร็วแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนโหแม่งเล่นเกมต่อกันแบบทุกวันนะแบบเสพติดอะช่วง PoE เงี้ยเวลามันก็รู้สึกว่ามันยาวผมว่าทฤษฎีนี้มีเหตุผลไหมมันก็มีผลแต่ว่าอืมกูเล่นไงแล้วพี่บิ๊กเล่นเหรอพี่บิ๊กไม่ได้เล่นนี่แต่พี่บิ๊กก็รู้สึกว่ามันนานเหมือนกันอาทิตย์กูเล่นที่แล้วอะ กูเล่นพี่พวงกูไม่ได้เล่นเกมกับมึงแต่กูนั่งเล่นเกมของกูอยู่คนเดียวก็ติดอยู่คนเดียวอะยังไม่ได้ไลฟ์ไปเฉยเล่นเกมอะไรฮีโร่ไงตอนนี้ผมเสพติดฮีโร่โอเดนเอล่าจัดเลย อ๋อเพราะว่าอืเดี๋ยวนี้มันมสามารถเล่นแบบว่ามัลติออนไลน์แบบว่าแบทเทิลกับคนต่างๆได้มึงหาห้องได้เร็วขึ้นมึงหาประเภอืทได้ค่อนมข้างชัดเจนขึ้นแล้วก็ระบบมันก็ค่อนข้างเวิร์กก็คือช่วงแรกอ่ะมึงก็เล่นพร้อมกันได้แต่พอมึงเริ่มเข้ามาจะตีกันแล้วเนี่ยใกล้ๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวระบบมันจะจัดอืการให้เองมก็คืออาจจะต้องมีนั่งรอเวลามึงเข้าใกล้กันแล้วแต่โดยรวมอืคือมมันหาเพื่อนนั่งเล่นออนไลน์แบบใหม่ได้อะผมก็แบบเพลินกับการดูว่าแต่ละเผ่ามันมี ขีดความสามารถพี่บวกลองกดบ้างยังอะโอเดอร์เอล่ายังเลยไอโอเดนอีล่านี่ยังไม่ได้ลองเลยยังเหรอวะใช่เชี่ยสนุกมากพี่บวงก็แนะนำนะไม่รู้พี่บวงตรงนี้ติดอะไรอะเพราะหมด PoE แล้วจริงๆมันก็ยังเล่น PoE อยู่นะอืมช่วงเนี้ยก็มีเล่นบ้างแต่อาจจะไม่ได้เล่นเยอะเท่าช่วงลีกเปิดใหม่ๆอะแล้วเมื่อไหร่ของเราไอ้ Boulder Gate มันจะเป็นช่วงไหนไอ้ Boulder Gate โอ้น่าจะอีกสัก2-3เดือนเลยอีก2-3คือเดือน Boulder Gate เนี่ยไอ้เชี่ยเดือนเนี้ยมันจะต้องมี Minecraft ก่อนโอ้นายได้บอกมึงยังมีบอกมันมี คร่าว Minecraft ก่อนไงซึ่งๆอ๋อซึ่ง Minecraft อะไม่รู้ว่าจะเล่นนานแค่ไหนถ้า Minecraft เล่นนานอะมันก็ต้องรอไปก่อนแต่ว่าถ้า Minecraft มันจบเร็วอะมันก็น่าจะได้เล่น Baldur's Gate เลยเอาตอนแรกพี่บวงนึกว่า Boulder Gate นี่แบบว่าเป็นโปรเจกต์แทรกไม่ใช่นะต้องรอคิวหลัง Minecraft ไปนะคือมันก็คงต้องเป็นอย่างนั้นโอเคไม่มีปัญหาผมได้หมดฮะสบายๆได้กลับเข้าไปสู่ แต่ว่า Minecraft มันไม่ใช่ RL Craft นะมันเป็นอีกมอดหนึ่งอันนี้คือไม่เหมือนเดิมแล้วไม่ได้เป็นเน้น survival แล้วเน้นเป็นเหมือนสกิลเพลย์แล้วเหรอใช่ไหมมันเป็น PVP ใช่ไหมใช่มันจะเป็น Minecraft แนวแบบว่าอัพสกิลได้เหมือนมึงเล่น PoE แต่มึงเล่นใน Minecraft แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ลึกเท่า PoE มันลึกอ่าอ่าเกินอ่าก็ฝรั่งเขาก็ฮิตอันเนี้ยมา4-5 ปีแล้วนะพี่บอกคนทำคอนเทนต์พวกแบบเป็น PVP map มีรายละเอียดอะไรแฟนตาซีเพิ่มเติมอะไรเงี้ยแต่ว่าเมืองไทยอืก็มรู้สึกว่ามันมาช้าหรือมันยังไงว่าทำไมคนมันไม่ค่อยฮิตกันว่าแนวนี้หรือมันฮิตกันเราแค่ไม่ได้ดูน้องๆก็ฮิตกัน หมายถึงแนวไหนหมายถึง Minecraft อะนะหมายความแบบสตรีมเมอร์หลายๆคนเข้ามาในโลก PVP โลกเดียวกันแล้วก็เหมือนเอ่อสู้จนเหลือคนสุดท้ายอะไอ้ฟีลประมาณเนี้ยเอ้ยแต่จริงๆ Minecraft คนไทยก็ฮิตนะเพียงแต่ว่าเราไม่ได้ดูเฉยๆเด็กอาจจะดูเยอะเชี่ยถ้าไปดูมันมีช่อง Minecraft ที่แบบมีคนซับเป็นล้านมีคนดูเยอะอยู่หลายช่องเหมือนกันนั่นคืออืมจุดเริ่มต้นที่ทำให้ผมได้มีโอกาสมาทำห้องช่องโอ้บรูโตเลยนะนี่ผมต้องเรียนสำหรับใครที่ไม่ทราบนะคือตอนนั้นน่ะอืเล่นน่ะผมมยังไม่มีช่องก็ไลฟ์เล่นกันแบบว่าใช้เสียงเนี่ยเอานี่แหละแล้วลุงจีก็บอกโหพี่บิ๊ก
พูดคุยดูชอบแซวเรื่องกระเจียวเนี่ยคนดูทางบ้านชอบ น่าจะมีหน่วยก้านนะพี่ ถ้าเกิดว่าพี่มาเปิดช่องเล่นเกมมันน่าจะไปได้นะ ผมจากที่ไม่มีไอเดียเลย ตอนแรกก็ อื คือ ม มานั่งเล่นเกมเฉยๆแบบว่าเน้นสนุกสนาน กลายเป็นว่าเฮ้ยเชี่ยลุงจีหีหรือเบิร์ดเขาทักเรามาขนาดนี้แล้ว มันก็ต้องเอากลับไปทบทวนตัวเองนิดนึงว่าเฮ้ยหรือว่าเราทำได้วะพี่วงถูกปะล่ะมันก็มีผล อันนี้ อะ มันเป็นชื่ออย่างเป็นทางการแล้วเหรอลุงจีระเบิดเหรอ ไม่ใช่ มันเป็นคำสร้อยเฉยไม่ใช่ทางการมันแบบเป็นคำต่อเฉยเอ้าถ้าเป็นมึงอ่ะ มันก็ต้องทบทวนตัวเองว่าเฮ้ยเฮียหรือว่าเราทำได้วะลุงจีก็ทักมาขนาดเนี้ยผมก็เลยลองเปิดดู อืม ว่าไหนๆก็เอนเตอร์เทนได้ไปเลยก็แบบไม่ใช่แค่นั่งเล่นเกมเหงาๆอยู่คนเดียวด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะ อืม แล้วลองเปิดช่องดูก็เลยกลายเป็นช่องโอ้บรูโตนั่นก็คือมาจากซีรีส์ RL ครับ เมื่อ อืม 2 ปีที่แล้ว โห อันนี้ ก็สองปีแล้วเหรอ ไอ้ ไวนะ ก็คือก่อนทำก่อนทำพอดแคสต์เนี่ยเล่นไอชี RL ครับอ่ะพี่บวงแล้วเนี่ย ใช่เหรอ ตนนี้ย เราเล่น RL ครับก่อนทำพอดแคสต์เหรอ กูนึกว่าเล่นช่วงทำพอดแคสต์อีกคือกูก็จำไทม์ไลน์ไม่ได้ จำไม่ได้ แต่ว่าแบบ งงๆ สอง ว่ะ ปีแล้วเหรอวะ แต่มันนานอะ เออ ปีกว่าต้องมีปีกว่าแน่นอน ต้องมีปีกว่าแน่นอน อืม นานแล้วนะ ถึงเวลาแล้วที่มันจะกลับมาเป็นซีซั่น3 นะกับ Minecraft Series ของคอเย็น อืม ผมอุตส่าห์เซฟสกินเดิมเก็บไว้เลยพี่บวงเพราะผมรู้ว่าซีรีส์เนี่ยมันต้องแบบว่ามันต้องมันต้องเฉิดฉายเซฟ กลับมาคราวหน้าก็ใช้พี่บวงก็ใช้สกินเดิมตลอดใช่ไหมเป็นสกินในเด็กเฮียใส่ ใช่ปกติ ไดโนเสาร์ ใช้สกินเดิม เอ มี อ มันเป็นสกินที่ช่องแชททำให้แหละ เชี่ยโคตรคลาสสิกนะ แล้วเป็นไงทำอะไรอีกอาทิตย์เนี้ยนอกจากถ้าว่าอยู่บ้านแล้วทำอะไรอยากให้บอกเล่าหน่อย ก็ไม่ได้ทำอะไรเลยนะ อาทิตย์เนี้ยอ๋อมีไปหาหมอกายภาพ ไปหาสัญญาเขาเป็นหมอ อ๋อ เป็นแบบเพื่อนกับไนท์ อ๋อฮะ อืม แล้วเหมือนนาครับไนท์เขาก็เวลามีปัญหาไงเขาก็จะไปหาทีนึงแล้วเหมือนรอบเนี้ยเมย์เขามีปัญหาแบบปวดตรงบริเวณคออะไรอย่างงี้มั้งไนท์เขาก็เลยถามผมว่าแบบสนใจไปไหม ไป ผม ลอง ก็ ดู ผมมีปัญหาเรื่องรองช้ำอยู่ไง ก็ยังไม่หายก็เลย เอ้า ลองไปดู รองเท้าใหม่ไนกี้ไม่ช่วยเหรอวะ หรือว่ามันเป็นแผลเดิม ไม่ช่วย สรุปแล้วก็คือไปคุยกับคุณหมอเขาบอกว่าไอ้รองเท้าพวกนั้นน่ะมันเป็นรองเท้าไว้สำหรับวิ่ง อ้าว คือเอามาเดินมันก็ไม่เหมาะ มันก็ไม่ได้ช่วยมาก แต่จริงๆ กูซื้อมาหลายคู่นะ อ๋อ กูไม่ได้ซื้อแค่ไนกี้อย่างเดียว คือสำหรับเดินอ่ะกูซื้อเป็นรองเท้าแตะ มันจะได้แบบราคาถูกหน่อยไง รองเท้าแตะให้มันแบบว่านิ่มๆอะไรอย่างเงี้ย อืม มันก็ช่วยได้ในส่วนหนึ่ง แต่ว่ามันทำให้อย่างน้อยๆคือไปเจอผู้เชี่ยวชาญเลย แล้วก็กูก็เลยไปถามเขาว่า สรุปแล้วเนี่ย ไอ้รองช้ำเนี่ยมันเกิดจากอะไร เพราะว่าอย่างที่เคยเล่าให้ฟังว่า ถามคนนู้นคนนี้คือตอบไม่ตรงกันทุกคน แล้วก็ อ่า ไม่ใช่แค่ตอบเรื่องสาเหตุไม่ตรงกัน เรื่องของวิธีการรักษาก็ตอบไม่ตรงกัน ปรากฏว่าหมอเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกที่ถ้าคนที่ไม่รู้จะตอบไม่ตรงกัน เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะไอ้รองช้ำเนี่ยมันเจ็บที่เดียวกันนะ แต่มันเกิดได้จากหลายสาเหตุ เพราะว่าตรงบริเวณที่เจ็บอ่ะมันเป็นบริเวณที่มันรวมเอากล้ามเนื้อเอ็นแล้วก็กระดูก เข้าด้วยกัน มันคือตรงไหน แล้ว นะพี่โบสมมติว่านี่คือฝ่าตีนมึง มันเป็นไงตรง สมมตินี่คือขาใช่ป่ะ มันคือตรงนี้เลย ตรง มันเจ็บตรงนี้ ส้นเหรอไม่ ตรง ใช่ ส้น ใช่ โอ้ ซึ่งเขาบอกว่าไอ้ตรงเนี้ย มันจะมีกระดูกอยู่ข้างในใช่ป่ะ ใช่ แล้วมันจะมีเอ็น แล้วมันจะเป็นกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นน่ะมันเจ็บจุดเดียวกัน แต่ว่ามันเจ็บได้จากหลายสาเหตุ แล้วแต่ละสาเหตุอ่ะก็ต้องรักษาคนละแบบ โอเค มันเลย ละอี เป็ ด น มาก มันเลยเป็นคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมไปถาม10 คนแม่งตอบ10 แบบ เพราะว่าบางคนก็เจ็บเอ็น บางคนเจ็บกระดูก บางคนเจ็บกล้ามเนื้อ แล้วไอ้ตรงเนี้ย มันจะยึดกับน่อง อันนี้มันคือน่องใช่ไหมถ้านึกภาพเป็นขา มันมีโอกาสเจ็บจากการที่น่องมันตึง แล้วมันไปลังกล้ามเนื้อ ไม่ยืดเส้น ทำให้กล้ามเนื้ออักเสบอะไรแบบนี้ ไม่ยืด ใช่ เส้น คุณหมอเขาก็เลยบอกว่าวิธีการรักษาคือ เดี๋ยวจะลองรักษาแบบสุ่มดูว่าเราลองรักษากล้ามเนื้อก่อน ว่ามันบรรเทาอาการไหมถ้าสมมุติว่าคุณหมอเขาลองวิธีการรักษากล้ามเนื้อแล้วมันบรรเทาอาการก็แสดงว่าเรามีปัญหาที่กล้ามเนื้ออะไรแบบเนี้ย แล้วสรุป เออ ก็คือพี่บุ๋งเป็นอะไรเนี่ย รู้ยังคำตอบจากคุณหมอ คิดว่าน่าจะเป็นกล้ามเนื้อตรงบริเวณนั้นอักเสบหมอเขาเริ่มจากการใช้อัลตราซาวด์
อัลตราซาวด์ที่แบบว่าเวลาผู้หญิงตั้งท้องแล้วเขาไปตรวจดู อ่าดู เด็ก ข้า ข้าง ง ใน ในท้อง อ่ะ อ่ะ ดูตัวเรา มัน อะ คือเครื่องเดียวกันเลย อ่า เขาบอกว่าอัลตราซาวด์เนี่ย ถ้าสมมุติว่าเราเอามาจี้ที่กล้ามเนื้อเราอ่ะ มันจะช่วยทำให้กล้ามเนื้อเราคลายตัวแล้วก็ลดอาการอักเสบได้ด้วย อืม มันเป็นเหมือนแบบสิ่งที่ทำได้2อย่าง แต่ว่ามันจะไม่เจ็บนะ เราจะไม่เจ็บเลย มันเหมือนแค่แบบว่าเอาเครื่องมาถูๆไปเรื่อยๆอ่ะ อืม เขาก็เอาเครื่องอัลตราซาวด์อ่ะมาถูตรงขาถูไปนวดไป แล้วก็ให้เราลองเดินดู ปรากฏว่าความเจ็บมันลดลง อืม ก็แสดงว่าคุณหมอเขาเลยคิดว่า อันเนี้ยมันก็น่าจะมาจากกล้ามเนื้ออักเสบ แต่ว่ามันก็มีความเป็นไปได้ว่ามันอาจจะเจ็บจาก2ส่วนเลย ก็คือเจ็บกล้ามเนื้อด้วยแล้วก็เจ็บเอ็นด้วย คือต่อให้รักษากล้ามเนื้อ แต่ถ้าถ้าเอ็นยังไม่หาย มันก็ยังเจ็บอยู่ อะไรแบบเนี้ยมันเลยเป็นอะไรที่ค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง แต่ว่าที่มาของความเจ็บมึงมันไม่น่าจะหายากมั้งเพราะพี่บวงเป็นคนที่ไม่ค่อยขยับตัวเท่าไหร่อะมันถ้าเกิดจะเดาว่ามันมาจากอะไรมันก็คงจะง่าย คือไม่ใช่แบบไอ้เหี้ยมึงวิ่งแล้วมึงเจ็บหรือว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหมมึงก็มันมา ไม่ จาก กู อะไร เจ็บจากการวิ่งไอ้ครั้งเนี้ย อ๋อ ที่เจ็บอะเพราะว่าเจ็บจากการวิ่งไง วิ่งผิดท่า ก็เพราะว่า อ ไม่ได้ งี้ ข เหรอ ยับตัวมานานแล้วอยู่ๆไปวิ่งอ่ะ โอเคเข้าใจแล้ว มันเหมือนพอไม่ได้ขยับตัวมานานเนี่ย กล้ามเนื้อมันก็ตึง แล้วพอไปวิ่งปุ๊บอะมันก็เลยบาดเจ็บ มันอักเสบ แล้วมันมีอยู่ช่วงหนึงที่กูติด PLE แล้วกูหยุดเข้ายิม กูไม่ได้ไปไหนเลย กูอยู่แต่ในห้องอาทิตย์หนึ่งใช่ปะ อา กูก็เลยถามหมอว่าแบบเนี่ยตอนนั้นน่ะก็นึกว่ามันจะหายแล้วคืออาทิตย์หนึ่งมันยังไม่หายแล้วครับ หมอเขาก็บอกว่าก็ถ้ามันกลับมาเจ็บอีกอะแสดงว่ามันก็เป็นตัวบ่งบอกเลยว่าอาทิตย์หนึ่งอะไม่พอ แล้วกูก็เลยถามเขาว่าเวลากล้ามเนื้ออักเสบเนี่ยมันกระบวนการการรักษาตัวเองของร่างกายเรามันเป็นยังไง เขาก็บอกว่า มันก็ต้องรอให้หายอักเสบก่อน แล้วมันก็จะค่อยๆซ่อมแซมกล้ามเนื้อแล้วกล้ามเนื้อมันจะมาเรียงตัวกันอีกทีหนึ่งซึ่งถ้าสมมุติยังไม่หายอักเสบเลยแล้วไปใช้กล้ามเนื้อมันก็จะกลับมาอักเสบอีกอะไรแบบเนี้ย อืม ซึ่งตรงเนี้ยแม่งเป็นปัญหาอีก คือกูเคยเล่าไปแล้วว่าไอ้กล้ามเนื้ออักเสบเนี่ย ไอ้รองช้ำเนี่ยไปหาหมอบอกให้ไปซื้อรองเท้า แล้วพอไปซื้อรองเท้า คนขายรองเท้าบอกว่าไม่ต้องซื้อรองเท้าไปนวดใช่ไหม อืม รอบนี้ไปหาคุณหมอ คือสัญญาเป็นผู้หญิงใช่ไหมเป็นเพื่อนไนท์แล้วก็มีสามีเขาก็เป็นคุณหมอเหมือนกันชื่อหมอเต้ หมอเต้เนี่ยเขาดูแลรักษาผม หมอเต้เขาบอกว่าเนี่ย พี่บ่วงกลับไปให้ไปซื้อไอ้เจลประคบหัวนะ ที่มันแบบเอาไว้ลดไข้มันเย็นๆเนี่ยเอามาประคบฝ่าเท้าลดอาการอักเสบแล้วก็ไปซื้อยาชื่อว่าเลพาริลเป็นเลพาริลเป็นยาหลอดสีเขียวเอาไว้ทา มันจะได้แบบว่ารักษาใช่ปะ อืม ผมก็ไปเลย ตรงข้ามยิมที่ผมเข้าประจำเนี่ย มันมีร้านขายยาอยู่ เดินเข้าไปบอกเภสัชบอกว่าพี่ครับขอซื้อเลพาริลแล้วก็เจลแปะหัวลดไข้อะครับ แต่ว่าไอ้เจลแปะหัวเนี่ยขอซื้อเยอะหน่อยได้ไหมเพราะคุณหมอเขาบอกว่าให้แปะทุกๆชั่วโมงเลย โอ้สลับเลยแบบต่อเนื่อง ใช่เขาบอกว่าซื้อเยอะขนาดนั้นเอาไปทำอะไรครับ แล้วกูก็บอกอ๋อผมเป็นรองช้ำครับ แล้วผมไปหาหมอกายภาพมาเขาบอกให้ซื้อเจลมาแปะจะได้ลดอักเสบมันใช้ความเย็นลดเขาบอกว่าเอ้ยผมก็เคยเป็นนะรองช้ำไปนวดก็พอครับ ไม่ต้องซื้อแล้วเลพาริลเจลเนี่ย มันเป็นเจลที่เอาไว้ทากล้ามเนื้อนะเวลากล้ามเนื้ออักเสบแต่ว่ารองช้ำเนี่ย มันเป็นเอ็นนะครับเอ็นมันเจ็บเพราะฉะนั้นเลพาริลเจลเนี่ย ซื้อไปก็ไม่หายครับ ไม่ต้องซื้อนะ ไปไปยืด แล้ว กูก็แบบ แล้วมึงเชื่อใครสุดท้ายกูก็เป็นคนแบบว่าไม่ค่อยอยากจะปฏิเสธคนไม่ค่อยอยากจะแบบบังคับคนก็เภสัชเขาไม่ขายกูก็เลยแบบครับแล้วกูก็เดินออกมา กูก็เดินกระเพกกลับบ้าน เดินกระเพกแบบเจ็บขา ตอนนี้คือไม่มีเจล ไม่มีเจล ไม่มีเลพาริลไม่มีเฮี้ยเลยไม่ได้กันเลย ไม่มีเลพาริล ก็คือได้ใช้อัลตราซาวด์อย่างเดียวสรุป อันนี้คือบทสรุปโดยรวมก็คือได้เสียค่าบริการอัลตราซาวด์ไป ใช่แล้วเขาก็นัดเนี่ยพรุ่งนี้เดี๋ยวก็ไปอีก คือแล้วหมอเต้เนี่ยเขาก็เป็นแฟนรายการเราหมอเต้เป็นแฟนรายการบิ๊กโบงควงกระดอเนี่ยเหรอใช่ซึ่งกูว่าพอหมอเต้เนี่ยหมอเต้ก็น่าจะฟังอยู่หมอเต้ก็น่าจะแบบหมอเต้ฟังอยู่เหรอคืออาทิตย์ที่แล้วที่ไปหาหมอเต้เขาก็บอกดิบดีเลยนะบอกเอ้ยพี่บ่วงต้องเอาประคบเย็นทุกชั่วโมงเลยนะครับเป็นไปได้เนี่ยแล้วก็เอาเลพาริลมาทาจนถึงตอนนี้ส้นเท้ากูยังไม่ได้เจออะไรเย็นๆเลยสักรอบ นอกจากลมแอร์เนี่ยแต่ว่าเฮ้ยได้ความรู้มาอย่างหนึ่งน้ำแข็งเซเว่นได้ความรู้มาอย่างหนึ่งคือหมอเต้เขาสอนวิธีการยืดกล้ามเนื้อ
แล้วกูก็เอามายืดแล้วปรากฏว่ามันบรรเทา ก็คือ คือเราจะเคยได้ยินเรื่องการยืดกล้ามเนื้อว่ามันจะลดอาการบาดเจ็บเวลาออกกำลัง ใช่ กายอะไรอย่างงี้ใช่ไหม yes แต่ว่าเราไม่รู้ว่าวิธีการยืดที่ถูกต้องมันเป็นยังไง โอ้มัน อัน มี เนี้ย เยอะ ได้ มาก ได้ความรู้จากคุณหมอเลยได้จากแบบว่าผู้เชี่ยวชาญเลย เป็นยังไง เขาบอกว่าการยืดกล้ามเนื้อเนี่ยทำแค่เซตละ15 วินาที แล้วทำแค่4เซตก็คือรวมแล้วอ่ะกล้ามเนื้อ ให้ได้ 1 มัดอ่ะ 1 นาที ยืด1 นาทีก็พอ อันนั้นอ่ะคือลิมิตที่กล้ามเนื้อมันจะรับได้แล้ว ไม่ต้องไปยืดนาน อย่างเช่นมึงเคยทำท่านี้ปะเวลาแบบ ทำบ่อย ออกกำลังกายวอร์มร่างกาย บ่อยเลย มันอาจจะยืดกล้ามเนื้อบริเวณนี้ใช่ไหม ใช่ คือมึงทำแล้วมึงนับในใจสัก1 ถึง 10ก็ได้ 60 ไปดิก็เขาให้ทำ1 นาที ไม่เขาบอกว่าเซตหนึ่งได้แค่15 วิกล้ามเนื้อมันยืดได้แค่15 วิต่อครั้งเกิน แล้ว กว่า ถ้า นั้น เกิดว่าเรา มัน 15 วิ แค่ไม่มีผล แล้ว15 วิยาวไปเลย60 วิอย่างนี้ ได้ไหมแบบว่า เขาบอกว่ามันไม่มีผลกล้ามเนื้อ แล้ว มันรับได้แค่15 วิถ้ายืดตึงเกินไปก็อาจจะบาดเจ็บหรือฉีกขาดด้วยมันหน้าที่ของมันคือยืดแล้วก็หดใช่ปะกล้ามเนื้อเพราะฉะนั้นอ่ะเขาเลยทำแค่15 วิเนี่ยแล้วก็ พัก 15 วิแบบนี้ อ๋อแล้วก็ทำให้มัน อ่า ข้างหนึ่งประมาณ60 วิโดยรวม ใช่แล้วก็กลับมาทำแบบเนี้ย โอเค 4 เซตต่อกล้ามเนื้อ1 มัด โหผมเป็นสายเอ็กซ์ตรีมตลอดเลยผมจะแบบว่ายืด60 วิแบบตึงๆอ่ะแบบเอาให้ฉีกขาดอ่ะดูแบบบรูซลีอ่ะไม่ดีนะ เขาบอกว่าไม่สมควรทำแบบนั้น คือเราควรรู้ลิมิตร่างกายตัวเองอันนี้คือที่คุณหมอเขาอธิบายนะ อืม แล้วเขาให้พี่บวงยืดยังไงถ้ายืดสำหรับรองช้ำแบบเราต้องให้ความรู้เผื่อไปสำหรับคนที่เป็นรองช้ำเหมือนกัน เอ่อ ถ้า เสียง ยืด เบา สำหรับลอมช้างจริงๆมันเบสิกก็คือเรา เอ็นตัวแบบเนี้ย แล้วก็เอาขาข้างหนึ่งอ่ะค้ำไว้ข้างหน้าแค่นั้นเอง ยืดตรงน่องอ่ะนึกออกปะ ก็คือถ้ายืดน่องทั้งหมดอ่ะใครยืดน่องอยู่แล้วก็พี่บวงเคยเห็นไหม ใช่ บ้านคนจีนมันจะมีเยอะ เนื้อแหละ เขาจะชอบซื้อมามันจะเป็นเหมือนไม้กระดานอ่ะที่ให้มึงขึ้นไปยืนอ่ะแล้วแบบว่ามันจะบังคับให้เท้ามึงแบบว่ามันตั้งเป็นตัววีอย่างเงี้ยอย่างนั้นแหละยืดน่อง ก็มีคนแนะนำมาเหมือนกันให้ลองซื้อดูแต่ว่า คือกูก็ขี้เกียจเพราะกูรู้สึกว่าก็แค่โน้มตัวไปข้างหน้ามันก็ยืดเหมือนกันไง หรือใช้มุมบันไดก็ได้บันไดก็สามารถใช้ แบบว่ามุมโต๊ะมุมเตียงอะไรอย่างเงี้ยได้หมด โอ้โหพี่บวงใช้ทุกมุมเลยนะดีนะ เสียงพี่บิ๊กเบาไปไหม เสียงผมเบาไปเหรอ คนดู เชี่ย บอกว่าเสียงพี่บิ๊กเบาไปนิดนึงเพิ่มเสียงได้ไหม ไอ้ไมโครโฟนอันเนี้ยคือมันเต็มแค่นี้ว่ะพี่บวงไอ้เชี่ยมันแบบว่าไม่มีให้ปรับอะไรเลยอ่ะอย่างงี้โอเคแล้วนะผมพยายามจะเอาปากจ่อๆหน่อยแล้วกัน มันไม่เหมือนอีกตัวหนึ่งที่ใช้ที่ไต้หวัน สวัสดีคุณอู๋ด้วยครับ ดูไปปั่นจักรยานไป โอ้ดีมากนะฮะคาร์ดิโอ สวัสดีครับคุณอู๋ออซ้ำนะ เชี่ย ช่วงนี้ผมก็กลับมาปั่นจักรยานเพราะว่าหมอเขาบอกว่าอย่าเดินเยอะอย่าวิ่งเยอะจนกว่ามันจะหาย อ๋อจะได้หลีกเลี่ยงความเจ็บแล้วมึงมีจักรยานเหรอหรือมึงซื้อใหม่ หรือยังไง ปั่นที่ยิมเวลาเข้ายิมอ่ะ อ๋อหมายถึงว่าเลือกแทนที่จะเดินนะก็คือไปปั่นจักรยานแทนไม่ต้องมีการกระแท ใช่ ก ที่ยิมมันก็มีแบบจักรยานปั่นอยู่กับที่อะไรเงี้ยแล้วมันปรับระดับความฝืดได้ด้วย อ่าน่าสนใจนะน่าสนใจ ผมเนี่ย แล้วพี่บิ๊กจะมายิมวันไหน เอ้าก็โอ้โหช่วงเนี้ยงานเยอะเลย ก็จริงๆแล้วเนี่ยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยได้ ถ้ามันไม่มีงานนะแต่ว่าศุกร์นี้มีงาน ก็เสาร์อาทิตย์ได้พี่บวก เป็นวันเสาร์ เสาร์หรืออาทิตย์ก็ได้ บอกมิงแล้วนัดจันมิงได้เดี๋ยวเข้าไปเซลล์สักหน่อย สักหนึ่งรอบแถวๆนี้นะแถวถนนจันทร์ ใช่ ขอบคุณคุณ แต่ คา ว่า ราวะครับยังไง ผมก็บอกมิงแล้วล่ะว่าพี่บิ๊กน่าจะไม่ได้มาบ่อยเพราะว่าอยู่ไกลบ้านใช่ไหม ก็ไปทำมาคอนเทนต์สักแบบสัก4-5 ชุดลองดูว่าแบบว่าเฮ้ยหนึ่งฟูลคอร์สของเขาเนี่ย ผมจะรู้สึกว่าเฮ้ยสรีระมันมีการปรับเปลี่ยนมากน้อยเพียงใดแล้วกระดอเนี่ยแข็งขึ้นมากี่เมตริกตัน ก็คือเรียกว่าดูสักอาทิตย์หนึ่งวัน4 วัน เพราะว่ามันไม่ได้ติดกัน7 วันอยู่แล้วออกกำลังกายมันต้องหยุด ก็ ใช่ไหม เอาจนแบบว่าเอาจนจานมิงจะพอใจผมก็ต้องให้โค้ชเขาเป็นคนกำหนดเป้าหมายให้เราถูกปะล่ะเราเป็นคนแบบไม่มีความสามารถเราไปกำหนดเป้าหมายได้มันก็จะไม่บรรลุให้จานมิงเขากำหนดเป้าหมายว่าต้องการให้ผมมาไปโชว์ตัวกี่วันก็จัดมา แต่เอาว่างวดนี้กลับไปจูผมต้องแข็งขึ้นแบบว่าประมาณ 3.75 เท่าถ้าให้ผมแบบว่ามี expectation แต่เอาจริงๆถ้าพี่บิ๊กเป็นคนที่
ตอนอยู่ไต้หวันหลังๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมันแข็งขึ้นแน่นอนเว้ยไม่ต้องคาร์ดิโอด้วยกูบอกเลยแข็งขึ้นแน่นอน แล้วกูถามจานมิงแล้วว่าแบบมีท่าเตรียมไว้ให้พี่บิ๊กแล้วใช่ไหมเขาบอกเตรียมไว้แล้วเนี่ยผมเตรียมไว้แล้ว ท่าอะไรวะเชี่ยมันฟังแปลก ไม่ก็ที่พี่บิ๊กบอกว่าขอท่าที่มันทำให้แบบผามตั้งๆอ๋อ ก็เลยแบบว่าอาทิตย์ที่แล้วไงโอเค ได้ดี เดี๋ยวเจอกันจันมิงผมพร้อมแล้วผมเนี่ย หยุดบุหรี่ไปแล้วนะก็เอาให้แบบว่ารับรองว่ากลับมาเนี่ยต้องแข็งไปแต่ว่าสิ่งที่ผมจะมาชวนคุยก็เป็นสิ่งที่ผมเจอในอาทิตย์นี้ก่อนมานี่พี่วงใครที่อาจจะแบบติดตามช่องส่วนตัวผมนะผมมีโพสต์ว่าสาเหตุที่ผมต้องกลับมาสิ้นเดือนจริงๆแล้วผมแพลนว่าจะกลับเร็วกว่านี้แต่ว่าต้องมากลับสิ้นเดือนเพราะว่ามันมีพิธีเอาอากงของฝั่งแฟนผมเนี่ยเอาพิธีลงหลุมซึ่งในประวัติชีวิตผมเนี่ยผมก็เติบโตมากับวัฒนธรรมจีนแต้จิ๋วนี่แหละแล้วก็เคยไปพวกฮวงซุยที่คนจีนจะต้องไปตามราชบุรีนครปฐมอะไรเงี้ยแล้วแต่ว่าโซนบ้านไหนเขาจะไปฝังก็คือเป็นแบบเหมือนหลุมศพป้ายจีนใช่ไหมแล้วก็เป็นเหมือนหลังเต่าลูกหลานก็ขึ้นไปเล่นในข้างหลังไปประดับประดาอะไรเงี้ยซึ่งไม่ค่อยมีประโยชน์อะไรเท่าไหร่เราก็เติบโตมาอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กแต่ว่าไม่เคยมีประสบการณ์ส่วนตัวที่เห็นพิธีตอนที่จะเอาศพลงว่าก่อนหน้านั้นมันต้องมีการอัญเชิญเทพเจ้าพระเทพเจ้าต้องเปิดประตูสวรรค์แล้วเทพเจ้าต้องแบบว่าล้างมลทินไล่มารออกไปจากหลุมมีการแบบโยนเงินไฟอะไรเงี้ยลงไปเพื่อแบบไล่แล้วก็ทำพิธีอะไรเงี้ยผมก็ได้มีโอกาสไปดูก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสอีกน้อยครั้งในชีวิตมากแล้วก่อนที่สิ่งเนี้ยมันจะเรียกว่าสูญพันธุ์ไปพี่บุ๋งผมว่ามันไม่เกิดเจเนเรชันหรอกว่ามันหายไปแน่นอนแต่ว่าการที่เราได้มีโอกาสไปเห็นสำหรับผมมันเลยเป็นเหมือนไปทัศนศึกษาเหมือนไปท่องเที่ยวไปเดินดูประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเนี่ยก็เลยถ่ายคลิปมา1 อันเอามาแชร์ทางบ้านมาแชร์ให้วงนะเป็นช่วงเวลาวันสุดท้ายก่อนที่จะนำส่งศพไปที่หลุมที่เขาขุดไว้ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นสวนกะเพราที่ผมเคยปลูกเอาไว้ตอนทำร้านอาหารก็เป็นที่ตรงนั้นแหละที่เลือกเอามาให้อากงลงไปพักผ่อนเป็นสวนหลังนาใกล้บ้านอันนี้นี่พี่วงอันนี้คือเพลงมันน่าสนใจมากผมไม่รู้ว่าคนอื่นเคยได้ยินหรือเปล่าอันนี้คือจ้างมาเต้นต่อหน้าหลุมศพเพื่อเป็นการเอนเตอร์เทนวิญญาณที่ล่วงลับไปแล้วเป็นไงให้บอกเอาจริงถ้าสมมุติว่ามึงไม่บอกว่าอันนี้มันคือที่ไต้หวันถ้าให้กูเดากูเดาว่ามันเป็นพิธีที่เกาหลีนะไอเชี่ยคือตอนที่กูนั่งอยู่กูก็ไม่คิดว่ามันเป็นพิธีไต้หวันไว้เพราะว่ามันแปลกมากแล้วสำเนียงหรือโทนพี่บวกคิดว่าเป็นทรงเกาหลีเหรอส่วนกูใช่ภาพกูคือว่ามาจากมองโกเลียพี่บวกพอจะเข้าใจได้ว่ามันก็เป็นแถบมองโกได้เหมือนกันแต่ผมจะไม่รู้สึกว่ามันคือไต้หวันผมว่ามันไม่ใช่รากเหง้าของคนจีนแน่ๆเลยเพราะว่าทั้งอุปกรณ์ในการเล่นดนตรีตัวเองพวกแตรที่เป็นแตรเขาสัตว์อะไรพวกเนี้ยผมเห็นมองโกใช้เยอะแต่ว่าคนจีนส่วนใหญ่ไม่ค่อยใช้คนจีนจะเป็นพวกแบบว่าเครื่องเป่าเป็นพวกไม้หรือว่าเป็นพวกซอพวกอะไรอย่างนี้มากกว่าผมไม่เคยเจอเสียงโทนประมาณนี้แล้วก็วิธีการเต้นประมาณนี้แต่ว่าผมนึกถึงมองโกไงผมไม่รู้ว่ามันก็เป็นไปได้นะพี่บอกว่ามาจากมองโกเพราะว่าเมื่อก่อนนี่มันเคยมีตำนานอันเล่าขานของเชื้อของเจงกิสข่านมันแพร่ไปชั่วลูกชั่วหลานทั่วแบบว่าทั่วโลกใบนี้แบบ
80%ก็ใช่ก็เป็นไปได้นะ จีนมันก็เป็นแถบที่แบบว่ามันอยู่ติดกับมองโกอะ พี่บอกคิดถึงเกาหลีอะ แต่ผมคิดถึงเกาหลี มันมีท่อนหนึ่งที่เสียงมันแป่งๆแล้วผมแบบรู้สึกว่ามันแบบคล้ายๆภาษาเกาหลี ผมฟังเพลงเนี่ยอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งพี่บวงในการเอนเตอร์เทนเนี่ยกูก็เลยไม่ได้เศร้าเลยเพราะว่าได้นั่งรออาม่ากันลุ้นแล้วทางซ้ายกูก็เป็นอาแปะคนหนึ่งแบบลีกีตาร์อยู่ตุ่งนิ่งหนุ่งหนุ่งหนุ่งกูก็นั่งลุ้นมันอยู่เพลินมากเลยมันแบบว่าเขาไม่ได้ต้องการให้รู้สึกเศร้ามาก แต่ว่าพอเข้าโซนเศร้าก็จะเศร้าเลย ผมไม่รู้คนอื่นเจอเป็นยังไง แต่ผมไม่จะบอกว่าใครที่ไม่เคยมาลองมีประสบการณ์พวกพิธีฝังศพของคนฝั่งคนจีนอ่ะต่อให้จีนเหมือนกันอ่ะ มึงไปดูอีกบ้านหนึ่งมึงก็ไม่คุ้นนะเพราะว่ามันจีนมันมีหลายเผ่ามาก มันก็มีแยกสายไปอีกอย่างอันเนี้ยผมก็ไม่เคยเห็นที่ไทยก็ไม่มีนะ เป็นเรื่องแปลกที่เขาเอาดนตรีมาเล่นแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือเป็นพิธีอัญเชิญเทพเจ้านำพาดวงวิญญาณจากบ้าน แล้วมึงจะต้องเดินทางไปที่หลุมศพ ต่อให้ไกลแค่ไหนมึงต้องเดินเท้าแต่โชคดีที่ว่าไอเนี้ยคือมันอยู่ใกล้ก็เลยเดินได้เดียวแต่ฝ่าฝน ก็ไปพร้อมกับมนุษย์จะต้องแบกไปเอง แต่ว่าเดี๋ยวตอนเอาลงเนี่ยใช้เครื่องจักรได้ก็ใช้เป็นเหมือนเครื่องเครนพี่บวง แต่ก่อนลงก็คือจะมีพิธีแบบว่า ผมก็ถามแต่ผมจำไม่ได้เขาบอกว่าอากงขอไว้ว่าถ้าเขาเสียไปเนี่ยจะต้องอัญเชิญเทพเจ้าที่เป็นอดีตนายทหารที่ซื่อสัตย์มากๆที่เขาเคารพมากๆชื่ออะไรไม่รู้ก็เป็นหนึ่งในก๊อดมันมีหลายเทพที่นู่นเหมือนอินเดียที่ไต้หวันก็มีก๊อดแบบเป็นร้อยไปอัญเชิญมาแล้วก็ปกปักรักษาซึ่งไอ้ทั้งหมดเนี่ยพอผมวิทเนสทั้งหมดใช้เวลาประมาณ6 ชั่วโมงถึง7 ชั่วโมงในการยืนฝ่าฝนนะพี่บวงผมถามว่าเท่าไหร่งานเนี่ยอาม่าบอกว่า2 ล้านยอมตีเป็นจ่ายเงินไทยอะนะตีเป็นเงินไทยประมาณ2 ล้านใช้เงิน Holy เยอะ Jesus ใช้เงินเยอะมาก คืออาม่าเขาแบบว่า ยังเป็นคนที่มันมีความแตกต่างกับคนรุ่นเราเยอะมากเขาใช้ชีวิตอยู่บนประเพณีพิธีกรรมเลยแล้วเรื่องพวกนี้เป็นเหมือนที่วางแผนไว้แล้วหลีกเลี่ยงไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งที่มึงจะต้องลงทุนแล้วก็รับผิดชอบในส่วนชีวิตเป็นไงก็คือเอาตังค์ของเขานั่นแหละของอากงนั่นแหละที่เสียไปที่เขาฝากไว้ว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยแล้วแบบแฟนก็ต้องมาทำตามก็เป็นเงินที่เยอะอยู่พอสมควรพี่บวงแต่ว่าก็เป็นประสบการณ์อะน่าสนใจนะ แล้วของพี่บวงประสบการณ์ตอนหมั่งชิวแซ่เฮง จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าเขาทำอะไรอะกูไม่ได้สนใจด้วยซ้ำไงกูจำได้เหมือนว่ามันก็กูไปนะอยู่ที่วัดสุทธิใช่ไหมใช่มันก็มีงานศพแต่ว่าหลังจากจบงานศพคือกูก็ไม่รู้ไงว่าเขาเอาไปเผาเอาไปฝังหรือเอาไปเผาอะแต่กูเดาว่าเขาคงเอาไปเผาแหละมั้งเพราะว่าอย่างที่กูจำได้มีอยู่แค่คนเดียวเลยก็คือของโจยของโจยก็คือเผาที่วัดใช่ปะแล้วพอเผาเสร็จก็ได้มาเป็นผงก็ลอยน้ำตรงแม่น้ำตรงวัดอะวัดมันอยู่ติดแม่น้ำไงไทยไปก็ลอยเขาเรียกว่าอะไรลอยอังคารเหรอใช่ไหมก็ลอยไป เก็บไว้แค่ฟัน ตอนที่แบบเผาเสร็จแล้วเอาแบบเตาออกมาสับปะเลอเขาก็บอกเนี่ยอันเนี้ยมันเป็นฟันนะอยากเก็บไว้ไหมอะไรเงี้ยกูก็เก็บไว้2 อันกูอันนึงไอ้ปู่อันนึงนอกนั้นก็แบบว่าก็ลงแม่น้ำซึ่งแบบสำหรับกูคือมันก็มันมันจะฝังหรือมันจะเผามันจะทำอะไรมันก็เหมือนกันเนี่ยคือเราไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องของชีวิตหลังความตายหรือแบบว่าชีวิตหน้าไงนึกออกปะมันก็เลยแบบสำหรับกูเฉยๆแล้วคุยกันในครอบครัวก็คิดว่าทำอะไรที่มันเร็วที่สุดแล้วก็ไม่ต้องใช้เงินเยอะมันก็คือเผาแหละใช่เพราะว่าหลักส่วนใหญ่มันมาทางนี้กันหมดแล้วเพราะว่าญาติคนอื่นฝั่งแม่เนี่ยเขาก็อยากให้เผากันหมดคนเดียวที่ไม่ยอมเลยก็คืออาม่าก็คือบอกว่าแฟนขอไว้แบบนี้พวกเธอจะไม่อยากทำให้มันมีค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมายเนี่ยซึ่งไอ้ข้อดีก็คือว่าไต้หวันเขายกเลิกสุสานพับลิกไปแล้วนะเพราะว่ามันกินพื้นที่แล้วมันไม่เป็นประโยชน์ไอ้เรื่องนี้คือรัฐบาลต้องกลับมากำชับกันเองแต่เขาบอกว่าถ้าคุณอยากจะมีพิธีในการฝังเนี่ยจะต้องเป็น property ส่วนตัวเท่านั้นก็คือมึงเอาที่มึงเอามาทำได้ไม่เป็นไรแต่ไอ้ที่ส่วนกลางไม่ได้แล้วก็เลยมันยังมีคนทำอยู่แต่น้อยมากก็เป็นคนต่างจังหวัดจริงๆก็ถึงจะยังคงให้มันมีพิธีอย่างนี้แล้วผมก็คิดว่า
ไม่มีแล้ว หลังจากนี้ไปนี่โอกาสน้อยมากที่มึงจะได้ยินเพลงดงดงเดวดีดงดงดงดิวจริงๆแล้วมันก็ออกแนวเวียดนามนิดนึงอะถ้าเกิดว่าใครเคยเดินทางไปเวียดนามนะมันก็แบบออกแนวดื่มดื่มหน่อยดนตรีอะแต่ก็โหเชื่อสูญพันธุ์แน่หลังจากนี้ไปมันจะยิ่งไม่ค่อยมีพิธีมากขึ้นไปเรื่อยพี่บง ไม่แล้วก็คือเขาก็ไม่ได้เผาไม่ได้อะไรก่อนเลยใช่ไหมกูไม่รู้เลยว่าการฝังเนี่ยบางทีเขาเผาก่อนไหมแล้วเขาเอาแบบว่าแค่ขี้เถ้าฝังอะไรอย่างงี้มันอยู่ที่แล้วแต่พิธีกรรมแล้วกันนะ แต่ว่าของที่เนี่ยคือต้องการรักษาศพให้แบบว่าให้ดีที่สุด ถ้าตามคนทั่วไปแล้วเนี่ย มึงอาจจะซื้อโลงแบบธรรมดาได้ก็คือแบบว่า30,000มันก็จบแล้ว แต่ว่าของที่เนี่ยคือเขาซื้อเป็นเหมือนโลงไม้สักพี่บวกเป็นแบบว่า300,000แล้วตอกไม้อะตอกไม้ที่แบบว่าเอาให้แม่งฟิตเปรี้ยจนความชื้นข้างนอกแม่งเข้าไปข้างในไม่ได้เพื่อรักษาสภาพศพให้มากที่สุดอะ คือโอ้โหแล้วก่อนหน้านี้กว่าจะมาถึงลงนี่ก็คือ เหมือนกับว่าให้ร่างทรงเป็นคนดูวันเลิกชัยในตำแหน่งแห่งที่ในการลงอะไรพวกนี้ใช่ไหมก็ต้องดูทุกอย่างจ่ายค่าร่างทรงเนี่ยมาดูพิธี ระหว่างนั้นคือ ใส่ตู้เย็นเอาไว้ที่บ้าน คือมึงกลับไปบ้านทุกวันอ่ะก็จะมีตู้เย็นอยู่ตู้หนึ่งตั้งอยู่ แล้วมึงก็ไปเปิดดูได้ เป็นตู้เย็นแบบฟรีซเลยเขารักษาสภาพศพให้แบบว่าเชื่อเหมือนยุคสมัยอียิปต์อ่ะเขาเรียกกูไปดูหลายรอบพี่บอกแต่กูไม่ไปดูกูบอกว่าไม่เป็นไรครับ ผมยืนไหว้อยู่ไกลๆก็ได้ผมไม่ถนัดงานแบบนี้เท่าไหร่มันไม่ใช่ทางของผม แต่ว่าโอ้โหผมเพิ่งจะมาวิทเนสเนี่ย ประเพณีพิธีกรรมอะไรแบบเนี้ยที่มันเหมือนจะเป็นแค่เรื่องเล่าไปแล้ว ถ้าเกิดว่าพูดถึงแค่ว่ายุคสมัยเนี่ยก็ว่าอีก10 ปีข้างหน้าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยใช่ไหมแทบจะไม่มีแล้วผมว่ามันเป็นเรื่องที่ใช้คำว่าอะไรวะคือกูใช้คำไม่ถูกเลยนะใช้คำว่าแปลกแล้วกันเพราะว่าไม่รู้จะหาคำไหนมาใช้มันเป็นเรื่องที่แปลกมากกับการที่คุณเห็นศพที่คุณรู้จักแปลกเหรอสำหรับกูอะตอนที่แบบว่ากูยืนมองศพน้องกูอะมันเป็นความรู้สึกที่แปลกมากเว้ยที่แบบไอเชี่ยมันคือสิ่งที่เรารู้จักอะแต่ว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เรารู้จักแล้วนึกออกปะบางทีสมองมันไม่เข้าใจอะว่าแบบสิ่งนี้มันไม่ใช่น้องเราแล้วนึกออกปะ ชื่อกูไม่เข้าใจไงเฮียกูยังไม่เคยมีประสบการณ์ตรงนั้นเลยพี่บวงใช่มันนึกกูถึงได้ไม่ออกอะบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่อธิบายไม่ถูกเลยแล้วมันก็แปลกมากๆจนเอาศพไปเผานั่นแหละพอเอาศพไปเผาแล้วสับปะเลอเขาแบบว่าดึงออกมาแล้วมันไม่ใช่ศพแล้วแต่มันเป็นแค่ขี้เถ้าอะมันถึงจะเริ่มพยายามบังคับตัวเองให้เข้าใจได้ว่าสิ่งนี้มันไม่ใช่น้องเราแล้วนึกออกปะมันแค่ขี้เถ้าอ่ะมันแค่ผงกระดูกอะไรเงี้ยเออซึ่งกูว่ามันไม่ใช่ทุกคนที่จะสามารถทำความเข้าใจเรื่องนี้ได้เว้ย กูว่ามันไม่ใช่ทุกคนมันเลยเกิดเป็นประเพณีแบบนี้แหละที่แบบบางครั้งมันต้องรักษาศพเอาไว้มันต้องพยายามทำให้ศพมันยังอยู่แล้วแล้วการที่บอกว่าเพื่อให้แบบว่าเขายังมีชีวิตหลังความตายที่สมบูรณ์ที่ปกติสุขหรือว่าจะกลับมาเกิดได้เนี่ยกูว่ามันเป็นสิ่งที่มันตามมาทีหลังมันเป็นแค่ข้ออ้างของคนที่ยังอยู่ที่จะรักษาศพเอาไว้เพราะว่ายังสมองยังไม่สามารถปล่อยวางได้ว่าสิ่งนี้ไม่ใช่สิ่งที่เขารู้จักแล้วนึกออกปะกูเดานะกูก็ไม่รู้แต่กูคิดว่ามันก็เป็นเหมือนกับวิธีการปลอบใจตัวเองอย่างหนึ่งที่มันรับมือกับความเศร้าไม่ไหวอืมหรือว่าไม่อยากรับมือกับความเศร้ามันก็อาจจะเป็นแบบนั้นอืมก็ก็เป็นน่าจะ เรื่องที่คือบางคนอาจจะไม่ได้เจอแต่ผมว่าคนส่วนใหญ่ก็เจอแล้วมันก็ค่อนข้างเศร้าแต่ว่าก็ต้องเจอกันแทบจะทั้งหมดอะนะอืมอืมอืม แล้วพี่บวงมีความคิดยังไงกับคำถามที่บางคนเขาถามในแวดวงคนลูกหลานคนจีนในไอพิธีกรรมวัฒนธรรมในการทำอะไรแบบเนี้ยที่เขาจะให้เหมือนกับลูกชายของลูกชายคนแรกเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงสุดเป็นหน้าเป็นตาของญาติชาติตระกูลพี่บวงตอนที่มีโอกาสทำงานพวกเนี้ยมันมีอยู่พาร์ทนี้เข้าไปเลยไหมตอนไปของอากงอะไรเงี้ยว่าลูกชายคนแรกของลูกชายคนแรกก็ต้องเป็นตัวแทน ไม่เพราะว่าผมไม่ใช่ลูกชายคนแรกไง
ผมเป็นลูกชายคนแรกของลูกชายคนที่สองพ่อผมเป็นลูกชายคนที่สองมันก็เลยไม่ใช่แต่ว่า ผมคิดมันก็คือหลานคนแรกใช่ปะล่ะถ้าจะนับศักดิ์แบบนั้นอ่ะต้องเป็นหลานชายคนแรกของลูกชายด้วยนึกภาพออกไหมแล้วจะมีศักดิ์สูงสุดเลยเป็นตัวแทนของทั้งบ้านเลยแล้วในแวดวงของคนจีนเนี่ยมันก็จะมีดราม่าประมาณนี้ว่าทำไมมันต้องกำหนดให้ไอหลานชายของลูกชายด้วยวะเพราะว่าหลายครอบครัวคนที่เป็นเดอะแบกของบ้านบางทีก็เป็นผู้หญิงบ้างเป็นพี่สาวคนโตเป็นตัวเจ้ทำไมต้องเป็นลูกชายตลอดแล้วหลายๆครั้งเนี่ยตัวแทนแม่งเป็นคนไม่เอาไหนด้วยไอตัวแบกเนี่ยแม่งอยู่ข้างหลังม่านแต่เพราะวิธีการกำหนดแบบโบราณเนี่ยมันทำไมเราต้องมาให้คนนี้มันได้หน้าได้ตาทำไมถึงไม่เอาแบบว่าใครเป็นเดอะแบกสุดอะคนทั้งบ้านมันรู้อยู่แล้วก็ให้คนนี้ไปสิหรือพี่บวกคิดว่ามันมีเหตุผลอื่นๆที่มันต้องใช้วิธีการแบบนี้มันเหยียดเพศหรือเปล่าหรือยังไงคือไม่รู้ดิเพราะว่าของผมอ่ะผมไม่สนใจไงว่าใครจะเป็นตัวแทนผมไม่ได้สนใจพิธีการด้วยซ้ำอ่ะนึกออกใช่ไหมมันก็เลยแบบไม่ว่าจะเป็นใครถ้ามาหัวเสียกับเรื่องพวกนี้ผมว่ามันก็เป็นเรื่องที่ไร้สาระแค่นั้นเลย สำหรับผมคือแบบว่าสำหรับกูก็คือแบบอากงก็ตายไปแล้วอ่ะมึงยังจะเอาเวลาของกูไปด้วยเหรอกูอยากจะไปเล่นเกมแล้วกูไม่ได้อยากจะมานั่งฟังพระสวดอยู่ในงานศพอากงอ่ะเอาชิพี่บุกฟังพิธีหน่อยแบบว่าต้องไปนั่งแบบโอ้โหแค่นั่งขัดสมาธิยังไม่ได้ต้องนั่งพับเพียบอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบตัวกูก็อ้วนๆไม่ค่อยได้ออกกำลังกายนั่งพับเพียบปุ๊บกูเป็นตะคริวไอสัตว์แทนที่จะได้นั่งอยู่บ้านเล่นเกมไอ้เชี่ยอากงกูก็ไม่ค่อยรู้จักมาอยู่บ้านกูตอนแบบว่ากำลังจะตายแล้วก็คุยกับไก่เงี้ยให้กูแคร์อะไรใช่ไหมเอาจริงมึงก็กูอะไรงงๆแล้วว่าแบบมึงจะต้องมานั่งซีเรียสกันเหรอว่ามึงจะได้เป็นตัวแทนอ่ะคือกูมองงั้นอ่ะกูแอบไปถามญาติผู้ใหญ่ฝั่งนู้นมาเพราะว่าเรารู้สึกว่าเขามีความเป็นคอนเซอร์เวทีฟมากแล้วการตอบของเขาบางทีมันอาจจะมีมูลเหตุอะไรที่น่าสนใจบ้างเกี่ยวกับประเด็นนี้เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยบางช่วงเนี่ยมันเคยมีช่วงหนึ่งที่วัฒนธรรมเขาเนี่ยจะให้เดอะแบกเนี่ยเป็นหน้าเป็นตาสมมุติว่าถ้ามึงเป็นตัวเจ้แล้วมึงเป็นคนดูแลน้องทั้งหมดอ่ะมึงก็ควรจะเป็นคนที่เหมือนมีศักดิ์สูงสุดในในชาติในแบบว่าในวงตระกูลตอนทำพิธีอะไรเงี้ยแทนคนอื่นแต่เขาบอกว่าพอมันเน้นเป็นว่าใครเป็นเดอะแบกปุ๊บเนี่ยมันก็มีคนมันแย่งตำแหน่งกันแล้วก็เห็นไม่ลงรอยกันก็เลยเกิดกลายเป็นดราม่าอีกรูปแบบหนึ่งที่มันดูวุ่นวายมากกว่าเขาก็เลยบอกว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็เลยมีการปรับมาว่าไอ้เฮียก็เลือกให้ผู้ชายไม่ทำไอ้สัตว์ก็ต้องมีคนหนึ่งอะมันเลือกได้คนเดียวก็ไอ้เฮียที่ทำไมมันต้องได้ตัดปัญหาอื่นๆไปมึงไม่ต้องมานั่งเอาหน้ากันก็ได้ซึ่งพอเขาอธิบายขึ้นมามันก็ได้ไหมผมว่ามันเกี่ยวเนื่องหลังจากนั้นเว้ยคือคนที่มันอยากจะเข้ามาจัดการเนี่ยบางทีมันไม่ได้จัดการแค่เรื่องของประเพณีหรือวิธีการไม่จัดการมรดกด้วยผมว่ามันเกี่ยวตรงนี้ไอพิธีการน่ะไม่มีใครสนหรอกที่สนน่ะคือนี้เลยพี่บิ๊กแถวบ้านผมแม่งก็ยิงกันหลายรอบก็เพราะเรื่องนี้แหละคาชิงเออพิธีการใครจะไปสนว่าก็ไปนั่งสายตูดแบบที่ในคลิปพี่บิ๊กโชว์ขึ้นมาชั่วโมง2 ชั่วโมงใครจะไปสนวะเฮ้ยเศร้าพี่บุ๋ยเชี่ยเศร้าอยู่เขาเอามันเศร้ามันเศร้ามันก็เศร้าสำหรับคนที่เขารักไงเขารักเขาก็เศร้าดิแต่เราไม่ได้ผูกพันมากไงเราเห็นแบบแวบก็เก็บเป็นความทรงจำอากงน่ารักอากงรักผมเจอมาประมาณ 6-7 ปีพี่บวงแต่ผมว่ามันคงแล้วแต่บ้านด้วยแหละบ้านที่เขายังเคร่งเขาอย่างที่พี่บิ๊กบอกอ่ะอย่างอาม่าของฝั่งภรรยาพี่บิ๊กอ่ะเขาก็ยังเป็นคนที่วิถีชีวิตเขาอยู่กับเรื่องพวกนี้แล้วเขาอินใช่ไหมล่ะใช่บางบ้านเขาอินมันก็อาจจะเขาให้ value กับตรงนั้นไงก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละมั้งมันมีเซนหนึ่งที่ผมเห็นในช่วงเวลาในการเข้าร่วมหลากหลายวันเนี่ยโอ้โหจัดกันเป็นเดือนพี่บวงเชี่ยกว่าจะจบอ่ะคือพิธีมันชุดใหญ่ไฟกระพริบมากแล้วผมเห็นซีนหนึ่งคือซีนของการที่คนในบ้านมีหลากหลายเจนหลากหลายวัยมากมีลูกเด็กเล็กแดงแล้วมันมีอยู่ซีนหนึ่งที่เจ้าภาพเนี่ยจะต้องยืนสองข้างแล้วแขกเข้ามาตรงกลางมาคำนับศพแล้วเจ้าภาพก็ขอบคุณให้แขกว่าขอบคุณนะที่มาสั่งลาอากงเป็นครั้งสุดท้ายอะไรเงี้ยในฐานะของคนในครอบครัวแล้วมันมีพ่อกับลูกเนี่ยที่เป็นฝั่งเจ้าภาพเนี่ยแหละครอบครัวหนึ่ง
เกิดการตะโกนด่ากันแบบอยู่ดีก็รุนแรงจนคนทั้งงานงงหมดเลยด่าเชี่ยไม่รู้เป็นภาษาจีนอ่ะที่กูเห็นก็คือว่าแบบก็ด่ากันรุนแรงมากแขกก็งงทุกคนก็งงญาติก็งงกันหมดแล้วไอ้เด็กคนนึงก็วิ่งออกจากงานวิ่งขึ้นมอไซค์หนีไปเลยแล้วก็ปล่อยให้แขกนั่งงงมันไก่ตาแตกพอมารู้คำแปลทีหลังก็คือบ้านนี้เนี่ยลูกชายเนี่ยเป็นเอเทียสคือแม่งปฏิเสธวิธีการขนบธรรมเนียมพิธีกรรมที่เป็นแบบดั้งเดิมแม่งปฏิเสธบอกแม่งบอกเป็นเรื่องไร้สาระแล้วมันมองเป็นเหมือนลักษณะมีความหัวรุนแรงมีความต่อต้านว่าแบบว่ากูไม่อยากจะเป็นคนร่วมกูไม่อยากจะยุ่งมึงเข้าใจประมาณนี้ไหมแล้วไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอาจจะแบบว่าไปใช้ให้แม่งทำพิธีกรรมซึ่งอาจจะแบบเหนื่อยยากอย่างแล้วที่จะชวนแม่งมางานเนี่ยแต่มันก็ยังมาแต่เหมือนพอแบบอาจจะมีการว่ากันต่อหน้าทำให้เกิดการอับอายต่อหน้าแขกต่อหน้าคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะมั้งเหมือนเด็กแม่งก็ระเบิดออกมาพ่อยืนด่ากับแม่แล้วพอมารู้อย่างเงี้ยเชี่ยมันเป็นปัญหาที่จะต้องพูดถึงไหมเรื่องนี้หรือว่ามันเป็นเรื่องมารยาทส่วนบุคคลกรณีเล็กน้อยพี่บวงมองว่าไงหรือมันเป็นปัญหาเจเนเรชันมันเป็นปัญหาของเจเนเรชันแหละเฮ้ยก็คือยุคพ่อยุคแม่เขาอาจจะยังแบบว่าให้ค่ากับเรื่องพวกนี้เขานับถือเรื่องพวกนี้แต่ว่าถ้ายุคลูกมันไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้แล้วอ่ะแล้วมันไม่มีใครยอมใครอ่ะมันต่างดื้อทั้งคู่อ่ะมันก็จะเกิดการทะเลาะกันแบบนี้แหละเฮ้ยอย่างถามตรงๆว่ากูก็เป็นคนที่กูก็ไม่ได้ใส่ใจเรื่องพวกนี้อย่างที่ตะกี้กูพูดไปอ่ะแต่ว่าตอนที่อากงเขาเสียตอนมันมีการจัดงานมันไปนั่งฟังพระสวดกูก็ไปนะกูก็ไปนั่งฟังมันก็แบบไม่ได้อยากจะไปหรอกแต่ว่าก็คือเราก็ไม่ได้ถึงขนาดว่าจะต้องไปบอกว่าคนอื่นแบบปัญญาอ่อนแล้วก็ไปด่าคนอื่นไปแบบว่าลบหลู่ความเชื่อของคนอื่นอะไรขนาดนั้นน่ะสิ่งที่เราคิดอะที่ผมพูดนะผมพูดเพราะว่ามันมีการพูดคุยแต่ว่าสุดท้ายพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นผมก็คิดในใจหรือว่าถ้าผมไม่อยากจะไปจริงๆอะผมก็จะไม่พูดอะไรผมก็แค่ไม่ไปเพราะว่าอย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยนะก็คือช่วงตรุษจีนช่วงแบบว่าเวลาเขาจะมีการไหว้บรรพบุรุษกันอะญาติเขาบางทีมารวมตัวกันที่บ้านผมแล้วก็มาไหว้อากงอาม่าที่บ้านนะแต่ว่าผมมานอนอยู่ข้างบน ผมก็ไม่ได้ไหว้ผมก็ไม่ได้อะไร เพราะว่าส่วนตัวผมแพ้ธูปด้วย คือจุดใครมาจุดธูปใกล้ๆผมคือแบบน้ำตาผมแม่งไหลแบบแสบตามากผมทรมานมาก มันก็เกิดคำถามว่าแบบเราก็ไม่ได้เชื่อเราก็ไม่ได้นับถือแล้วมันก็ทรมานเราด้วยทำไมเราต้องแบบว่าเข้าไปร่วมอะไรเงี้ยบางทีแบบเมื่อคืนแม่งเล่นเกมถึงแบบตี 3ตี 4อย่างเงี้ย6 โมงเช้าเข้ามาเผากงเต็กกูก็แบบไอ้เชี่ยกูง่วงอ่ะกูก็นอนญาติเขาก็ไม่ได้ไลน์เขาก็ไม่ได้แบบว่าต้องลงไปเขาไม่ได้ถึงขนาดนั้นอ่ะมันก็คือต่างฝ่ายต่างไม่ได้บังคับกันอ่ะมันก็เลยไม่มีปัญหาแต่ว่าถ้ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่มันบังคับอีกฝ่ายมันก็มีปัญหาไงโดยเฉพาะว่าถ้าอีกฝ่ายหัวดื้อด้วยไม่ยอมด้วยอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงแต่ผมเพียงแค่บอกได้ว่าก็เราไม่เชื่อก็ส่วนหนึ่งอะแต่ว่าเราก็ทำให้คนอื่นได้ไม่เป็นปัญหาหรอกไอ้เชี่ยไม่ต้องไปทำตัวขวางโลกมากเอาแบบว่าให้มันเปลี่ยนผ่านไปอะมันเปลี่ยนผ่านอยู่แล้วน้องชายน้องไม่ต้องแบบแสดงตัวตนออกมาเยอะขนาดนั้นบางทีบางคนมันก็เชื่อมันเป็นเหมือนพูดตรงๆอะแบบเป็นแบบไม่ได้หัวคุยอะพูดง่ายๆอะไอ้เชี่ยแบบหน้าตบอะบางคนอะมึงก็แบบทำตัวไม่น่ารักต่อหน้าผู้ใหญ่เยอะเกินแล้วก็คือผมว่าผมเตือนผู้ใหญ่ไม่ได้ผมเตือนน้องๆได้ผมก็เตือนแบบนี้แหละว่าเฮ้ยน้องความเชื่อส่วนตัวเราอะบางทีก็เรื่องนึงนะมารยาทในการเคารพผู้อื่นให้เกียรติผู้อื่นมันก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่มันแยกกันได้เราสามารถเข้าไปให้ความร่วมมืออย่างจริงใจได้โดยที่เราไม่ต้องเชื่อไม่ต้องแบบเชื่อทำตัวแบบขวางโลกอะเชื่อบางคนอะมันก็มากเกินก็แบบอย่ามาย้ำเตือนพี่บวงแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าส่วนหนึ่งพ่อแม่ผมเขาก็ไม่ได้เข่งเรื่องพวกนี้ด้วยแหละผมก็เลยแบบว่าก็ได้สไตล์พ่อแม่ผมมาคือเขาไม่ได้เข่งแต่ว่าถ้าญาติชวนไปทำอะไรเขาก็ไปนะแบบไปแบบกงเต็กก็มีไปอะไรแบบเนี้ยแต่หลังๆมาก็มันก็ไม่ค่อยได้ไปแล้วก็ปล่อยไปแต่ว่าญาติที่เขาแบบยังอินหน่อยก็มีก็อย่างยีโกเงี้ยคืออย่างอื่นลืมหมดแล้วนะแต่ว่ารูปอากงอาม่านี่ต้องแขวนไว้ข้างบนนะต้องมีตีจูเอียต้องไหว้นะแต่เรื่องอื่นลืมหมดแล้วก็เหลือแต่เฉพาะคือสิ่งมันเป็นเรื่องที่สำคัญที่มันฝังอยู่ในแกนเขาอะแบบทำจนเป็นกิจวัตรติจูเอียต้องดูแลใช่ไหมอะไรแบบเนี้ยแล้วพ่อผมก็บอกว่า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงนะกูตายไปนานแล้วไอ้เหี้ยคนเกลียดกูตั้งเยอะแม่งก็น่าจะไปขอพวกเนี้ยแช่งกูพ่อกูพูดแบบเนี้ย เชี่ยก่อนจะมีพี่บวงก็มีพ่อพี่บวงนะ เออ พ่อพี่บวงก็คนจริง มันก็ นี่หว่าไอ้เชี่ยเป็นเด็กช่างกลเก่า อืมก็ประมาณนั้นแหละ เชี่ยเถื่อนจังวะเขาแบบเขามีมุมแบบน่ารักมีมุมแบบโรแมนติกบ้างไหมเนี่ยหรือเขาเป็นแบบเป็น เอาเขาก็มีมุมน่ารักนะ น่า ตอ รั น กมี เด็ก นะ ๆแบบว่าเขาก็แบบว่าหอมหอมแก้มกอดทุกวันอะไรแบบเนี้ย อืม ตอนเขาอารมณ์ดีเขาก็แบบ น่ารัก แสดงความรักตลอด อืม ชีวิตมันเจ็บช้ำนะมันเลยแบบบีบให้กลายเป็นโจ๊กเกอร์อะ อืม กลับมาเมืองไทยเชี่ยพี่บวงผมวุ่น2-3 วันเนี้ยกับการต้องไปพบเจอผู้ใหญ่รอบตัวอะไรกินนะแล้วก็ทำความสะอาดบ้านด้วย อันนี้เป็นอีกปัญหาหนึ่งที่ก็ต้อง เพราะผมเป็นภูมิแพ้ด้วย ผมไม่รู้พี่บว ไม่ ง เรา เป็น ที่บ้านไม่มีคนทำความสะอาดเหรอแบบว่าไม่ได้จ้างแม่บ้านอะไรอย่าง ไม่ เงี้ยเหรอ จ้างแม่บ้าน ไม่ได้จ้างแม่บ้านมานานแล้วพี่บวกตั้งแต่ออกมาจากโรงงานแล้วอยู่นี่ก็อยู่ดูแลกันเอง แล้วเราก็ อืม ไม่อยากจะรบกวนพ่อแม่ก็อายุมากแล้ว ห้องผมก็คือปิดตาย มาทีนึงก็คือแบบว่า เป็นเหมือนทะเลฝุ่นอ่ะมึงก็ต้องมานั่งแบบโอ้โหเชี่ยเครื่องดูดอากาศกูก็คือแบบข้างในแม่งแซโกลาแดกแบบว่าโอ้โหกลิ่นแม่งอาบก็ต้องมานั่งแบบเปิดหน้าต่าง เปิดพัดลม มันแปลกเหมือนกันนะ ถ้าสมมุติว่าห้องมันปิดหมดทำไมฝุ่นมันเข้ามาจากทางไหนวะ หรือมันก็มีทางเข้ามาแหละ บางที มันก็มีจากล็อตเก่าอยู่แล้วอ่ะจากที่เราใช้ชีวิตปกติอ่ะมันก็ต้องมีฝุ่นบ้าง ธรรมดานะพี่บวงพี่บวงไม่แพ้เลยอ่ะผมเคยไปตรวจนะ ที่โรงพยาบาลอ่ะเขามีให้เทสด้วยนะเรื่องของอาการแพ้ ว่ามึงเป็นคนแพ้อะไรบ้าง เสียค่าใช้จ่ายประมาณถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณแบบ800 หรือ 1,600อ่ะเขาจะเอาทุก อืม อย่างที่เป็นของเบสิกอ่ะเอาน้ำยาตัวนั้นนะมาหยดบนผิวหนังมึง แล้วก็เขียนเลขแล้วก็ดูว่าไหนขึ้นเป็นตุ่ม ของกูที่ขึ้นชัดเลยแล้วบอกว่าไอ้ชิ้นนี้กูแพ้เลยคือไรฝุ่น เป็นสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆที่แดกใยหมอนผิวเศษหน้ามึงอะไรเงี้ยนั่นนะกูแพ้ กูว่าของกูก็น่าจะมีแหละเพียงแต่กูไม่เคยไปตรวจเฉยๆอะ อ้าวมึงไม่เคยมีตุ่มหรือเป็นแพ้อะไรบ้างเหรอกินอะไรเข้าไปอะไรเงี้ย ถ้าที่รู้เลยคือ หัวกุ้ง แพ้ คือคือถ้าแบบว่ากินกุ้งไม่กี่ตัวอะไร คือกูเป็นคนไม่ค่อยชอบกินหัวกุ้งอะไรเท่าไหร่อยู่แล้ว ก็เลยไม่รู้มาตลอด แล้วถ้ากินกุ้งอ่ะ กินเยอะๆก็ไม่เป็นไร แต่มันมีอยู่วันหนึ่งอ่ะ ไปกินข้าวกับพี่ศิลป์แล้วพี่ศิลป์บอกว่า เนี่ย กินหัวกุ้งดิแล้วมันเป็นบุฟเฟ่ต์กุ้ง แล้วกูก็เลยแบบว่าลองดู กูก็ดูดหัวกุ้งไปแบบว่าประมาณแบบกูจำไม่ได้แล้วกี่ตัว แพ้ ก็คือแบบคันไปทั้งตัวเลย แต่ดีที่มันไม่ได้แพ้หนัก ถ้าแพ้หนักมันจะแบบถึงขนาดหายใจไม่ออกใช่ไหมมันไม่ได้ขนาดนั้น แต่กูก็แบบกูไม่ได้ชอบกินหัวกุ้งอยู่แล้วอะก็เลยไม่ได้อะไรกับชีวิต กูเคยเป็น อย่างอื่น ครั้งหนึ่ง กินได้ นะที่เป็นแบบมึงอ่ะคือกินหัวกุ้งเยอะๆเพราะเพิ่งเริ่มหัดกินเป็นอะแล้วกินในปริมาณเยอะแบบต้องมี30-40 ตัวแล้วมันอยู่ดีมันก็แบบหลอดลมตีบรู้สึกคันๆอะไรเงี้ยเป็น ใช่ ครั้งหนึ่ง แด แต่ว่า งทั้งตัว พอไปจัดอีกรอบหนึ่งอ่ะมันก็หายแล้วนะตอนเนี้ยเหมือนกับว่ามันร่างกายมันยังไม่ชินกับสารในตัวนี้ที่มันแบบแปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมั้งอะไรเงี้ยแต่ว่าที่กูเคยมีอาการแบบใกล้ที่ต้องส่งโรงพยาบาลคือเลือด lobster เฮ้ยอันนี้ไม่รู้เลยฮะ มันมีด้วยเหรอ มันเป็นยังไงอะ เวลาไปกินภัตตาคารน่ะถ้าเกิดไปภัตตาคารกับพวกบ้านคนจีนที่เขาจัดภัตตาคารหรูอะไรเงี้ยแล้วมีเมนู lobster มันจะมีกรีดเลือด lobster มาผมจำไม่ได้ว่าเป็นสีใสๆมั้งหรือเป็นสีน้ำเงินหรือสีอะไรสีใสๆแล้วมั้งเขาบอกเป็นเลือด lobster นั่นแหละแล้วเขาก็เอาไปกินคู่กับไวน์ใส่อะไรอย่างเงี้ยกูกินเข้าไปก็คือแบบเกือบส่งโรงพยาบาลก็คือผื่นขึ้นหายใจไม่ออกหน้าบวมคอบวมตาบวมไปหมดเชี่ย คือแบบสดๆเลยนะเขาไม่ได้แบบว่ากรีดออกมาแล้วเอาไปต้มเอาไปอะไรก่อน สดๆนั่นแหละกูคงแพ้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเป็นโปรตีนในเลือดหรืออะไรยังไงอ่ะก็รู้เลยว่าอันนั้นอันตรายมากที่เคยลองอยู่แล้วก็มีไอ้ไรฝุ่นเนี่ยที่ผมแพ้พอผมกลับมาทีนะผมเพิ่งมีความรู้เนี่ยว่าปัจจุบันนี้มันมีเทคโนโลยีแบบปลอกหมอนผ้าปูที่นอนอ่ะที่เป็นแบบเป็นผ้าเย็นๆลื่นๆเป็นเหมือนคูลลิ่งพี่บวกแล้วก็แบบว่ากันไรฝุ่นด้วยไรฝุ่นแดกไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเชี่ยเพิ่งเห็นนวัตกรรมกลับมางวดนี้เนี่ยเปลี่ยนผ้าปูใหม่อะไรเงี้ยก็ เนี่ยได้มานั่งศึกษาเรื่องพวกนี้เพราะต้องดูเรื่องชื่อไรฝุ่นเนี่ยแม่งทำกู อืม หน้ากูเฮี้ยหมดตอน
ของกูมีแพ้แอลกอฮอล์บางตัวเหมือนกัน แต่กูไม่รู้ว่าช่วงนั้นน่ะ มันเพราะว่าเหล้าปลอมระบาดด้วยเปล่าไอช่วงมหาลัยอ่ะ ประมาณปี 2 ปี 3อ่ะ ช่วงนั้นน่ะ เวลาแบบออกไปกินเหล้าอย่างเงี้ย กินพวกแบล็คหรืออะไรอย่างเงี้ยมั้งกินไปสักพักอ่ะมันจะรู้สึกเลยว่ามันไม่ใช่แค่เมาอ่ะมันแบบหายใจไม่ออกหลอดลมตีบ แล้วก็คันทั้งตัวอะไรเงี้ย กูเป็นประมาณรอบ 2 รอบอ่ะกูก็เลยขยาดเหล้าไปนานอยู่เหมือนกัน ตอนนั้น อ๋อน่าจะเป็นเหล้าปลอมแล้วพี่บงว่าเหล้าแพงไม่เห็นเป็นเลยเฮียเหล้าปลอมก็เห็นเหล้าแพงก็มีแต่เมาอย่างเดียวถูกปะล่ะไม่แต่ว่ากูก็ไม่ได้กินแอลกอฮอล์หลายประเภทแล้วนะเดี๋ยวนี้คือถ้ากูจะกินจริงๆกูก็มีกินอยู่แค่2 อย่างนะกูกินไอโฮกาเด้นแล้วก็เหล้าบวยเหล้าบัวกินเบียร์กับเหล้าก็เป็น2 อันเนี้ยก็ไม่ได้เลือกกินอย่างอื่นแล้วเพราะว่าตั้งแต่ตอนนั้นน่ะก็ไม่ค่อยอยากกินแบบยี่ห้อแปลกผมไปเจอบทความหนึ่งเขาพูดถึงเรื่อง10 อาการแพ้ที่แปลกประหลาดที่สุดในโลกมาถามพี่บงว่าอันไหนพี่บงพอที่จะรับได้ถ้ามึงจะเป็นอันนี้10 อาการมีแบบไหนบ้าง10 อาการแพ้ภาวะภูมิแพ้ที่แปลกที่สุดที่มีบันทึกในวงการแพทย์โดยเรียงจากความแปลกจนไปถึงแทบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้อันดับที่1ไม่ใช่อันดับที่1ดิข้อ1เป็นโรคแพ้น้ำ aquagenic urticaria ก็คือสัมผัสน้ำแล้วเกิดผื่นคันแสบร้อนไม่ว่าจะเป็นน้ำฝนน้ำประปาน้ำเหงื่อน้ำตามีรายงานผู้ป่วยทั่วโลกจำนวนน้อยมากแต่มีคนเป็นอันนี้หนักไหมโอ้อันนี้แม่งแบบหนักจัดๆเลยก็คือมันไม่ใช่แค่ว่าอาบน้ำไม่ได้อย่างเดียวป่ะอย่างนั้นน่ะมันแบบแค่เหงื่อออกมันก็ทรมานแล้วอะใช่ก็คือโอ้โหชีวิตมึงเศร้ามากมึงต้องอยู่กับยามึงเป็นมนุษย์ที่จะต้องเทคยาตลอดเวลาว่าร่างกายมึงแม่งแปลกสัสๆเลยแล้วก็คงทรมานอยู่พอสมควรพี่บัวที่แบบชีวิตมึงต้องอยู่แบบยังไงอยู่แบบห้องอุณหภูมิควบคุมไม่ให้มีเหงื่อก็ลำบากอยู่อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่ไม่น่าเลือกถูกไหมแพ้น้ำอันนี้ทรมานไปตัวเลือกที่2แพ้น้ำเหมือนกันแต่อันนี้เป็นน้ำว่าว Human Seminal Plasma Hypersensitivity อาการของผู้ป่วยที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นผู้หญิงเนี่ยเกิดอาการคันบวมและแดงจนถึงขั้นช็อกได้เมื่อสัมผัสกับอสุจิโดยตรงมีเคสหลายเคสที่เหมือนกับมีการสเวิร์ฟเกิร์ฟกับสวีกีไปพี่บวงแล้วเขาเอาน้องชายเข้าไปพ่นในถ้ำปุ๊ดไอเชี่ยผู้หญิงหายใจไม่ออกเพราะว่าแพ้พลาสมาในน้ำอสุจิของผู้ชายอันนี้แปลกไหมก็แปลกนะไม่แล้วมันแบบถ้าสมมุติแบบโดนตัวข้างนอกนี้ได้ไหมเป็นผื่นขึ้นไม่ได้เหมือนกันผื่นขึ้นเลยคือแล้วก็หายใจไม่ออกแพ้ก็คือมีเพศสัมพันธ์ได้แต่ว่าห้ามโดนน้ำอสุจิแบบว่าถ้าแบบใส่ถุงยางอะไรอย่างนี้ใช่อืมอันนี้พี่บุ๋งอยากเป็นไหมไม่อยากเป็นนะไม่อยากเป็นนะแต่ต้องเลือกอันหนึ่งนะพอพูดไปเรื่อยๆพี่บุ๋งต้องเลือกเป็นอันหนึ่งนะอันที่3ครับแพ้จุดสุดยอดทางเพศ post orgasmic illness syndrome หลังการหลั่งอสุจิเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการคล้ายไข้หวัดอ่อนเพลียปวดเมื่อยสมองตื้ออยู่หลายวันบางนักวิจัยเชื่อว่าเป็นปฏิกิริยาภูมิคุ้มกันต่ออสุจิของตัวเองก็คือแพ้การถึงจุดสุดยอดตอนที่พี่บวกตอนนั้นอะทำให้พี่บวกเกิดอาการแพ้ในร่างกายเหมือนเป็นหวัดอันนี้อยากเป็นไหมพี่บวกไม่อยากเป็นอันนี้ก็ไม่อยากเป็นเหรอก็ไม่อยากเป็น4 อันมันนี่ยังไม่มีอันที่แบบพอรับได้เลยวะมันก็ไม่อยากเป็นนะมันทรมานอ่ะเพิ่ง3 อันเนี่ยอันที่4แพ้แสงแดด solar urticaria โดนแดดไม่กี่นาทีผื่นขึ้นทันทีบางรายต้องหลีกเลี่ยงกลางแจ้งตลอดชีวิตโอ้โหอันนี้ก็ทรมานนะมึงต้องการวิตามินจากแสงแดดด้วยนะแต่ถ้าเกิดมึงโดนไปมึงก็ต้องแบบปวดแสบปวดร้อนได้เหมือนแบบกึ่งแวมไพร์ให้บอกอันนี้เฮี้ยไหมอันนี้ก็แย่
แต่จริง ๆ ถ้าจะให้เลือกอันนี้มันก็แบบเลือกใช้ชีวิตอยู่ได้นะใช่แบบเป็นคนใช้ชีวิตตอนกลางคืนอะไรเงี้ย เชี่ยยอมให้โดนแดดจะได้ ดีกว่า แต่ว่าจุดสุดยอดกับน้ำว่าวต้องโดนได้นะอันนี้คือเป็น เอ้ย มอต แต่ โต้ จริง พี่บวง ๆจริง ๆ ถ้าจะให้เลือกเนี่ย เลือกแบบว่าแพ้น้ำว่าวก็ไม่มีปัญหาอะไรนะ มีเอ้า เราก็ เชี่ แค่ ย อยากให้น้ำว่าวมาโดนตัวดิ มันอยู่ที่ตัวมึงก็นั่งแพ้อยู่ตลอดเวลาพี่บวง ไม่ถ้าสมมติว่ามันอยู่ในที่กักเก็บมันไม่น่าจะมีปัญหาอะไรปะ อ๋ออันนี้เป็นเงื่อน เพ ไข ราะมัน คื เป็ อ นปัญหาตอนมันโดนตัวมันโดนปล่อยออกมาโดนตัวอะไรเงี้ย อ้าวแล้วปกติพี่บวงใช้ท่าเทคนิคน้ำเจิ่งนองบนอุ้งมือฆ่า ก็แพ้ มันก็เปลี่ยนท่าแค่นั้นเอง แต่ว่ามันยังไม่มีปัญหากับเรื่องอื่นไง ดูตัวเลือกอื่นก่อนดีกว่าจะได้ตัดสินใจได้ง่ายๆอย่าเพิ่งรีบตัดสินใจ โอเค ตัวเลือกที่ 5 แพ้ความเย็นฮะ cold urticaria เจออากาศเย็น อืม น้ำเย็นหรือไอศครีมเนี่ยผื่นขึ้นทันที บางรายช็อกจากการว่ายน้ำในน้ำเย็น ก็คือ โอ้โหอันนี้ก็ไม่ได้ ผมก็ชอบกินน้ำเย็น ชอบกินไอติมชอบกินแบบของหวานเย็นๆอะไรเงี้ย โอ้โหอันนี้ยากเลย ใช้ชีวิตยาก อืม แพ้ความเย็นนี่ใช้ชีวิตยากมาก ข้อที่ 6 ครับ แพ้การออกกำลังกาย exercise induced anaphylaxis วิ่ง ปั่นจักรยาน เล่นกีฬา แล้วเกิดอาการแพ้รุนแรงจนหายใจไม่ออก บางคนออกกำลังกายได้ปกติ แต่ถ้ากินอาหารบางอย่างก่อนออกกำลังกายจะเกิดอาการทันที ความแปลก กิจกรรมที่ควรทำให้สุขภาพดีกลับกลายเป็นตัวกระตุ้นภาวะฉุกเฉินของร่างกาย นี่แปลกดีฮะ อันนี้ใช้ชีวิตยากไหม ก็ยากนะ เอาจริงๆถ้ามันไม่ได้ออกกำลังกาย คือพอมึงแก่ๆมึงก็แบบมันทรมานแล้วอะร่างกายไม่แข็งแรงอะตอนหนุ่มๆอาจจะยังไม่เท่าไหร่ คือมึงห้ามแบบหัวใจปั๊มหรือว่า แบบยังไงอะห้ามคาร์ดิโอเลยเหรอคาร์ดิโอก็จะแบบหายใจไม่ออกโอ้โหเชี่ย อันนี้มันคือโรคหอบหรือเปล่าหรือยังไงเนี่ย อันนี้ไม่ใช่โรคหอบ หรือไม่ อะ เกี่ยว น่าจะไม่ใช่แล้วพี่บวงน่าจะเป็นหนักกว่าโรคหอบ ข้อที่ อืม 7 นะพี่บวงแพ้เหงื่อตัวเอง อันนี้มันคล้ายๆแพ้น้ำอะโคลีเนอร์จิกยูทีคาเลียเมื่อเกิดอาการเครียดอายตื่นเต้นออกกำลังกาย แล้วเหงื่อออกจะเกิดผื่นขึ้นทั้งตัว อันนี้แพ้เหงื่อมันก็ดีกว่าแพ้น้ำหน่อยแพ้น้ำนี่คือมันแพ้ทุกอย่างเลยว่าฝนอะไรอย่างอื่นก็แพ้ ไอ้เหี้ยมันโหดสุด น่าจะลำบาก แต่ว่านี่มันก็ลำบากอยู่ดีอ่ะ แพ้เหงื่อก็โหดนะ อืม ข้อ 8 พี่บวง แพ้แรงสั่นสะเทือน แพ้การสั่นสะเทือน vibratory urticaria นั่งบนมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ ใช้เครื่องตัดหญ้าไม่ได้ ใช้สว่านมือไม่ได้ ผิวหนังจะเกิดอาการบวมเป็นผื่นแดง คือแพ้แรงสั่น vibration โหนี่ก็ยากนะพี่บวง บัตรปักพี่บวงอดใช้เลยเชี่ย บัตรปักมันสั่นเหรอพี่บิ๊ก เดี๋ยวนี้ป้ามันมีแบบสั่นแล้วแบบหัวหมุนก็มีแบบหัวยืดหนอนก็มีหลายแบบ โอ้โหพี่บิ๊กรู้ดีนะเคยใช้เหรอ ไม่เคยกดดูอินเทอร์เน็ตก็มีเยอะแยะก็มีข้อมูล อ๋อโห แพ้การสั่นสะเทือนที่แปลกไหมพี่วงอันตรายไหมขึ้นรถไม่ได้นะใช้ชีวิตยาก ก็แปลกนะ มันคือยังไงแล้วสั่นๆหน่อยมันก็แบบว่าผื่นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหรอ ก็อันนี้คือที่เขาบอกว่าตรงไหนที่มันรู้สึกถึงไวเบรดได้ก็ โดนผื่นขึ้น โทรศัพท์สั่นมึงต้องเอาตัดไวเบรชันออกจากมือถือมึงเลย ค่อนข้างแปลกฮะ น่าเสียดายนะพี่บวงไม่มีเวอร์ชันข้อที่ 9 ครับ แพ้เนื้อแดงจากเห็บกัดอัลฟาเกาซินโดรมเกิดหลังถูกเห็บบางชนิดกัด จากนั้นกินเนื้อวัว หมูหรือแกะไม่ได้ ที่แปลกคืออาการมักเกิดหลังอาหาร 3-8 ชั่วโมง ความแปลกก็คือเป็นการถูกเปลี่ยนภูมิคุ้มกัน โดยเป็นการโปรแกรมระบบภูมิคุ้มกันของมึงใหม่ เพียงเพราะการถูกเห็บกัดในชีวิตเพียงครั้งเดียว แก้เลยซึ่งเป็นบางคน กินเนื้อแล้วแพ้ไปตลอดชีวิต อันนี้เหมือนเคยแบบว่าไปดูพวกสารคดีเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เหมือนกันไม่เป็นเรื่องที่น่าแปลกเหมือนกันนะ แปลกไหม แล้วโอ้โหเนื้อวัวเนื้อหมูเนื้อแกะนี่แม่งของอร่อยเลยกินไม่ได้ไปตลอดชีวิตก็แบบก็กินแค่ไก่กับปลา ก็ไก่กับอาหารทะเลทั้งหมดแล้วก็ไปสายแบบ มีอะไรอีกโหมีหลายตัวพี่บวง โอ้แต่มันก็ตัดของอร่อยที่มันหาง่ายๆไปเยอะไง
ก็ใช่ แต่อย่าง ว่า อื่นมันหายาก มันก็มีคนแพ้อันนี้อยู่ ซึ่งก็เนี่ย เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่เรียกว่าใช้ชีวิตลำบากสำหรับกลุ่มmeat lover อย่างพี่บวงนะฮะ ผมก็งวดนี้กะมาเนี่ย ต้องมีสักมื้อนึงให้บวงไปกินแบบเนื้อย่างหมูย่างสักมื้อนึงอะผมก็กะแบบ อืม ไหม้ๆหอมๆอะอันที่10ครับพี่บวง อืม แพ้น้ำตาตัวเอง อันนี้ก็คล้ายๆกับกลุ่มเหงื่อและกลุ่มน้ำนะฮะ ภาวะนี้มีรายงานเป็นกรณีศึกษาเพียงไม่กี่รายทั่วโลก ร้องไห้แล้วผื่นขึ้นรอบดวงตาแสบคันบวม โอ้โห คือแพ้ตั้งแต่รอบดวงตามึงเลย เป็นไงพี่บวง ก็สรุปแล้วผมว่าไอ้เลือกแพ้อสุจิง่ายสุดแล้ว พี่บวงเลือกแพ้อสุจิตัวเองนะ ไม่ได้เลือกแพ้อสุจิตัวเองมันเลือกแพ้อสุจิเฉยๆไม่ใช่เหรอ ทุกอสุจิของทุกคนอะสมมติว่า ก็อสุจิมันก็ยังอยู่ในอันทามันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไรอ่ะตอนช่วยตัวเองมันก็เลือกปล่อยแค่นั้นเองผมว่า อ้าวแต่ว่าถ้าเกิดสมมติพี่บวงไปสวอปเกิร์ฟอะแล้วพี่บวงต้องการจะแบบว่าวางแผนมีลูกอะก็คือไม่สามารถใช้ถุงยางอนามัยได้อะช่วงนั้นก็คือกระเจียวมึงแดงเป่งแบบใกล้แตกระเบิดอะเพราะว่าแบบผื่นต้องขึ้นทุกวัน ก็ไม่ใช้ถุงยางอนามัยเลยถ้างั้นน่ะก็ถ้าวางแผนมีลูกอ่ะ ใช่แต่ว่ามึงเป็นผื่นคือมึงแพ้ไง แพ้ได้ไงอ่ะ อ้าวก็ข้อมันคือมึงแพ้ น้ำเมาของมึงมันออกมาแล้วอะมึงแพ้ ต้องตัดกระ ก็ เจียว ปล่อยเสร็จเราก็ดึงออกเดี๋ยวมันก็จู่มันก็ไม่โดนน้ำอสุจิป่ะ แต่ในความเป็นจริงอะมันก็ซอยจอกแจกอยู่อีกหลายจอกอยู่ ตอนนั้นน่ะคือตอนที่มึงแพ้ อ๋อ ใช่ไหม อืม แต่มันก็ยังดีกว่าแพ้อย่างอื่นแล้วนะที่ฟังแล้วอย่างอื่นมันดูทรมานกว่านั้นเยอะ เอ้าเชื่อแต่ว่ายังแบบร้องไห้อะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยบ่อยนะพี่บอกร้องไห้น้อยด้วยอะ ไม่แต่กูว่าจริงๆอ่ะมนุษย์เรามันร้องไห้อยู่ตลอดนะหรืออาจจะร้องไห้บ่อยแต่มันแบบว่ามันแค่นิดหน่อยไงไอ้น้ำตาที่มันออกมาทำให้ตาชุ่มชื้นน่ะมันนับเป็นการที่แบบว่าต่อมไอ้เนี่ยต่อมตรงตามันผลิตน้ำออกมาเปล่ามันก็คือการร้องไห้อ่ะใช่ไหมแต่มันนิดเดียว สำหรับผมเนี่ยผมว่าแพ้แรงสั่นสะเทือนไวเบรชั่นนะผมไม่มีปัญหานะแต่พี่บอกดูมีปัญหานะ ไม่ ตอนเนี้ย ถ้ามึงบอกว่าแพ้อสุจิมันแบบว่าไปเซลล์ไม่ได้อะไรอย่างงี้แพ้แรงสั่นสะเทือนมันไม่ได้หนักกว่าเดิมขนาดนั้นเลยเหรอมึงคือมึงว่าวแรงหน่อยมันก็สั่นแล้วถ้างั้นอ่ะ มันไม่สั่นไวเบร ไม่ ด สั่นได้ พี่บอก ยังไงอะเวลามึงว่าวมันไม่ไวเบรดเลย ไม่ไวเบร หรือว่า ด เวลามึงไปกระแทกอะมันก็ต้องไวเบรดอยู่แล้ว ไม่มีไวเบรดเลยบางทีแค่นอนอยู่นิ่งๆอยู่ข้างในก็ยังจุกยังเสร็จเลย โอ้โหพี่บิ๊กไก่อ่อนเกินไปอะถ้าสมมติว่ามันไม่มีแรงกระแทกเลยอะโอ้โหพี่บิ๊กไม่กล้าให้ผู้หญิงเขาเสร็จเลยเหรอ เอ้ยผมดูแลดี ผมเสร็จตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่เราจะเริ่มเอากระดอแหย่เข้าไปเนี่ย ผู้หญิงนอนแบบโอ้โห ไม่ขยับเลยอย่างเงี้ยแล้วพี่บิ๊กก็แบบจุกอยู่ข้างในผู้หญิงเขาก็ฮะเกิดอะไรขึ้นกับกูเนี่ย คือผมจะมีเขาเรียกว่าเป็นรูทีนอะถ้าเกิดว่าคนที่แบบมีใช้ชีวิตมาถึงระดับหนึ่งแล้วอะมันก็จะมีรูทีนของผมคือ เราใช้ปากกับใช้นิ้วของเราให้เขาเสร็จก่อน1 รอบ แล้วตอนนี้เขาจะแบบว่าโอ้โหเหมือนกับว่าน้ำเดือดพัดเลย แล้วเราค่อยเริ่มเอากระดอเราเนี่ยสอดใส่เข้าไป แล้วเราเหมือนกับว่าคำนวณโปรเจกต์ตายพี่บอกว่า อีกรอบหนึ่งของเราอ่ะมันต้องพาเขาไปเสร็จรอบ2แล้วไปเสร็จพร้อมกัน ก็คือเราจะเสร็จ1 ครั้งต่อการเสร็จ2 ครั้งของผู้หญิงเนี่ยทุกครั้งก็คือจะแบบว่า ไปเจอกันตรงนี้ปึ้งเส้นชัยแตกโพะ ไอ้เชี่ยพี่บิ๊กเป็นเหมือนกระต่ายในรีวปะเนี่ย ยังไงวะ ที่แม่งแบบเล็งแล้วแม่งแบบเฮ้ยเอ้ยแบบนี้แหละพี่เคยเห็นว่ากระต่ายในรีวอะ ไม่เคย แม่งแบบมันจะแบบว่าเดินเข้าไปข้างหลังตัวเมียแล้วมันก็เล็งแล้วมันฮึด ไม่ แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วแม่งก็เดินไปเล็งไอ้สัตว์คือโอ้โหพี่บิ๊กเลยแน่ๆเลยแบบเนี้ย ไม่เห็นเหมือนเลยของผมแค่1 ถึง 2 รอบแล้วผมใส่แค่ครั้งเดียวด้วยผมใช้ปริมาณน้อยไม่เหมือนพี่บุ๋มเอาผมไปเปรียบเทียบกับกระต่ายไม่ได้นะ โอ้โห ใช่ไหม แล้ว ล่ะ ตอนที่พี่บิ๊กใช้นิ้วมันไม่สั่นเหรอแบบอย่างเงี้ยมันก็ต้องแบบมันสั่นบ้างแบบ ไอ้นั่นมันเป็นสิ่งที่มึงดูในหนังโป๊ในความเป็นจริงอะ
พี่บวงต้องอ่อนโยน มันคือ ใช่เหรอก ล้าม พี่บิ๊ เนื้ ก อสองก้อนนี้ พี่บวง ไม่ก็คือตอนแรกๆมึงก็ต้องอย่างนี้ไง แต่ว่าพอไปสักพักมึงก็ต้องแบบอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ ผม ไม่ ไม่ช งั้ อน บ เขาก็จะแบบมันโมชั่นเดียวมันไม่ได้ ผมไม่ชอบแบบรุนแรงแบบนั้นเลยผมกลัวจิ๋มถลอกพี่บวง โอ้จิ๋มมันไม่ถลอกหรอกขนาดแบบลูกยังออกมาได้ ตัวอย่างใหญ่เลย ก็แบบว่าใช้งานก็ใช้ให้มันแบบว่าทะนุถนอมมันหน่อยแล้วมึงไปคั่วเผ็ดขนาดนั้นมึงก็บอบช้ำหมดนะพี่บวง ใช้เบาๆหน่อย จบแล้วไหม ก็อาจจะนะ จบ อันนี้ ผ จ ม บ ไม่ ประเด็ รู้ น แฮะ มาคุยเรื่องนี้ได้ไงวะเนี่ย ก็คุยเรื่องแพ้พี่บิ๊กแพ้อะไรอะให้เลือกอะ อ๋อ ก็พี่บิ๊กเลือกแพ้สั่นสะเทือนไง ใช่ไง อืม ก็มันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าแพ้แบบน้ำอสุจิตัวเองอะพี่บวง ไม่รู้เหมือนกันแฮะ ไม่ ผม ดี ว่า อะ ไม่ได้เลยสั่นสะเทือนนี่ไม่ได้เลย ตัวมันสั่นอยู่ตลอดอะ จบไป อืม เรามาดูข่าวที่น่าสนใจในอาทิตย์นี้ที่มีคนส่งมาจากทางบ้านนะ อันนี้พี่บวง ไม่ใช่ดราม่าหรอก แต่เป็นการตั้งคำถามแล้วกัน เกี่ยวกับการโฆษณาสินค้าของดาราในวงการเหรอ ใช่ไหมพี่บวง ก็คือดาราใช่ไหม อืม พี่กฤษ ศรีภูมิเหรอ? เรียกว่า ทำ ช่วงนี้นี่เขาขึ้นฟีดบ่อยมากเลยนะ ขึ้นฟีดบ่อยเหรอ? พี่บวงเห็นคลิปเขาบ้างไหม? เห็นบ่อยนะ แล้วอันเนี้ยที่เขาพูดคุยกันเนี่ย คลิปเขียนว่า ผมขอยังไม่สอนการกินเจลาโตขั้นสุดท้าย ที่ผมเคยสัญญาไว้เมื่อเดือนที่แล้วนะครับ นั่นคือการกินแบบ Advanced ซึ่งจะละเอียดอ่อนกว่าขั้นโปรมากกว่า เหตุผลเพราะว่าผมยังเห็นคุณเคี้ยวเจลาโตร้านผมอยู่ ผมอยากให้ทุกคนเอาหลักให้แม่นก่อนนะครับ คือฝึกเรื่องการเขี่ยเจลาโตที่ถูกต้อง และในปริมาณที่พอดี ไม่มากไม่น้อยเกินไป และที่สำคัญที่สุดคือต้องไม่เคี้ยวยกเว้นถ้ามีถั่ว ผมไม่ได้หวงเทคนิคการกินแบบ Advanced นะฮะ แต่อยากให้ทุกคนพร้อมกันอีกสักนิดหนึ่ง แล้วเดี๋ยวผมมั่นใจจะมาสอนการกินแบบ Advanced นะครับ เอามาดูคลิปการกินแบบ Advanced ของพี่กฤษ ผมเนี่ยยังแอบเห็นบางคนนี่นะฮะยังเคี้ยวเจลาโต้ร้านผมอยู่นะครับ ผมพูดไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะครับว่าคลาสสิกรีไฟเจลาโต้เนี่ยนะครับที่มีความเนียนระดับอัลทราสมูทแบบนี้เนี่ยเห็นไหมฮะเห็นไหมมันไม่มีความจำเป็นต้องเคี้ยวผมไม่รู้ว่าคุณเคี้ยวไปทำไมคือมันละเอียดมากมันบาลานซิ่งออกมาได้ดีมากเคี้ยวไปเนี่ยคุณก็เมื่อยเหงือกเมื่อยกรามเมื่อยฟันมันเสียเวลามันไม่เป็นต้องเคี้ยวดูนะฮะทำให้ดูอีกทีฮะเพราะลิ้นดุนกับเพดานกลืนเห็นปะหายเลยมันไม่ต้องเคี้ยวจริงๆเนี่ยผมอยากจะบอกว่าผมอยากจะสอนวิธีการกินแบบแอดวานซ์ให้กับทุกคนนะครับผมเคยสัญญาไว้ในเดือนที่แล้วถ้าใครจำได้แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนใจแล้วผมไม่สอนละเพราะว่าคุณยังเคี้ยวเจลาโต้อยู่เคี้ยวเจลาโต้ผมอยู่นะฮะผมยังไม่สอนผมอยากให้คุณเอาหลักให้มั่นก่อนหลักเบสิกเนี่ยเบสิกของการที่ว่ากินแล้วมันไม่ต้องเคี้ยวทำไมเนี่ยครับผมเนี่ยเชี่ย บิ๊ก ไปกิน อา ไหม ยังไงวันศุกร์ก็มีงานที่พารากอนน่ะ อ้าว ไปกินดิวะ ต้องไปลองดิ ของเงี้ย ร้านเขาอยู่ชั้นจี แต่พี่บิ๊กรู้ไหมว่าไอ้แก้วนั้นที่เขาถือให้ดูอันเล็กๆอะ ทำไม? 219 บาทมั้ง 219 บาท ถ้วยเล็ก ๆ ก็เจลาโต้ High Quality อะพูดง่าย ๆ ต้องไปลองนะ แล้วพี่บวงมีความคิดเห็นยังไงกับการพูดคุยถกเถียงว่า เทคนิคการ marketing แบบนี้ อาจจะดูไม่เป็นผลบวกกับทางบริษัทเขา กับอีกมุมหนึ่งมองว่า
เดี๋ยวนี้คนใช้กระแสกันแบบนี้กระแสมันต้องมาแบบนี้ให้คนพูดถึงเยอะคืออันนี้มันค่อนข้างน่าสนใจนะ เพราะว่าเหมือนถ้าคนที่ผ่านไปผ่านมาแถวๆนั้นน่ะ จะเห็นว่าร้านเขาคนยืนต่อคิวกันเยอะมาก แต่ว่าถ้ามาดูในโซเชียลอ่ะกระแสมันเหมือนมันจะตีกลับนะคือมันไม่เชิงว่าเป็นคนไปคอมเมนต์ด่าแบบเสียหายหรือด่าตรงๆแต่เขาจะไปคอมเมนต์ประมาณว่าแบบทำไมมันต้องแบบว่ามีวิธีการกินที่มันลึกลับซับซ้อนหรือมันเรื่องเยอะอะไรขนาดนั้น คือในอินเทอร์เน็ตมันเหมือนกระแสจะตีกลับ แต่ว่าในความเป็นจริงอ่ะคือคนยืนต่อคิว แล้วราคาแพงพี่บิ๊กว่าไง น่าสนใจนะ บางทีคือกระแสในอินเทอร์เน็ตกับในชีวิตจริงมันอาจจะไม่เหมือนกันหรือยังไง ผมก็ไม่รู้เนี่ยผมก็เพิ่งจะเคยเห็นเนี่ยเห็นข่าวในครั้งแรกเหมือนกันผมก็ไม่เคยรู้ว่ามันมีการกินเจลาโต้แบบพื้นฐานอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอคือผมก็ไม่รู้ปกติผมก็แดกแบบเอาลิ้นเลียไปกัดมันก็มีเคี้ยวว่างผสมไปผมก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดว่าผมเคี้ยวเนี่ยมันหรือว่ามันเป็นแค่มุกแบบว่าเน้นแบบว่าให้คนหมั่นไส้เฉยๆประมาณนี้ เขาแบบว่า จะแบบว่า แอดเลดเบสหรือเปล่า เลดเบสแบบว่าไอติมกูโคตรจัดเพราะมึงไอพวกเคี้ยวอะไรอย่างงี้แต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้ซีเรียสมากไหมเน้นเป็นแบบว่าเอาใจวัยรุ่นเหรอไม่รู้ว่ะแต่กูไม่ค่อยเข้าใจเทคนิคการมาร์เก็ตติ้งแบบเนี้ยถ้าเกิดว่าวางแผนมานะกูงงหน่อย คือถ้าสมมุติว่าเราแบบว่าพรุ่งนี้เราไปแล้วเราก็ไปยืนเคี้ยวเจ็บอยู่ข้างหน้าร้านนี้เราจะมีใครมาบอกไหมว่ามันวิธีการกินมันผิดหรือยังไง เขาน่าจะไม่บอกหรอกเพราะว่าเขาทำคลิปลงไปแล้วก็คือไอ้พวกที่ยังกินพวกเนี้ยก็มึงก็ต้องหาวันที่แบบสักวันหนึ่งมึงตื่นขึ้นมา ใช้แบบว่าให้รู้ว่าแบบวิธีการกินที่ถูกต้องมึงต้องเอาลิ้นดันขึ้นไปข้างบน ให้โดนกับเพดานให้มัน ไม่รู้ว่าไอ้เชี่ยผมไม่รู้ว่ามันกินยังไงแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่ อันนี้มันไม่ใช่ครั้งแรกนะที่มันมีเรื่องราวอะไรประมาณเนี้ยกับการที่ต้องสอนวิธีการกินอาหารประเภทใดประเภทหนึ่งอะไรแบบเนี้ยให้ถูกวิธีถ้าผิดวิธีก็จะอาจจะมีการแบบโดนต่อว่า แล้วก็อาจจะมองว่าเป็นคนไม่มีมารยาทไปพวกไพร่ไปพวกคนแบบว่าคนสะทุนเหรอก็น่าสนใจนะว่าทำไมบางอย่างมีปฏิกิริยาอีกแบบบางอย่างมีปฏิกิริยาอีกแบบ เพราะว่าคือถ้าสมมุติว่าให้นึกกันแบบง่ายๆเลยก็คือพวกอาหารญี่ปุ่นนะครับโดยเฉพาะซูชิมันจะมีวิธีการกินที่ค่อนข้างเยอะ ถ้าคุณเคยไปประเทศญี่ปุ่นเนี่ยผมไม่เคยไปนะ แต่มีคนมาเล่าให้ฟังว่าบางทีไปกินอาหารญี่ปุ่นตามร้านซูชิอะไรเงี้ยใช้ตะเกียบนี่ก็บอกว่าไม่มีมารยาทนะโอ้ต้องใช้มือรับจากเชฟอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบถ้าสมมุติเชฟปั้นมาให้แล้วใส่โชยุมาให้แล้วไปจิ้มโชยุไม่มีมารยาทนะผมไม่รู้คนอื่นเคยได้ยินป่ะแต่ผมเคยได้ยินคนเล่าให้ฟังมันน่าจะเป็นร้านแบบว่านิชมากๆเลยเป็นร้านแบบว่าพิเศษเป็นร้านแบบอาจจะแบบพวกร้านดังๆแล้วก็ราคาแพงๆอะไรอย่างเงี้ยบอกว่าไม่มีมารยาทคือเชฟเขาทำมาให้พอดีแล้วอะไรเงี้ยแล้วทำไมต้องไปจิ้มเพิ่มหรือว่าแบบเวลาได้ซูชิมาเนี่ยเอาข้าวไปจิ้มโชยุไม่ได้นะไม่ได้ต้องเอาตัวปลาไปจิ้มโชยุแล้วเวลาเอาเข้าปากเนี่ยคือปลาต้องอยู่ข้างล่างข้าวต้องอยู่ข้างบนอะไรเงี้ยไอเรื่องราวพวกนี้ผมก็เคยได้ยินมาแล้วมันกลายเป็นว่าเขาก็บอกว่าอันนั้นมันเป็นวัฒนธรรมการกินของเขาถ้าสมมติว่าไม่ทำตามเขาเนี่ยถือว่าไม่มีมารยาทหรือว่าไม่ยอมเรียนรู้วัฒนธรรมทำไมกับเรื่องราวของซูชิมันเป็นแบบนั้นแต่ว่ากับการที่คุณกฤษบอกว่าเจลาโต้นี่ต้องกินแบบนี้นะห้ามเคี้ยวนะกระแสในโซเชียลกับมีการตีกลับว่าแบบมึงจะมาสอนวิธีการกินอะไรเยอะแยะนักหนามันก็แค่ไอติมมีการแบบล้อมีการอะไรอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่น่าแปลกไหมทั้งที่จริงๆมันก็คือเรื่องเดียวกันไหมมันคือวิธีการกินอาหารแบบใดแบบหนึ่งที่มันมีคนมาสอนวิธีการกินถ้าให้ผมเดาเนี่ยก็คืออาจจะเป็นว่าวิธีการเดียวกันแต่ว่าทำคนละอย่างว่าอาจจะว่าบางคนเขาทำแบบนี้ได้ หรือวิธีการเล่าเรื่องของที่ผ่านมาวัฒนธรรมมันเล่าดีไงอันนี้อาจจะแบบว่าเล่าแล้วมันอาจจะฟังดูแบบคารุคาตาคนเหรอหรือว่ายังไงเหมือนเล่นมุกแล้วไม่ตลกอะไรเงี้ยหรือว่ายังไงเหมือนมันฝืนเหรอที่คุณกิตทำเขาเหมือนเขาพูดแนวแบบ
ยังไงอ่ะ พูดแนวประชดคนเหรอ ว่า เอ้ย ผมยังเห็นคุณเคี้ยวอยู่นะเนี่ยคุณต้องกินให้ถูกก่อน คุณกินผิดวิธีอะไรอย่างงี้เหรอ มันเป็นแบบนั้นไหม น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเกิดให้ผมเดาอ่ะ แบบว่ามองแบบแฟร์ๆเพื่อพี่กิจเขาอะ อืม เขาคุณโอมเทพ112นะฮะโอ้ my god เห็นจอมมารหล่อขึ้น เชี่ยบริ โอ้ จาค ขอบคุ มา ณครับ แล้วสุด ขอบ ท้า คุ ย ณค แล้ รั ว บผม เรื่องนี้ยังไงพี่บวง เรื่อง คือสำหรับผมมันก็ ผมรู้สึกว่า มันก็ควรจะใช้มาตรฐานเดียวกันน่ะ ผมไม่รู้ไงว่า แต่ละคนน่ะมันมีมาตรฐานต่อวัฒนธรรมการกิน เหมือนกันหรือเปล่า แต่ถ้าสมมุติว่าคุณไปบอกว่า เฮ้ย คุณกิจนี่แม่งแบบว่าจะมาจ้ำจี้จ้ำไช จะมายุ่งเกี่ยวกับการกินของคนอื่นทำไมวะ อันนั้นมันใครจะกินอะไรมันก็เรื่องของเขา ซื้อไอติมมาแล้วอะ มึงไม่เคยกินไอติมกันเหรอ แต่ว่าพอไปพูดในมุมของซูชิก็ต้องบอกว่า เฮ้ย ซูชินี่เป็นอาหารที่มาจากญี่ปุ่น มีวัฒนธรรม มีเรื่องราวมาอย่างยาวนาน วิธีการกินต้องเป็นแบบนี้นะ อา มึงต้องจิ้มน้ำจิ้มให้พอดีนะ ข้าวต้องอุณหภูมิเท่านี้นะ คำต้องพอดี เวลาเอาเข้าปากนี่มึงต้องเอาเนื้อปลาลงก่อนนะ แล้วมึงค่อยๆเคี้ยว ผมก็ตีเก๊อะ ตีเก๊หถ้าม ด สมมุติว่าคุณเป็นคนเดียวกัน แต่คุณมีความคิดเห็นเกี่ยวกับ 2 เรื่องนี้แบบคนละขั้วเลยอะ อ๋อ แต่ว่าถ้าคุณมองว่าแบบ เฮ้ย พี่กิจนี่ก็ดูเป็นคนแบบว่า เมกเรื่องราวขึ้นมาได้ดีนะ แล้ววัฒนธรรมการกินมันก็ดูแบบ มันน่าจะกินแบบนั้นเพื่อให้แบบเอนจอยได้มาก กินคำละนิดไม่ต้องเคี้ยวแล้วกินไม่เยอะ แล้วคุณก็มีความรู้สึกนี้แบบเดียวกันกับวัฒนธรรมการกินของญี่ปุ่น หรืออาจจะเป็นวัฒนธรรมการกินของประเทศอื่น ๆ ว่าแบบ อ๋อ ของเขามีวิธีการกินแบบนี้ อันนั้นผมมองว่าคุณก็มีมาตรฐานเดียวกันในทุกๆวัฒนธรรมไง หรือว่าถ้าคุณจะมองว่าแบบ เฮ้ย เหี้ย พวกญี่ปุ่นแม่งเรื่องมากว่ะ แม่งก็แค่ข้าวกับปลา มึงก็จิ้มเข้าไป แล้วมึงก็เอาเข้าปากแล้วมึงก็เคี้ยวอะ แล้วมึงบอกว่า เฮ้ย เหี้ย เจลาโต้นี่กูจะกินเยอะแค่ไหนมันก็เรื่องของกูอะ ก็กูอยากแดก กูอยากเคี้ยวอะ กูไม่เสียวฟัน ผมก็มองว่าโอเค คุณมีมาตรฐานเดียวกันไง ใช่ สุดท้ายผมว่ามันอยู่ที่มาตรฐานไหม โอเค เข้าใจพี่บวง เข้าใจ แต่ผมแค่งงว่าทำไมกระแสโดยรวมของคนส่วนใหญ่อะมันดูแบบ มันคนละกระแสกันไง ผมว่าน่าจะเหมือนกับที่พี่บวงพูดว่า ไอ้ที่เราเห็นอยู่ในอินเทอร์เน็ตก็อันหนึ่ง แต่ว่าความเป็นจริงมันก็ไม่เหมือนกับที่เราเห็นในอินเทอร์เน็ตอะ มันเป็นคนละโลกกัน ตอนแรก ได้ไหม? ค่อนข้างน่าสนใจนะ อะฮะ แล้วพี่บิ๊กคิดว่า อย่างงี้มันถือว่าเป็นการตลาดที่มันประสบความสำเร็จไหม? เพราะว่าข้อเท็จจริงมันก็เห็นกันอยู่ว่า คนไปต่อคิวรอกินกันเยอะ ผมก็ไม่รู้ไงว่ามันมาจากไอ้อันนี้หรือเปล่า หรือมันมาจากการตลาดชิ้นอื่น ชิ้นนี้อาจจะไม่ใช่ชิ้นที่ทำให้มาถึงวันนี้ก็ได้ ไม่รู้อะ เพิ่งเคยเห็นงานชิ้นเดียวอะ ก็ ไม่ จริ รู้ งนะ มาถึงอีกทีหนึ่งก็ขายดีแล้วเงี้ย ก็ แต่พี่เขาแบบพูดขนาดเนี้ย ผมบอกเลยว่าผมก็จะไปลองสัก1 ดอกอะ สัก1 ถ้วยอะว่า มันแบบว่าต้องถึงขั้นเอาลิ้นดุลขนาดนั้นเลยเหรอ? มันต้องไปลอง แล้วพี่บิ๊กจะเคี้ยวไหม? เคี้ยวดิ ก็ลองดูว่าเคี้ยวแล้วมันเวิร์กหรือเปล่า ปกติ เขาบอกว่าห้ามเคี้ยว อ้าว โอ้โฮ ถ้ายังเคี้ยวอยู่เขาก็ไม่สอนวิธีการกินแบบ Advance นะ ก็ไม่ต้องสอนให้สัตว์ กูกินแบบของกู กูแฮปปีดี แต่จริงๆ สอนวิธีการกินแบบ Advance มาแล้วมันอาจจะอร่อยกว่าก็ได้นะ ปกติเวลาพี่บวงซื้อไอติมจากแม็ก อย่างเงี้ย พี่บวงเคี้ยวไหม? ไม่เคี้ยว ผมเลีย จริงเปล่า? แบบ ไม่มีเคี้ยวเลยเหรอ? มันต้องมีเคี้ยวบ้างแหละ จังหวะเคี้ยว ผมไม่ชอบเคี้ยวไอติม แล้วเวลาจังหวะที่มึงกัดโคนอะ มึงก็กัดโคน กัด ค่อยๆ กัดไปรอบๆอะ มันก็มีไอติมเข้าไป มึงก็เคี้ยวไปด้วยถูกเปล่าล่ะ? มันก็ดูดไอติมก่อนไง พอดูดไอติมกลืนปุ๊บแล้วค่อยเคี้ยวโคน พี่บวงไม่เคี้ยวไอติมเลยนะ? รู้สึกว่าแบบเอาลิ้นดุลๆ ให้มันแบบละลายในปาก แล้วมันก็รู้สึกฟินดี เขาเรียกว่าเป็นคนชนชั้นสูง สามารถรับบทเรียนต่อได้ พี่บวงได้เรียนวิชา Advance ต่อ มันก็ไม่ใช่ชนชั้นสูงหรอก กูแค่ชอบกินของกูแบบเนี้ย ไม่มีเคี้ยวบ้างพี่บวง เวลาแบบ Dairy Queen น่ะ Dairy Queen แบบเนื้อมันแน่นน่ะ เสียวฟันน่ะดิพี่บิ๊ก เสียวฟั บาน ง เหร ที อ? อะ เคี้ยว บางทีเคี้ยวเสียวฟันนะ แต่ผมชอบเคี้ยวไอติม ไม่รู้เป็นไร หนึบดี ขอบคุณคุณ เดินหลงป่า 1 บิ๊กบวงกิฟต์ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ จบเรื่องของพี่กิจไปนะ สินค้าน่าสนใจ อืม ไอติมเจลาโต้ ไปลองดู
อาทิตย์ที่แล้วเนี่ย มันมีเรื่องคุยเยอะมาก ผมก็เลยว่าจะแนะนำภาพยนตร์หน่อย แต่ว่าลืมแล้วมันคุยเยอะเอามาแนะนำอาทิตย์นี้ ยังต่อเนื่องกับไฮป์ของซีรีส์เมืองไทยโด่งดังทนายปีศาจซึ่งผมไม่ได้ดู หลายคน ถามมาว่าดูไหมไม่ได้ดูอ่ะ แต่ว่าไฮป์มันมาแรงมากพี่ยาย่าหญิงพี่วงเห็นไฮป์ไหม เห็น แต่ว่ายัง แล้ ไม่ ว ได้ ทำไม ดู พี่บิ๊กไม่ไปดูซะหน่อยอ่ะมันโอ้โหกระแสแรงขนาดนี้ ผมพอจะนึกออกว่าเนื้อเรื่องมันประมาณไหน เราดูการวิจารณ์จากคนหลายๆฝั่งเยอะจนมันเยอะพอแล้วที่ว่า กูรู้แล้วว่ามันจะมาจุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงไหน มันพอเดาได้อะก็เลยไม่ได้ไปดูเพราะไปดูตอนนี้มันมีสิ่งที่ต้องทำอย่างอื่นเยอะ แต่ว่ามันทำให้ผมนึกถึงภาพยนตร์ทนายในตำนานที่ผมอยากจะเอามาแนะนำคนทางบ้านเล็กๆสั้นๆเอาไปเผื่อเลย ใครที่กำลังไฮป์ว่าแบบโหเห็นทนายพี่ยาย่าหญิงแล้วแบบอยากเป็นทนายว่าแม่งเท่แม่งมีอำนาจเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ยแบบดูเป็นอาชีพที่แบบน่าสนใจเนี่ย ผมจะบอกว่ามันทำให้ผมนึกถึงภาพยนตร์เก่าอันหนึงของทอมแฮงค์พี่รู้จักทอมแฮงค์ไหม รู้จัก ทอมแฮงค์เนี่ยเขามีภาพยนตร์เมื่อปี 2015 เมื่อ 11 ปีที่แล้ว แล้วเนี่ยเป็นหนึ่งในภาพยนตร์ทนายที่สำหรับผมว่าแม่งเท่มากเลย ชื่อเรื่องว่า Bridge of Spies เป็นภาพยนตร์ที่ทำมาจากเรื่องจริงด้วยนะกำกับโดยสตีเวนสปีลเบิร์กเป็นยุคสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่2พี่บวงเป็นยุคสงครามเย็น ระหว่างที่อเมริกากำลังระแวงว่าโซเวียตจะมาทำร้ายอเมริกาจะยิงมิสไซล์มาไหมจะไปถึงดวงจันทร์ก่อนหรือเปล่าคือกำลังแบบโควอร์กำลังรุนแรงมากๆเลยเนี่ยมันมีเหตุการณ์ที่เขาจับสปายชาวรัสเซียได้คนหนึ่งในประเทศแล้วเป็นตัวแบบตัวโหดเลยมันล้วงความลับแบบชั้นลึกเลยแล้วพอจับได้เนี่ยพี่บอกต้องดูสภาพว่าตอนนั้นน่ะความเกลียดชังของคนอเมริกันต่อคนข้างนอกประเทศเขาอย่างศัตรูอย่างโซเวียตงี้นะคือเกลียดแบบก็เกลียดพอๆกับที่นาซีแม่งเกลียดยิวแล้วอยากจะเอาคนมาปู้ยี่ปู้ยำกลางถนนนะคือมันเกลียดกันมากอ่ะแล้วพอมันมีคดีนี้เนี่ยรัฐบาลตัดสินใจเอาจังหวะที่จับสปายจากโซเวียตได้เอาไปต่อรองเพราะว่าฝั่งนู้นก็มีสปายตัวเองโดนจับอยู่ที่โซเวียตอยู่เหมือนกันใช้เป็นเหตุการณ์ในการต่อรองทางการเมืองแต่ก่อนที่มันจะผ่านการต่อรองระดับรัฐได้เนี่ยมันต้องเคลียร์คดีให้ได้ก่อนแล้วในเรื่องเนี่ยก็คือเรื่องของผู้ต้องหาคนหนึ่งที่เป็นสปายจากต่างประเทศแล้วเป็นคนที่คนทั้งชาติเนี่ยอยากจะแบบเผาอ่ะอยากจะไอเชี่ยมึงเป็นสปายจากโซเวียตเหรอมึงควรจะโดนเสียบตูดประจานไอเด็กเหี้ยตัดคอตัดหัวแม่งไม่ให้ไก่แดกอะไรประมาณนี้คนไม่แบบเดือดดาลมากแล้วแม่งไม่มีใครรับหน้าที่เป็นทนายให้ไอ้เหี้ยเพราะว่าคนเขาเกลียดกันหมดแต่ว่าแม่งมีผู้ชายคนหนึ่งก็คือทอมแฮงค์เนี่ยในเรื่องนะแต่ว่าตัวในความเป็นจริงมันก็มีตัวละครของเขาบอกว่าในมุมของผู้ต่อสู้ทางกฎหมายแล้วอะมันเป็นคนละเรื่องกับว่าเขาทำผิดหรือทำถูกเขาควรจะได้รับสิทธิ์ในการต่อสู้อย่างเท่าเทียมก็เลยรับอาสาสมัครเป็นทนายคนอเมริกันที่จะว่าความให้กับสปายแล้วแม่งคือแม่งสู้สุดใจพี่บอกก็คือสู้เพื่อสิทธิ์ของคนคนหนึ่งอะทั้งที่คนเนี้ยคนทั้งโลกคนทั้งประเทศอะอยากจะให้แม่งโดนเสียตูดประจานแล้วก็คือเป็นเรื่องราวของทนายจากที่เป็นทนายเหมือนทนายประกันโง่ๆคนหนึ่งอะแล้วมึงโดนมาเล่นเคสยากอะแล้วชีวิตมึงโดนข่มขู่ฆ่าโดนติดตามครอบครัวมึงโดนแบบว่าบุกรุกอะไรอย่างเงี้ยกับการยืนหยัดเพื่อเป็นทนายถ้าเกิดถามผมเลยว่าภาพยนตร์ทนายเรื่องไหนมันเข้ามาในหัวเนี่ย Bridge of Spies ผมอยากไปแนะนำให้คนทั้งบ้านไปดูเคยได้ยินไหมพี่บวงเรื่องนี้มีเข้าหัวบ้างไหมเคยได้ยินแต่ว่าไม่เคยดูแต่คอนเซ็ปต์มันน่าสนใจอยู่นะคอนเซ็ปต์น่าสนใจมากพี่บวงกับการเป็นทนายที่ต้องสู้กับพี่บวงไหวปะล่ะที่จะต่อสู้กับแรงกลด่าของคนทั้งชาติมองว่ามึงเป็นไอ้ขายชาติไอ้บวงไอ้เหี้ยไอ้ชั่วไอ้หนวดไอ้เหี้ยทำไมไปว่าความให้คนแบบนั้นทำไมไปแล้วสุดท้ายสู้ชนะด้วยสัตว์แม่งโดนปล่อยตัวไปอะไรอย่างเงี้ยคนแม่งก็ยิ่งเดือดดาลแต่ว่าทนายก็แบบนี่คือจรรยาบรรณวิชาชีพทนายพี่บวงมีอะไรจะพูดไหมประเด็นนี้สุดท้ายคือหนังมันทำมาจากเรื่องจริงใช่ไหมล่ะใช่แล้วทนายคนนั้นเขาใช้ชีวิตต่อยังไงเขาแบบว่าโดนสังคมเกลียดชังหรือว่าสังคมยอมรับว่ายังไงเขามีแบบว่าเล่าประวัติต่อไหมไม่มีเล่าประวัติต่อแต่ถ้าให้เดาเหมือนกับ
พวกหนังชีวประวัติโดยทั่วไปก็คือ มันก็จะมีกระแสด่ามึงอยู่อีกสักพักหนึ่งอะแล้วสุดท้ายมันก็จะเหนื่อยแล้วมันก็จะหายซาไป ถ้ามึงไม่โดนอะไรซะก่อน อืม อืม มันก็เป็นลักษณะนั้น อื อะ ม พี่บุ๋มมีจรรยาบรรณอะเข้าใจไหมกับการทำอะ ก่อนจรรยาบรรณนี่อุ้ยขอบคุณสัญญาด้วยนะครับ สัญญานะครับพี่บิ๊กบ่วงเอาน้ำแข็งในแก้วประคบเท้าได้นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ คืออะไรวะ สัญญาไง คุณหมออ่ะ อ๋อคุณหมอ ก็ คุณหมอ หมอ ดู หมอเต้เขาดูรายการเราไงก็อย่างที่บอกเขาน่าจะดูอยู่ตะกี้ ขอบคุณมากครับ ที่ คุณ บ ห อ ม ก อ ว่าไม่ได้เอาอะไรมาประคบเลย เมื่อกี้มีคุยเรื่องน้ำอสุจิไปเล็กน้อยหมอว่าคุณหมอจะไม่ตกใจนะฮะ คุณหมอก็น่าจะชินแล้ว ชินแล้วนะคุณหมอ แต่ไม่น่าจะชินเห ก็ มือนกับวิธีการพูดเราไม่เหมือนกันโอเคอะว่าไง คือผมว่าแต่ละคนมันก็จะมี value ในชีวิตต่างกันไง ก็ถ้าสมมุติว่าเรายึดติดกับ value อะไรสักอย่าง แล้วเราเชื่อมั่นว่า สิ่งที่เราคิดมันถูกแล้ว ผมว่ามันก็คงไม่แปลกที่เราจะทำสิ่งนั้นนะ ต่อให้คนจะก่นด่าเราแค่ไหนอะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเยอะในที่เมืองไทยอะถ้าเกิดมึงเป็นทนายที่เลือกข้างไม่ดีอะมึงโดนแบบชาวบ้านยังไล่ด่าไล่ประณามอะไรมึงเงี้ย เยอะอ ผม ยู่ ก็มีความเชื่อนะ ว่า ผมก็เลือกข้างนะ จริง ๆ อะ ข้างอะไร แล้วผมก็ยืนหยัดกับสิ่งที่ผมเลือกถึงแม้ว่าคนจะด่ามากแค่ไหน คือ ผมเชื่อว่า มันเป็นเรื่องปกติของผู้ชายอะที่มันจะมองนมผู้หญิงอะ โอ้ย อ้าว อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์นี้มันก็เกิดขึ้นไปแล้วนะ นี่ผมไม่ได้สร้างด้วย พี่บวง ผ ส ม ร้าง เชื่อ ใหม่ มั่น แล้ แล้ว วผมยืนหยัดในสิทธิของผู้ชายที่จะสามารถมองนมผู้หญิงได้ ถึงแม้ว่าคนจะมาด่ามากแค่ไหน แต่ผมก็ยังยืนหยัดนะ ต่อสู้เพื่อสิทธิในการมองนมของผู้ชายทุกคน เป็นจรรยาบรรณของการเป็นผู้ชายเหรอ มันก็ไม่เชิงเป็นจรรยาบรรณของอะไรทั้งนั้นน่ะ มันเป็นแค่ value ที่ผมให้มูลค่าไง ทำไมถึงให้มูลค่ากับ value ตรงนี้ ก็ผมชอบมองนมอะพี่บิ๊ก ผม แล้วผมก็เชื่อว่าหลาย ๆ คนก็ชอบมองนมเหมือนกัน ผมก็ชอบมองนมเพียงแต่ว่าต้องมองแบบมีมารยาทนิดนึง ก็ต้องถามไงว่าถ้าสมมุติว่าพี่บิ๊กจะรู้ตัวว่าจะโดนด่า โดนกดด่า โดนแชร์ไปด่าอย่างเงี้ยพี่บิ๊กจะแบบว่ายอมถอยร่นไหมแล้วก็แอบมองแบบโอเคเราไม่มองก็ได้แต่แอบมอง หรือ คือ พี่บิ๊ก ผม จะทุบโต๊ะแล้วบอกไม่ได้คือมึงจะด่ากูยังไงกูก็ไม่สนแต่กูจะมองอ่ะ มันก็ต้องเวทดูว่าสิ่งที่เราต่อสู้อยู่อะมันมีน้ำหนักมากน้อยแค่ไหนใช่ไหมล่ะว่าเฮ้ยไอ้เฮียมันคุ้มหรือเปล่า อย่างผมเนี่ยผมก็พูดตรงๆว่าเชื่อจุดยืนผมก็ชอบดู แต่ผมแบบดูแบบพีกิ้งไงเชื่อแบบดูแบบแอบดูอะดูแบบเจมเนื้อเจมตัวไม่ดูแบบประเจิดไงแล้วก็มีวิธี ผ การ ม ดู ก็ไม่ได้บอกให้ไปจ้องนะ คือมันก็ดูปกติอ่ะ มันก็แบบหันไปหันมาแบบโอ้ยนมสวยดีนะเนี่ยแบบเนี้ย มันก็มองแบบคนปกติหรือเปล่า มันไม่ใช่แบบนั่งซูมอยู่งั้นค้างอยู่งั้นอะไรเงี้ย สมมุติแบบว่าแม่งเข้ารถไฟใต้ดินไปอ่ะ ผู้หญิงเขายืนอยู่อย่างเงี้ยพี่บิ๊กก็ไปยืนอย่างงี้ มันก็ไม่ใช่ความหมายที่ผมจะสื่อ ก็ผมก็เป็นตัวของผมเต็มที่อ่ะผมก็บอกให้รู้ว่าจุดยืนผมแบบนี้ แต่ว่าโอ้โหใจที่มึงต้องสู้กับคนที่เกลียดมึงอีกมากมายอะพี่บ่งพอจะแบบเข้าใจความรู้สึกของทนายในเรื่อง Bridge of Spy ป่ะล่ะ มันก็พอจะเข้าใจว่าผมก็โดนแชร์ไปด่าใน Twitter เยอะอะ แต่ว่าผมก็ยังยืนหยัดว่าเฮ้ยมันไม่ผิดนะการมองนมอ่ะ มองลงไม่ผิดนะแฮชแท็กแล้วฝั่งตรงข้ามเขาแฮชแท็กอะไรไอ้บุงไอ้เฮียอย่างเงี้ยแฮชแท็กฝั่งตรงข้ามอะไร เขาก็ไม่มีแฮชแท็กเขาก็ใส่แฮชแท็กมองนมไม่ผิดแต่เขาก็มาด่านั่นแหละ แฮชแท็กไอ้บวงประมาณเนี้ยหรือเปล่าวะ เขาแค่แฮชแท็กว่ามองนมไม่ผิดแล้วก็แบบด่าแบบไอ้บ่วงแม่งเฮียความคิดชายแท้ men are trash อะไรแบบเนี้ยเมื่อก่อนมันจะมีคำนี้ไงเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยใช้กันแล้ว men are trash เนี่ย พี่บวงโดนไปรู้สึกว่าตัวเองเป็นขยะไหม ก็ไม่ได้รู้สึกนะ เจ็บปวดไหม ไม่ก็ยังมองนมอยู่ดีอะ พี่บวงเป็นคนหื่นกามไม่หว่าเชี่ย เอายอมรับผมเป็นคนอารมณ์ทางเพศค่อนข้างเยอะอะมันก็เป็นความจริงที่มันเราก็ปฏิเสธไม่ได้ป่าวะ ต้องไปหาหม จะ อ ทำไง หาหมอไหม อารมณ์ทางเพศเยอะมันไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะพี่บิ๊ก อืม เราก็ยังควบคุมได้เราก็คือ
คนที่แบบว่าสมองเขาอาจจะสามารถทำงานได้ไม่เต็มที่เขาได้ยินผมพูดว่าผมเป็นคนมีอารมณ์ทางเพศเยอะแล้วเขาก็จะแกะแพทเชื่อมโยงไปว่าเอ้ยมึงโรคจิตมึงไม่ปกติมึงจะไปทำร้ายคนอื่นมึงจะไปข่มขืนคนอื่นว่าไม่ใช่ อืม ผมก็อารมณ์ทางเพศเยอะผมรู้ตัวมันก็มีวิธีการจัดการ อืม แต่แบบว่าคุณอาจจะสมองมันทำงานไม่ถูกต้องหรือเปล่ามันไปคิดแบบนั้นผมว่ามันก็อันนั้นมันก็เป็นเรื่องของเขาไงมันไม่ใช่เรื่องของเราอ่ะ อืม ก็ทำอะไรก็ได้ฮะที่ไม่เดือดร้อนผู้อื่นอ่ะใช่ไหม ใช่ ผมว่าอีกอย่างหนึ่งคือคนอาจจะเข้าใจผิดคือการที่ผมบอกว่าผมชอบมองนม มันก็ไม่ได้หมายความว่าผมจะไปไล่มองนมทุกคนนะ อืม เพราะว่าในเรื่องของนมอ่ะ มันก็มีนมที่สวยกับนมที่ไม่สวยอะ โอ้ มันก็ไม่ใช่ว่าผมจะไปมองนมทุกอันผมก็ต้องชอบมองนมสวยๆถูกปะ แล้วนมที่ไม่สวยเป็นยังไงพี่บวง พูดนี่เหยียดนะ เหยียดนมนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่านมไม่สวยเป็นไง แต่ปกติผม อ้าว เลื่อนดูใน Facebook ผมดูในเว็บโป้อะส่วนใหญ่เขาก็คัดมาแล้วไง ผมก็ดูพวกนั้นแหละ ผม อ้าว ก็ แล้ว ไม่ได้ไปนั่งคือถ้าสมมุติว่าอยู่ๆผมอยากพูดกันตามตรงแบบตามชีวิตจริงอ่ะอยู่ๆผมแบบว่าเฮ้ยอยากจะเห็นนมสวยๆสักอันหนึงอ่ะผมจะเลือกเฮ้ยอาบน้ำแต่งตัวเดินออกจากบ้านไปสยามแล้วก็ไปนั่งมอง หรือว่าผมจะเปิดเว็บโป้ผมเลือกเปิดเว็บโป้ อ้าว ผมไม่ได้จะออกไป ผมว่านั่งดูไอ้ชื่อคนนี้ไม่สวยว่ะคนนี้สวยเฮ้ยโอ้โหมึงเดินช้าๆหน่อยดิมันไม่ใช่อย่างนั้นผมก็ดูที่บ้านอ่ะ ดูอยู่บ้านนะ ออกไปก็จะได้ไม่ต้องดูแล้วเราต้องว่าตุนมาให้แบบให้เพียบพร้อม ใช่ คือบางครั้งเขาก็จะแบบ เฮ้ย โอ้โห ไอ้บ่วงแม่งคนแบบนี้มีอยู่ในสังคมเหรอวะ กูไม่กล้าออกจากบ้าน กูกลัวอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวก่อน คือผมไม่ได้สนใจหรือพิศวาสอยากจะดูคุณด้วยซ้ำ คุณอาจจะเข้าใจผิด นึกออกใช่ไหมมันมีคนพิมพ์แบบนี้เยอะช่วงนั้นน่ะ แต่บางทีผมก็แบบสำคัญตัวผิดไปหรือเปล่าบางทีอ่ะ หรือนมมึงไม่สวยหรือเปล่า มึงต้องดูนมมึงด้วยอะไรประมาณนี้เหรอ ไม่นมเขาอาจจะสวยผมก็ไม่รู้ไงแต่ว่าคือคนส่วนใหญ่มันเดินเขาก็ใส่ยกทรงใส่เสื้อ ผมมาดูเว็บโป้เนี่ยมันก็เห็นจุกนู่นนี่นั่นเขาถอดหมดใช่ไหม อ่า คือผมเดินดูแบบเอ้ยคนนี้นมใหญ่นะแต่ว่าเอ้ยจุกสีอะไรไม่เห็น มันก็ไม่ใช่ไงเราดูเราก็แบบดูในเน็ตอะไรอย่างเงี้ยบางทีอะ พี่บวงคิดยังไงเดี๋ยวนี้บรารุ่นใหม่ๆที่อเมริกาเขาออกมาใหม่อะตอนแรกเนี่ยบราเนี่ยมันมีหน้าที่อย่างเดียวคือเหมือนกับว่าพยุงทรงถูกไหมอันนั้นคือหน้าที่แรกๆของมัน แล้วพอหน้าที่ที่สองที่มันมีก็คือมันมีฟองน้ำเพื่อปิดหัวนม ไม่ให้เห็นหัวนมไม่ให้มันโป๊เกิน อืม แต่ว่าคนยุคหลังๆเนี่ยแฟชั่นชุดชั้นในเนี่ย มันกลายเป็นว่าตอนนี้มันคือว่าคนมันอยากโชว์หัวนมแล้ว มันก็เลยมีการทำหัวนมปลอมออกมาตรงนอกบราอีกทีนึงเป็นชุดชั้นในที่ใส่แล้วเห็นหัวนม พี่บุ๋มชอบซีรีส์นี้ไหมมาแล้วนะ ก็คือมันจะเป็นเสื้ออีกทีหนึ่งแล้วก็เห็นว่ามันมีหัวนม แต่ว่าไม่เห็นสีหัวนม ใช่ก็คือเป็นเสื้อในที่ปิดหัวนมจริงมึงแต่มีหัวนมหลอกเพื่อให้มันดูเซ็กซี่ แต่ว่าไม่ใช่หัวนมจริงจีเนียสไหม แล้วถ้าอย่างนั้นทำไมไม่โชว์หัวนมไปเลยอ่ะหัวนมจริงอาจจะไม่สวยเท่าหัวนมปลอม อาจจะอยู่คนละตำแหน่ง อืม คิดว่า แล้วพี่บุ๋มคิดว่าเป็นแฟชั่นที่จีเนียสไหมดีไหมตอบโจทย์ไหม ก็ดีนะ ตอบโจทย์นะ ตอบ สำ โจ หรับ ทย์ คน นะ ที่อยากโชว์หัวนม แต่ว่าหัวนมอาจจะไม่สวยไม่มั่นใจในหัวนมตัวเอง หรือว่าบางทีคือหัวนมมันไม่ได้แข็งตลอดไงหัวนมมันก็นุ่มนิ่มใช่ปะมันก็โดนเสื้อบี้เข้าไปอ่ะแต่ว่าเราอยากโชว์หัวนมไง อืม แล้วก็เป็นแบบหัวนมที่มันเป็นซิลิโคนนูนๆขึ้นมาเลยมันก็ อ้าว โช แล้ว ว์ขึ้นมา สมมติพี่บุ๋มเจอเนี่ยดิวไปเนี่ยสเวิร์ฟเกิร์ฟเนี่ย แบบไหนพี่บุ๋มแบบว่าไม่ถูกใจระหว่างคนที่แบบปกติ กับมารู้ทีหลังว่าอ้าวเชี่ยหัวนมที่ออกทางด้านนี้ปลอมเนี่ยมันทำให้พี่บุ๋มรู้สึกโดนโกหกโดนทำร้ายจิตใจไหมถ้าเกิดว่าใช้บรารุ่นเนี้ย มันก็ไม่นะ คือผมก็อาจจะมีความคาดหวังไงว่าเอ้ยหัวนมเขาน่าจะเป็นแบบนั้นแบบนี้ในจินตนาการเพราะมันแบบมันเห็นผ่านเสื้อ แต่ว่าพอถอดออกมาแล้วแบบอ้าวหลอกกันนี่หว่า แต่มันก็ไม่เป็นไรเราก็มองข้ามจุดนั้นไปได้ มันอาจจะเสีย โต ความ ผู้ รู้ ใหญ่ สึกนิด นะ นึง นี่คือคนเป็นผู้ใหญ่มีความรับผิดชอบเนี่ยเขามองข้ามเรื่องเล็กๆน้อย มองข้ามจุดนั้นไปได้ ๆถ้าเกิดว่า คือ เปิด มันเหมือนสีหัวนมมันเหมือนเป็นโบนัสแต่พี่บิ๊ก
คือแล้วแบบเปิดมาแล้วแบบมันโอ้โหสีหัวนมมันสวยจังเลย มันก็เป็นโบนัส แต่ว่าถ้าสีหัวนมมันไม่ตรงตามที่เราคิดไว้อะมันก็แบบรู้สึกเฟลนิดหน่อย แต่เรานิดห ก็ น่อ ค ย งไม่ได้จะบอกว่าแบบเฮ้ยเธอกลับเหอะเราไม่ชอบสีหัวนมเธออะไรแบบ ไม่ เนี้ย มีปัญหาพี่บวงก็ลุยต่อเต็มที่ต่อคนละเฉดไม่เป็นไร มันก็เป็นแบบนั้นอะ ถ้าเกิดว่าเปิดมาแล้วแบบว่า สีหัวนมตรงนะ แต่ว่ามีหัวนมอยู่ประมาณ48 เม็ดรอบเลย แต่สีตรงงี้ได้ไหม อันนี้มีปัญหาไหมหรือไล่กลับ ผมก็คงถามว่าเธอเป็นมาตั้งแต่เกิดเลยเปล่าวะหรือว่าอันนี้เธอไปศัลยกรรม มันตั้งแต่เกิดเลย เปิดมาก็มีหัวนม48 เม็ดเนี่ยเบียดกันเนี่ยเหมือนดอกเห็ดเหมือนดอกกระหล่ำอ่ะมันไม่กินบรอกโคลี่ โอ้โหเป็นผมคงไม่ไล่กลับอ่ะผมคงมีคำถามเยอะเลย ผมคงแบบ อันไหนมันเสียวบ้างอะอะไรเงี้ย เชี่ยไม่ทราบ เฮ้ย พี่บวง ตัวนี้ ลุย เสียวเหรอตัวนี้เสียวโอ้โหอะไรแบบเนี้ย ใครมีหัวนมเป็นดอกกระหล่ำแล้วบอกเลย มันทำให้คนอย่างพี่บวงตื่นเต้นนะ ไม่ผมเป็นคนที่ผมใจเขาใจเราคือผมก็ต้องพูดตามตรงว่าร่างกายผมก็ไม่ได้เพอร์เฟกต์ คือถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนที่แบบโอ้โหมันอะไรกับสีหัวนมขนาดหัวนมเยอะขนาดนั้นน่ะ แล้วตัวคุณเพอร์เฟกต์เหรอ สมมติว่าคุณแบบ โอ้ โอ้โหหัวนมไม่สวยเลยอ่ะคุณไปบ่นเขาคุณถกกระเจียวมาเขาก็แบบโอ้โหมึงมาทำเป็นบ่นหัวนมกูหำมึงใหญ่มากอ่ะโอ้โห เออ กูจะพิศวาสมึงอะไรขนาดนั้นน่ะแม่งแค่นิ้วก้อยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องใจเขาใจเราถูกป่ะคนเรามันร่างกายมันไม่ได้เพอร์เฟกต์ทุกส่วนทุกคนน่ะ ต่อให้แบบว่าคนนี้จะแบบว่าส่วนนั้นสวยส่วนนี้ดีมันก็ต้องมีส่วนที่มันอาจจะไม่ถูกใจคนอื่นบ้างอ่ะ เราก็ต้องมองข้ามกันไป ใช่ไหม แล้วก็ไปมุ่งสู่เป้าหมายที่เราตัดสินใจมาร่วมทางเดินด้วยกันถูกไหม ใช่ มันก็ใจเขาใจเรานะ สุดท้าย มาจบด้วยคำคมนะไอ้เชี่ยโหดจัดพี่บวง อืม เป็นสิ่งที่ดีนะ ผมแนะนำให้ทุกคนเอาไปปรับใช้นะใจเขาใจเรานะ ใช่ อย่าไปมีปัญหามากก็ในเมื่อมันมาถึงข้างบนแล้วอ่ะลุยต่อไปพี่น้อง ใช่ครับ ผมว่า เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่มีคนฝากมาให้พูดให้ถามสักเล็กน้อย2 อาทิตย์ละเรื่องนี้ แต่ว่าผมว่ามันน่าจะเป็นปัญหาที่มันเลื้อรังมาอันนี้ถามคนทั้งบ้านแล้วกันนะเขาสัมผัสเหมือนกับบุคคลท่านนี้หรือเปล่าที่เขาส่งเรื่องมากับปัญหาวงการแพทย์พี่บวง วงการแพทย์เมืองไทยเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยเมืองไทยมาอยู่ในสภาวะระบบข้างหลังบ้านของการรักษาจากภาครัฐเนี่ยมันลวนเละเทะมั่วซั่วตัวเหล็กไม่หมดแล้วพี่บวง แพทย์จำนวนมากเนี่ยทยอยลาออกจากในส่วนงานรัฐไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่อยากเป็นหมอนะแต่เพราะว่าไอ้ระบบจัดการมันก็แย่งกันระบบห่วยไม่มีประสิทธิภาพคนที่มีอำนาจบุคลากรอาวุโสก็แบบว่าไม่อัปเดตตัวเองอะไรเงี้ยแล้วไอการทำงานที่แย่เนี่ยมันก็ไปสร้างเหมือนโอเวอร์โหลดเวิร์กโอเวอร์โหลดให้กับคนที่มันเป็นแพทย์ในส่วนของภาครัฐอะพี่บวงใจอยากจะช่วยนะเว้ยใจแบบไม่ได้ซีเรียสมากเลยว่าเราต้องแบบมีคุณภาพชีวิตดีหรือเปล่ามึงก็พร้อมที่จะแบบทำงานแบบหามรุ่งหามค่ำอะแต่กลายเป็นว่าไอ้เชี่ยมึงยิ่งใช้ชีวิตอย่างนั้นไปอะระบบมันยิ่งแย่ทุกอย่างแม่งก็ยิ่งเหนื่อยไปมากกว่าเดิมแล้วเขาบอกว่าหลังๆเนี่ยพอมันคุยกันไปมากๆว่าไอ้ระบบอย่างนี้มันไม่แก้ใช่ไหมมันก็ลามเข้าไปสู่หูของคนรุ่นใหม่พ่อแม่หลายคนก็เริ่มไม่แนะนำให้ลูกไปเรียนแพทย์แล้วนะบอกว่ามันมีรุ่นก่อนหน้านี้มันบอกมานะว่าถ้ามึงบ้านไม่รวยจริงนะหรือว่ามึงไม่สามารถซัพพอร์ตตัวเองได้มึงได้แบบโรงพยาบาลเอกชนดีๆนะมึงไปโดนโรงพยาบาลแบบรัฐงี้นะโอ้โหมันใช้งานมึงเยี่ยงทาสเลยอะไรเงี้ยเขาก็พูดกันอะแล้วจนปัจจุบันนี้เนี่ยไอเชี่ยบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยมันยิ่งทิ้งห่างกับจำนวนความต้องการมากขึ้นไปเรื่อยๆคนก็ไม่อยากจะเรียนละอันนี้ไม่ใช่แค่ว่าคนทำงานอยู่ทำงานไหวไหมนะไอรุ่นเติมก็ไม่ค่อยมีแล้วมันมีข่าวถึงขนาดที่กลุ่มแบบอะไรอะราชภัฏอะเขาเริ่มจะเปิดตัวคณะแพทย์ของเขาเองแล้วอะไรเงี้ยเขาอยากจะผลิตบุคลากรทางการแพทย์จากกลุ่มเด็กราชภัฏก็มีข่าวขึ้นมาซึ่งผมไม่รู้ว่ามันได้ไหมหลายคนก็วิจารณ์รีวิวว่าแบบมึงแก้ปัญหาไม่ตรงจุดมึงมาผลิตแพทย์แบบนี้แต่มึงไม่ไปแก้ที่ระบบอะคนเอาเข้าไปขนาดไหนคนมันก็แบบดีดตัวออกอะไรประมาณนี้พี่บวงแล้วในส่วนที่เขาอยากจะแนะนำแล้วก็เหมือนกับว่าถามความคิดเห็นพี่บวงด้วยว่าเรา
เคยใช้บริการแพทย์รัฐไหมแล้วเรารู้สึกว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนในมุมเรา เท่าที่เราเห็นจากตาเราก็ได้ที่แบบ คุณเห็นหรือเปล่าว่าบุคลากรทางการแพทย์ในของส่วนภาครัฐไม่ว่าจะเป็นพยาบาลหรือหมอเนี่ยโหเหี้ยแบบเขาทำงานกัน มึงเห็นแล้วมึงรู้สึกว่าชีวิตมันไม่ควรจะอยู่อย่างนี้ได้อีกนานอ่ะ มันควรจะต้องได้รับการชดเชยหรือว่าการผ่อนหรือการช่วยมากขึ้นอะไรเงี้ยพี่บวง ก็เอ่ผมพูดตามตรงว่าเกิดมาผมไม่เคยไปโรงพยาบาลรัฐเลย เพราะว่าส่วนตัวผมโชคดีตรงที่ผมเป็นคนที่ร่างกายค่อนข้างแข็งแรงคือผมแทบไม่ป่วยผมแทบไม่ไปหาหมอเลย แต่ว่าถ้าไปหาหมอก็จะไปหาคลินิกใกล้ๆบ้านส่วนใหญ่มันก็แบบป่วยเป็นหวัดนิดๆหน่อยๆอ่ะนึกออกใช่ไหมเราไม่จำเป็นต้องไปโรงพยาบาลอ่ะแล้วคลินิกมันก็เป็นคลินิกเอกชนอะไรอย่างนี้แหละ แต่ว่ากับประสบการณ์ที่ผมเคยไปโรงพยาบาลรัฐอ่ะคือผมพาพ่อผมไป พ่อผมอ่ะเขาเป็นคนแบบประหยัดเงินมาก แล้วตอนที่เขาจะไปตรวจร่างกายอะเขาไม่ยอมไปโรงงานเขาไม่ยอมไปโรงพยาบาลเอกชน มันก็เลยได้ไปเห็น คือเรียกว่าเมื่อเทียบกับตอนที่ผมเป็นไอ้นิ่วอ่ะ แล้วผมไปโรงพยาบาลเอกชนอ่ะ แม่งคนละเรื่องเลย ต่างกันขนาด คื ไหน อไปโรงพยาบาลเอกชนอ่ะ แค่เดินเข้าไปอ่ะ แอร์แม่งก็เย็นแบบว่าตั้งแต่หน้าทางเข้าตั้งแต่ตรงล็อบบี้แล้วอ่ะแอร์แม่งเย็นเจี๊ยบล็อบบี้โล่งๆมีแบบว่าพยาบาลยืนอยู่แม่ง20-30 คนคนไข้เดินไปเดินมาแม่ง4-5 คน คือไปโรงพยาบาลรัฐอ่ะยังไม่ทันเดินเข้าไปในตึกเลยนะข้างหน้าแม่งมีเก้าอี้งานวัดอ่ะวางแล้วคนมันก็ยืนเรียงกันเป็นตับเลยอ่ะแล้วก็มียามแบบว่าคอยบอกให้คนเดินไปนั่งตรงเก้าอี้อ่ะยังไม่ได้เข้าไปข้างในอ่ะแบบยืนร้อนๆอยู่ข้างถนนอ่ะแล้วก็ต้องรอคิวจนเข้าไปข้างในคือแบบว่าแม่งคนไข้แม่งมหาศาลชิบหาย แล้วก็มีพยาบาลพยายามจัดเรียงให้คนไข้ยืนให้เป็นระเบียบอยู่ประมาณ4-5 คน แล้วตรงเคาน์เตอร์แบบว่าพยาบาลก็พยายามเรียกคนเรียกเบอร์อะนึกออกใช่ปะคือแค่เนี้ยมึงเอาจินตนาการแค่เนี้ยพยาบาลจาก2 โรงพยาบาลเนี้ยแม่งจะมีกระจิกกระใจอยากจะบริการมึงเหรอไอโรงพยาบาลรัฐอะ ก็ใช่ไง ไม่มีทาง ใช่ คือ ไง แม่งเหนื่อยชิบหายกับไอพยาบาลโรงพยาบาลเอกชนน่ะ ที่แม่งแบบว่านั่งแบบตากแอร์คือคุณเดินเข้าไปเขาก็แบบสวัสดีค่ะวันนี้เป็นอะไรมาคะคือเขาพร้อมที่จะให้บริการไม่ใช่เพราะว่าเขาเป็นคนดีกว่านะ แต่แค่สถานการณ์พื้นฐานน่ะ มันก็ทำให้พยาบาลทั้ง2 โรงพยาบาลเนี้ยแม่งพร้อมที่จะบริการต่างกันแล้วอ่ะ ใช่ใช่ นี่ยังไม่นับว่าคือเขาก็อาจจะมีเงินเดือนที่ต่างกันอีก นึกออกใช่ปะผมพูดตามตรงว่าแม่งเป็นแบบนี้จริงๆ คือผมไม่ได้จะโทษว่าใครถูกใครผิดนะ อันนี้พูดจากคนที่แบบว่ามีประสบการณ์เข้าไปใช้บริการก่อนเพราะตัวผมอะผมไม่ใช่บุคลากรทางการแพทย์หรือผมไม่ใช่คนในรัฐบาลที่ผมจะไปรู้เบื้องลึกเบื้องหลังอะไรหรอก เราพูดถึงประชาชนที่เราเห็นภาพตอนที่ไป แต่ว่าผมพูดตามตรงอันนี้เนี่ยผมก็ต้องชื่นชมพยาบาลแล้วก็คุณหมอที่โรงพยาบาลรัฐนะเพราะว่าคือผมเห็นว่าโอ้โหคือเขาต้องทำงานหนักมากแล้วก็คนไข้เยอะมาก แต่ว่าผมพูดตรงๆว่าผมก็ไม่เคยเจอไอ้แบบว่าคนที่ทำหน้าบึ้งใส่หรือว่าทำตัวเฮงซวยพูดแบบขอไปทีนะสุดท้ายคือผมเห็นว่าต่อให้เขาเหนื่อยขนาดนั้นน่ะพยาบาลเขาก็ยังพยายามtreat เราเป็นเหมือนคนไข้นั่นแหละหมอเขาก็ยังtreat เราเป็นเหมือนคนไข้คุยกับเราปกตินั่นแหละแต่ผมแค่พูดว่าพอเปรียบเทียบ2 สภาพแวดล้อมเนี่ยมันก็พอจะเห็นได้แหละว่าสภาพแวดล้อมไหนอ่ะคนมันพร้อมให้บริการเราดีกว่า แค่นั้นสำหรับมุมผมคือที่ผมนั่งคุยกับคนที่เขาอยู่ในวงการนี้แล้วเขาอยากจะระบายเรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันพูดคุยกันหลากหลายสาเหตุถึงปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วเขาก็ได้แต่นั่งสงสารพวกเดียวกันเองโดยที่แบบว่าสภาพสังคมทุกวันนี้เรากำลังใช้ประโยชน์จากคนที่เขาเป็นคนอบอ้อมอารีเป็นคนจิตใจดี อยู่จำนวนมากแต่ว่าพวกเขาอ่ะจะไม่ไหวแล้วเขาต้องการแบบได้เสียงส่งไปหน่อยว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมึงรู้ไหมว่าระบบข้างหลังอ่ะมันทำงานกัน คือเราก็ยังพอเรานึกภาพรวมให้วงเราก็อยากอยู่ในประเทศที่มันมีระบบไอ้รักษาพยาบาลคนแก่คนเฒ่าคนไม่มีตังค์คนยากไร้เรารู้สึกว่าไอ้เชื่อประเทศมันจะบริหารไหวหรือเปล่าไม่รู้ว่าแต่ว่าการที่มันมีระบบนี้ได้มันก็เป็นเรื่องที่ดีไงเหมือนกับที่ผมอยู่ที่ไต้หวันอ่ะ
คือระบบการรักษาพยาบาลเขาดีอันดับต้นๆของโลก แต่ว่าก็แบกค่าใช้จ่ายกันชิบหายไปป่วงเลยนะคือ กินเงินส่วนกลางไปเยอะมาก แล้วที่เขาบ่นกันในเรื่องของประเทศไทยก็คือ อย่างที่เรารู้ๆกันก็คือไอ้ตัวโครงการ30 บาททุกโลกนี่แหละ คือมันเป็นโครงการที่ดีไงแต่ว่าระบบการจัดการภายในข้างหลังอ่ะมันยังมีปัญหาอยู่อีกมาก แล้วพอมึงไม่สามารถแก้ปัญหาอันไหนอันดึงได้เลยอ่ะมันก็อาจจะแบบส่งผลกระทบลูกโซ่เป็นปัญหาไปถึงที่โรงพยาบาลรัฐเลยอันนี้ผมแชร์อย่างนี้ดีกว่าว่าที่ไต้หวันเนี่ยไอ้เรื่องระบบการเบิกจ่ายสุขภาพเนี่ยดีมากดีกว่าที่ของไทยเราทำไปได้เยอะแต่ว่ามันก็แลกมาพร้อมกับการบริหารจัดการที่ยากมากๆแล้วก็กินเงินของส่วนกลางไปเยอะมากแต่ว่าของเขาเนี่ยเขาจะลดภาระโรงพยาบาลรัฐโดยการอุดหนุนให้มีคลินิกไปเปิดใหม่เยอะๆแล้วให้คลินิกเนี่ยเอาเคสเล็กๆจากชาวบ้านไปให้เยอะที่สุดมึงต้องพยายามลดจำนวนคนไม่ได้เป็นเคสหนักเนี่ยเดินมาโรงพยาบาลให้ได้ไม่งั้นไอเทคนิคของการบริหารแบบสาธารณะทั้งหมดเนี่ยมึงจะดูแลไม่ไหวกับปริมาณโรงพยาบาลรัฐที่มึงมีเพราะฉะนั้นเนี่ยคลินิกมึงต้องแข็งแรงพี่บวงถ้าคลินิกมึงแข็งแรงเนี่ยคนมันใช้ชีวิตส่วนใหญ่มันไปเบิกยาหาอย่างเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจบได้ที่คลินิกมึงก็ไม่ต้องไปโรงพยาบาลซึ่งประเทศไทยเราเนี่ยมันก็มีคลินิกเยอะแล้วมันมีโครงการนึงที่ชื่อว่าคลินิกอบอุ่นพี่บวงเป็นโครงการที่ร่วมกับสปสช.คนหาเงินมาเติมในส่วนตรงเนี้ยเป็นค่าสวัสดิการในการดูแลรักษาความปลอดภัยรักษาคนแก่คนเฒ่าอะไรเงี้ยไอโครงการเนี้ยมันก็มาเข้าร่วมแต่ว่าพอมันเข้าร่วมเนี่ยมันเกิดปัญหาว่าระบบการบริหารข้างหลังเนี่ยมันไม่ดีแล้วมันก็มีคนมาเบิกจ่ายเยอะมากเกินไปพิเศษแล้วในส่วนของคนที่ทำคลินิกเนี่ยอยากจะไปเบิกจากรัฐเพราะว่าเข้าร่วมเรื่องนี้มีการจ่ายเงินล่าช้ากันแบบครึ่งปีนึงไอ้เชี่ยคลินิกส่วนใหญ่มันก็กระโดดออกมาจากที่โครงการนี้กันหมดพอกระโดดออกมาปุ๊บคนแก่คนเฒ่ามาคลินิกแล้วเบิกพวกแบบ30 บาทไม่ได้ก็เลยต้องกลับไปลุมมาตุ้มกันอยู่ที่โรงพยาบาลหลักกันอีกพี่โมนึกภาพออกไหมว่าปัญหาที่เขาแชร์มาคือยังไงแล้วอย่างเงี้ยคนมันก็ใช้สิทธิ์กันเยอะด้วยรักษาฟรีด้วยแล้วคลินิกก็รับเคสไม่ได้เพราะว่าถ้าผูกกับบริการของรัฐเนี่ยมึงเบิกเงินแล้วเงินมันไม่มาไอ้เหี้ยมึงขายของมึงเองเก็บเงินสดดีกว่าได้รับเต็มมันก็ออกจากโครงการกันหมดมันก็เลยระบบมันก็เลยรวมไปอย่างเงี้ยพี่ผมคิดว่ามันมีอะไรที่เราพอจะติชมหรือว่าส่งเสียงแทนพี่น้องที่ทำงานอยู่ในอุตสาหกรรมนี้ไหมก็ถ้าจะให้พูดตรงๆอ่ะก็รับกันไม่ได้อีกรับได้พี่วงเขามาเบาๆแล้วค่อยสอดเข้ามาอย่ากระแทกก็ไอตอนที่เขาเอาแบงค์500มาแลกกับเสียงของมึงอ่ะปัญหาไปไกลเลยว่ามึงก็ไอ้เฮียกูได้500 บาทแล้วกูก็กาแม่งเข้าไปบริหารอ้าวแล้วพอแม่งบริหารอย่างกับหมาหมอแม่งก็ชิบหายกันหมดโดนค้างจ่ายโดนกดขี่ให้ทำงานมึงที่เอา500 บาทไปแดกเหล้าไปฉลองไปดูดบุหรี่แล้วมึงก็ป่วยแล้วก็หมอช่วยหน่อยหมอไอ้ระบบแบบนี้อ่ะให้ไปอยู่จักรวาลไหนมึงระบบมึงก็พังหมดไอ้เหี้ยชีมันก็คือเรื่องเดิมมึงไม่ต้องเป็นคนไทยหรอกเป็นคนเหี้ยอะไรเป็นเอเลี่ยนอ่ะมึงก็ระบบนี้มันก็ไม่รอดอ่ะสุดท้ายมันไม่ได้อยู่ที่หมอเว้ยมันอยู่ที่คนบริหารจัดการอ่ะมันก็คือใครอ่ะก็คือคนที่เอา500 บาทมาให้มึงอ่ะแล้วมึงก็บอกก็เขาให้เงินมาแล้วก็ต้องการบอกไม่โดนแทงไอ้เหี้ยมันก็คือปัญหามันก็คือคนที่บอกว่าเอ้ยมันไม่ได้โกงหรอกไอ้พวกบาร์โค้ดเลยน่ะโอ้โหไม่ได้โกงไอ้พวกโกงกินพวกส้มเน่ามันจะมาแบบล้มนู่นนี่นั่นมันจะเข้ามาโกงไอ้พวกทักษิณนู่นน่ะลิ้นห่อเลยเป็นตาแดงแล้วก็แบบเอ้ยโอ้ตับแข็งแล้วแดกเหล้าเยอะไปหมอช่วยหน่อยหมอไม่ช่วยบอกไอ้เหี้ยหมอทำไมไม่ช่วยกูไอ้สัตว์กูเป็นคนนะ
มึงเป็นหมอมึงเรื่องรักษาคนไข้ได้ไงวะไอ้เหี้ย มันเป็นวงจรอุบาทแบบถ้าเกิดว่าพี่บวงเล่ามาแบบเนี้ยอันนี้คือความ พวกเหี้ยนี่ให้เป็นเอเลี่ยนกูว่ามันก็ตายอยู่ดี แล้วมันจะไปแก้เอาทางแก้พี่บวงทางแก้มันอยู่ตรงไหนมันตรงเนี้ย ไม่มีทางแก้พี่บิ๊ก บางคนเขาบอกว่าหรือมันเป็นเพราะว่าคนไทยอะมันเห็นแก่ตัวชอบแบบว่า ชอบไปเบิกชอบไปเอาเปรียบรัฐมันถึงไม่มีอะไรแจกฟรีได้เพราะคนมันแบบคนมันโลภอ่ะเขาพูดถึงคนไทยเป็นคนโลภชาวบ้านเป็นคนโลภอย่างนี้มันเห็นเป็นปัญหาด้วยไหมส่วนหนึ่งไหม ผมว่ามันก็อาจจะเป็นปัญหาส่วนหนึ่งนะ แล้วทำไง มันก็ทำอะไรไม่ได้อะก็มันโลภคือสุดท้ายอะพอมาคิดแต่มันง่ายมากเลยเว้ยมึงแค่ลองเปรียบเทียบในมุมที่เอ็กซ์ตรีมที่สุดไปเรื่อยๆแล้วมึงก็จะเห็นภาพว่ามันแก้อะไรไม่ได้แล้ว มุมที่เอ็กซ์ตรีมที่สุดมึงก็ลองคิดว่าถ้าประเทศนี้มีหมอแค่คนเดียว มึงคิดว่าหมอมันจะสามารถรักษาคนไข้ทุกคนได้ไหมทำไม่ได้ถูกปะซึ่งตอนนี้ปัญหามันคือหมอแม่งไม่พอถูกปะ เพราะฉะนั้นอ่ะมึงก็คิดตามหลักโลจิกง่ายๆก็คือมันก็ต้องมีคนที่มันไม่มีหมอรักษาแล้วมึงก็ตายไปซะ เข้าใจแล้วก็คือไปอย่างที่มันควรจะไปแล้วก็ในเมื่อมันแก้เฮี้ยอะไรไม่ได้ แล้วก็ปล่อยระบบแม่งพังไป จนกว่ามันจะต้องแบบว่า ถูกบีบให้มึงต้องกลับแก้ไขอะไรบางอย่าง รอ อย่างนั้นเหรอใช่ไหม ใช่ โอเคเข้าใจ ก็ แล้ ถ้าว สมมุติว่ามึงนับถือศาสนาอิสลามกูก็ต้องบอกว่า อันนี้มันเป็นประสงค์ของพระอัลเลาะห์ ถ้ามึงนับถือศาสนาคริสต์กูต้องบอกว่ามึงก็ล้างบาปแล้วมึงก็จะได้ขึ้นสวรรค์ถ้าสมมุติว่ามึงนับถือศาสนาพุทธก็ใช่แล้วมึงเป็นเด็กเหี้ยชาตินี้มึงก็ต้องตายอย่างหมาหมอไม่พอ เป็นสัตว์เดรัจฉาน แล้วมึงจนอีก ก็ขึ้นอยู่กับว่ามึงนับถือศาสนาไหน ถ้ามึงไม่นับถือศาสนาไหนเลย มึงไม่เชื่อว่าชีวิตข้างหน้ามันจะมีชีวิตต่อไปกูต้องบอกว่า มึงก็แค่ตายนะ ตาย มึงก็ตายไปดิ ทุกคนก็ต้องตายเดี๋ยวกูก็ต้องตาย พ่อมึงก็ต้องตายแม่มึงก็ต้องตายเผื่อมึงไม่รู้ ก็ชีวิตอะ ถูกต้องผมว่าพี่บวกสรุปดีเลยว่า นี่แหละคือบทสรุปก็คือรอให้ระบบมันพังไปแล้วก็เรื่องของแม่ง ใช่ ระบบมันอยู่ไม่ได้อยู่แล้ว มันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นโลจิกคือการที่คุณจะมานั่งคิดว่าแบบเฮ้ยเชี่ยแม่งจะทำไงให้ระบบมันแก้ไขได้ แล้วแบบคุณก็หวังว่าระบบมันจะแบบแก้ไขได้โดยปาฏิหาริย์มันไม่มีทางเกิดขึ้นอ่ะ คือถ้าตามหลักมันก็ต้องรื้อระบบกันใหม่ มันก็ต้องเปลี่ยนรัฐบาลมันก็ต้องเอาคนที่แม่งแบบเข้ามาทำงานจริง ๆ ไม่ได้จะเข้ามาแดก ซึ่งถ้ามองกันตามความเป็นจริง มันก็ไม่น่าจะเป็นไปได้ เพราะว่าคนที่มันแดกอยู่ มันก็ไม่ยอมอยู่แล้ว ถือว่ามันก็ต้องมีมีเลือดออกเนื้อกันหน่อยอ่ะมันมีวิถีทางที่มันจะทำให้มึงล้างระบบไม่ได้เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นรถถังไม่ว่าจะเป็นมือปืน ไม่ว่าจะเป็นชายแดนน่ะมันใช้คานพวกนี้มางัดมึงได้อยู่แล้ว แน่นอน แล้วมันก็ใช้มาตลอด30 ปีที่อยู่บนโลกนี้มา ผมก็เห็นมันก็ใช้แบบนี้กันมาตลอด เพราะฉะนั้นน่ะก็คือมันไม่มีทางแก้ได้ รอแบบว่าให้มันเกิดบทเรียนที่รุนแรงมันถึงจะต้องทำอะไรกันสักอย่าง มันเป็นใช่ แต่ถ้าจะให้พูดแบบเรียลชิตเลยก็คือ real shit มึงก็ต้องหาเงิน เพราะว่ามันก็ยังมีหมอที่เขาก็เป็นหมอที่รักษามึงแลกกับเงินอยู่ ส่วนวิธีการหาเงินมึงจะไปขายยา มึงจะไปโกงกินบ้านเมือง ถ้ามันมีวิธีซิกแซกที่ทำให้มึงไม่โดนจับ มันก็กูก็ไม่รู้กูไม่สนับสนุน เพิ่งมีแอร์ แต่ว่าคนมันก็ทำอ่ะ เพิ่งมีแอร์ขนแป้งไปขายที่ออสเตรเลียพี่บวงคนมาจากพะเยานะ พี่กฎหมายเหรอขนแป้งไปขายอ่ะ ไม่ผิดแป้งไปทำราดหน้า อ๋อเอาไปทำราดหน้า เดี๋ยวผมปวดฉี่พี่บวงอยากจะไปฉี่ไหมเลยพี่บวงอยากนั่งราดหน้ากับคนทางบ้านเหมือนกันพักไปฉี่ก็ได้นะพักฉี่หนึ่งไปฉี่แป๊บนึงนะ
พี่บงเห็นข่าวไหม ข่าวอะไรอ่ะ ก็ไอ้ข่าวแอร์สาวเมืองไทยอ่ะรับฝากของอ่ะ ไปแต่ว่าเป็นเฮโรอีนชุดใหญ่ไฟกระพริบอ่ะแบบชุดใหญ่เลย แล้วเขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ว่ามันเป็นเฮโรอีนเหรอ กูไม่รู้ว่าเขาอ้างว่ายังไงอะแต่ว่าก็เหนื่อยอยู่อะพอสมควรนะมึงต้องมานั่งพิสูจน์ตัวเองยากมากว่ามึงรู้เห็นไหมว่ามึง แต่ว่าคืออย่างที่เขาคุยกันตอนนี้มันเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมการฝากของเราคนที่ทำงานในสายการบินที่เขามีแบบทำธุรกิจชุดใหญ่ไฟกระพริบอยู่นะเขาทำกันอยู่เยอะแยะ มันเลยลามมาเป็นเรื่องของการแบบว่าหิ้วของเข้ามาขายอะไรอย่างเงี้ยเหรอ เป็นปัญหาคนมันก็กลัวเลยตอนเนี้ย อืม พี่บงคิดว่าเรื่องนี้นี่มีอะไรอยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมไหมหรือว่าปกติธรรมดา ไม่มีอะไร เป็นความผิดพลาด เออ ก็โดนได้ต้องระวังไหม ก็ใช้คำว่าถ้ามันผิดกฎหมายมันก็ไม่ควรทำตั้งแต่แรกแล้วอะ แต่ อะ ไม่ ไรก็ รู้ ตา อ่ะ มผมไม่มีความรู้ไงอะ ธุรกิจแบบว่าฝากของเนี่ยมีคนมาฝากพี่บวงบินอยู่แล้วเงี้ยมีคนมาฝากแบบพี่บวงเอานี่ไปให้ญาติหน่อยอะไรเงี้ยบางทีมันก็เป็นคนรู้จักอะเราก็ไว้ใจอ่ะสมมุติผมฝากของไปพี่บวงไปให้ลุงจีเงี้ยแต่ผมใส่เฮโรอีนทำไมพี่บวงโดนเงี้ยมันจะไปรู้ได้ยังไงวะหรือว่ามันเป็นความซวย มันต้องถามว่าเฮโรอีนเท่าไหร่อ่ะไอ้ที่น้องเขาโดนจับอ่ะ น่า คือ จะ ถ้า หลั ส ก ม โล มติกู อะ บอกว่า โอ้ยก็ไม่รู้ว่าเขาฝากของมา แต่ว่าข้างในกระเป๋าแม่งเป็น20 โลอะไรเงี้ย มันก็แบบนะ มันก็ ต้องดูบริบทด้วยว่ามันเยอะแค่ไหน มัน แต่สุดท้ายก็คือมันโดนอ่ะมันก็ตามกฎหมายอ่ะ คือมันผิดกฎหมายไปแล้วอ่ะ มึงจะทำไงได้อ่ะ มันจะพิสูจน์ยังไงวะว่ามึงไม่รู้ว่าข้างในมันมีเฮโรอีนอ่ะ พิสูจน์ยากมากในกูว่าเป็นอะไร เอ ที่ อ ยากมากที่มึงจะพิสูจน์ คือมึงจะต้องมีหลักฐานเพียงพอว่าแบบ มึงไม่ได้เปิดกระเป๋านี่เลย มันมาไม่มีการติดต่อสื่อสารจากทางอื่นอะไรอย่างเงี้ยเหรอวะ ยากว่ะ เชี่ย อันนี้คือที่ออสเตรเลียปะ ที่ออสเตรเลียแอร์ไทย คือตอนนี้เขาโดนจับอยู่ที่ออสเตรเลีย ใช่ กูมีคำถาม คำถามคือ คือยังไงเขาก็ไม่รอดคุกอยู่แล้ว กูว่าอันนั้นคือเรา forward ไปเลย ถ้าเขาออกจากคุกแล้วกลับมาไทยได้ สามารถเป็นรัฐมนตรีได้ไหม ได้เป็นรองนายก เป็นได้นะ เป็นรองนายกได้ ประเทศไทยเป็นได้ โอเค ทำไมอ่ะ ถ้าเขาใช้ความผิดของเขาเรียบร้อยแล้วอ่ะมันก็ปกติพี่บวงได้รับโทษอ่ะออกจากคุกแล้วคนเราก็ควรได้รับการอภัยโทษเปล่าไม่รู้แบบไหนอ่ะ น่าสนใจ ขอบคุณคุณธัญญาครับเพิ่งมาดูไลฟ์พี่บวงยังกับโอป้าเลยครับหล่อน้ำเดินสุดๆเลยครับพี่บวง โอ้โห มีคำว่าครับไม่ค่อยดีใจเท่าไหร่ ทำไมอ่ะพี่บวงเหยียดเพศอีกแล้ว ไม่ได้เหยียดเพศเลยพี่บิ๊ก ผมเหยียดเพศตรงไหนเนี่ย นอกจากข่าวแอร์สาวแล้วเนี่ยนะผมเห็นอาทิตย์นี้เนี่ยผมเห็นข่าวโจ๊กเกอร์เยอะมากนะพี่บวงเชี่ยแปลกสัตว์เลย เฮ้ยแป๊บนึงนะพี่บิ๊ก ฮะ ลุงจีบอกว่าเรื่องนี้ถ้าจะให้พี่บ่วงอธิบายต้องให้รายละเอียดเพิ่มเติม คือน้องมาติดหนี้กยศกับต้องส่งเงินกลับบ้าน ก็เลยรับจ็อบเพิ่ม ซึ่งตัวจ็อบมันผิดกฎสายการบิน แต่ทุกคนรู้กัน อันนี้คือไอ้เรื่องที่ว่าพอมันมีข่าวแอร์ขนแป้งใช่ไหมมันก็เลยไปกระทบกับแอร์ในกรณีที่แบบว่าขนของเข้าประเทศด้วย ใช่ไง ซึ่งคือเท่าที่ผมเข้าใจมันไม่ได้แค่ผิดกฎสายการบิน มันผิดกฎหมายด้วย ในกรณีของการไม่จ่ายภาษีปะเพราะว่ามันเป็นของเลี่ยงภาษี แต่ว่ามันจะมีโซนที่แบบว่ามันเป็นเขาเรียกว่า duty free ใช่ไอโซนนั้นตรงนั้นผมไม่รู้ว่ารายละเอียดมันเป็นยังไง ผมก็ต้องพูดตามตรงว่า ผมไม่ทราบรายละเอียดปลีกย่อยว่า ถ้าเป็นตรงนั้นเนี่ยก็ยังมีกฎเพิ่มเติมว่าถ้าเป็น personal use เอาเข้ามาได้ แต่ว่าถ้าไม่ใช่ personal use มันเอาเข้ามาไม่ได้หรือเปล่า ตรงนั้นผมไม่ทราบเพราะมันมีโซนที่มันไม่ต้องจ่ายภาษีใช่ปะล่ะ ใช่ก็ในสายการบิน ส่วนใหญ่ก็จะจำกัดจำนวนเดี๋ยวนี้ หรือว่าจำกัดยอดในการซื้อว่า personal เท่าไหร่เขาให้สำหรับ personal เท่านั้น only แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่ามันก็คือขอบเขตที่มัน
ฝ่าฝืนไม่ได้เลยถ้าฝ่าฝืนแล้วมันมีโทษมันก็คือขอบเขตของกฎหมายไงต่อให้ผมไม่รู้อ่ะผมก็แค่ถามว่าแล้วขอบเขตของกฎหมายมันอยู่ตรงไหนอ่ะถ้าคุณทำเกินกว่าขอบเขตของกฎหมายมันก็คือคุณทำผิดคุณก็ต้องโดนลงโทษอ่ะเหมือนกับทุกคนว่าถ้าเป็นผมทำผิดในเรื่องอื่นผมก็ต้องโดนลงโทษเรื่องนี้มันเป็นเรื่องของที่มันเทาๆเพราะว่าเขาบอกว่า declare good มันคือ good แต่ถ้าเป็นของฝากมันก็จะเป็นเรื่องที่อธิบายได้ยากบางทีมันเป็นเรื่องของ personal use เรื่องของฝากเรื่องของการเอาเข้ามาเพื่อเอามาขายทำกำไรมันเขาแยกพวกนี้เป็นหลายหมวดหมู่ใช่ดิมันก็เลยไม่รู้ผมคิดว่าตรงนั้นมันก็ต้องเป็นหน้าที่ของกฎหมายกับเจ้าหน้าที่เป็นตัวตัดสินไหมเราไม่รู้หรอกก็มาดูต่อไปเรื่องนี้ยังไม่เสด็จน้ำดีว่าอะไรยังไงแต่ว่าก็ต้องระมัดระวังกฎหมายประเทศอื่นเนี่ยเขามีเงื่อนไขอะไรวิธีการตรวจสอบที่มันไม่เหมือนกับเมืองไทยมากคนที่อยู่แค่เมืองไทยแล้วคิดว่ามึงจะเอาชีวิตไทยๆมึงไปใช้ต่างประเทศบอกให้โดนรวบหมดเชี่ยมันเป็นอะไรที่มึงจะต้องอย่างไต้หวันเนี่ยพี่บวงอันหนึ่งที่ผมไม่รู้เลยว่าทำไมต้องขนาดนั้นแต่พอมารู้แล้วก็พอเข้าใจได้ก็คือเรื่องของเนื้อสัตว์มึงไม่สามารถเอาของฝากเชี่ยอะไรเนี่ยที่เป็นเนื้อสัตว์นะเข้ามาในกระเป๋ามึงได้นะด้วยเขาจะมีติดป้ายตัวใหญ่ๆเลยตั้งแต่มึงเข้ามาเหยียบที่สนามบินครับว่าที่ไหนว่าใครขนเนื้อสัตว์ไว้ในกระเป๋าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรที่ทำมาจากเนื้อสัตว์เนี่ยถ้ามึงไม่ดีแคลร์เนี่ยมึงโดน1 ล้านทันทีไม่อ่อนข้อคือแข็งมากเพราะเขากลัวเรื่องไอ้โรคระบาดจากเนื้อมากๆเขาไม่อนุญาตให้เหี้ยอะไรที่เป็นเนื้อเนี่ยเข้าประเทศเขาเลยเขาไม่สนเดี๋ยวในเรื่องของการนำเข้าเนี่ยรัฐบาลจะทำให้โปร่งใสแล้วก็ไปหาวิธีการเอาเข้ามาทางอื่นที่ได้รับการตรวจเช็คอย่างดีพอแทนเขาจะไปทำภาคนั้นให้ดีแต่ว่าไอ้ personal use มึงไม่ต้องเอาเข้ามาเพราะว่ากูคุมมึงไม่ได้ก็แบบต้องระวังเอาหมูหยองเอาหมูเหยิงเฮียอะไรมาฝากนี่มึงโดนได้ถ้ามาไต้หวันอันนี้ต้องระวังไว้แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ไหนบอกว่าเรื่องที่น่าคุยกันมากกว่าคือทำไมในไทยไม่เจอแต่ว่าพอลงออนแล้วหมาวิ่งใส่เลยอันนี้ก็น่าสนใจนะเพราะว่าผมไปสุวรรณภูมิมาผมก็ไม่เคยเห็นในพวกหมาดมยาเสพติดนะหมาดมยาเสพติดของเมืองไทยใช้คือเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยคือมันควรจะมีรอบในการเช็คแต่ส่วนใหญ่แล้วมันก็เหมือนกับใช้ดุลยพินิจของเจ้าหน้าที่ซึ่งผมว่ามันไม่เพียงพอแล้วเพราะว่าความถี่มันอาจจะน้อยเกินไปก็คือแม้ผมจะเป็นคนที่บินบ่อยผมต้องเรียกว่าไม่ถึง 10% ที่ผมเห็นเจ้าหน้าที่กับหมาในเมืองไทยในสนามบินไทยในขณะที่ไต้หวันเนี่ยผมเจอน้องหมาทุกวันเลยผมเจอทุกรอบไม่เจอมึงต้องเห็นหมาไปวิ่งมาแต่ว่าของไทยนานๆจะเห็นออกมาเดินโชว์ตัวหล่อๆสัก1 ทีพี่ชายแต่พี่ชายไม่ไปทำงานมาเรียกว่ามีแต่ว่ามันนานๆทีมันนานๆทีเกินก็เลยอาจจะเป็นอีกปัญหาหนึ่งที่โอ้โหตอนนี้คนก็สลังบูบว่าแต่ผมจะไปคุยเรื่องข่าวเล็กๆอื่นละอันนี้พี่บ่งจบไหมเรื่องขนยาข้ามประเทศเนี่ยจากคนพะเยาก็ค่อนข้างเคลียร์ว่าข้อสรุปก็คือประเทศเรามันละหลวมเรื่องนี้กว่าประเทศอื่นมากถ้าจะให้พูดตรงๆใช่โดยเราละหลวมเรื่องกันบังคับใช้กฎในทุกอนูของหน่วยงานรัฐบาลผมพูดตรงไปไหมเนี่ยก็จริงๆจะโทษแค่หน่วยงานรัฐอย่างเดียวไม่ได้เพราะว่าคือถ้าสมมุติว่าคุณจะบอกว่ามันคือแป้งแล้วประชากรเชื่อมันก็เรียกว่าก็ละหลวมเหมือนกันก็คือมันไม่ใช่อะไรที่ละหลวมคือสมองมึงหลวมโคตรเลยกับการที่มึงบอกว่ามันคือแป้งแล้วมึงเชื่อ garbage in สมองมึงโคตรหลวม garbage out ไปข่าวต่อไปนะไปข่าวต่อไปได้ครับพี่บุ๋เห็นข่าวไอ้เชี่ยโจ๊กเกอร์อ้วนไล่แทงคนอ้วนนะเห็นอยู่ไอ้เชี่ยไปไล่แทงคนอ้วนตอนแรกกูไม่ได้เห็นรูปมันเป็นข่าวที่แบบมีคนไปไล่แทงคนอ้วนที่สีลมแล้วก็บอกว่าผมไม่ชอบคนอ้วนก็เลยไปไล่แทงคนอ้วนแล้วพอดูรูปแม่งอ้วนเหมือนกัน ผมก็เลยงงไล่แทงผู้หญิงกลางสีลมหนุ่มร่างยักษ์ใช้มีดคัตเตอร์ยาว9 นิ้วไล่แทงหญิงสาวชาวเวียดนามเย็บ14 เข็มกรีดแขนทันทีหน้าร้านสะดวกซื้อปากซอยสีลม5ตำรวจสันนิษฐานทำเพราะเกลียดคนอ้วนแต่ว่าเขาก็เป็นคนอ้วนเขาเป็นอะไรพี่บ่งเห็นข่าวนี้แล้วมันชีวิตเรามันเริ่มอันตรายขึ้นแล้วเนี่ยหรือว่ามันยังไงเนี่ย
ปกติไหม ไม่อันนี้ตำรวจสันนิษฐานเหรอไม่ใช่ว่าเขาบอกว่าไม่ชอบคนอ้วนก็เลยไปไล่แทงเหรอ ใช่เขาบอก ผมงง เขาบอกอะไรเขาบอกแบบนั้น มันยังไงพี่บอกเรื่องนี้มันป้องกันยังไงอะต้องไม่เป็นคนอ้วน สรุปคือ คือจริงๆความตั้งใจของเขาคือเขาไม่ได้อยากจะแทงหรือเปล่าเขาอยากจะแบบว่าเอามีดไปขู่แล้วให้ผู้หญิงคนนั้นวิ่ง แล้วเขาก็วิ่งตามเพราะเขาก็อ้วนเหมือนกันผู้หญิงคนนั้นก็อ้วนแล้วเขาก็เกลียดคนอ้วนคือเขาเกลียดผู้หญิงคนนั้นด้วยเขาเกลียดตัวเองด้วย แต่ว่าถ้าสมมุติตัวเขาเองผอมลงแล้วผู้หญิงคนนั้นผอมลงเขาก็จะไม่เกลียดแล้ว ความตั้งใจคือเขาจะให้วิ่งให้คาร์ดิ เขา โอ ไม่ได้คิดซับซ้อนขนาดนั้นที่เขาแค่อยากแทงอีอ้วนอีหมาอีสัตว์อย่างเดียว คือใน แบบ ชี ผ วิต ม เหล นี่ ย โดนแทงไหม โดนพี่บวงให้โดนแทง2 ตอน ที ที่ชิวยังอ้วนอยู่เหรอ ไม่รู้ดิพี่บวงว่าพี่บวงโด อ๋ น อยัง ไง อ้วน ต อยู่พี่บวง ผม ยัง ว่าผมก็ยังอ้วนอยู่แหละ BMI เกิน ไม่แต่ว่าพี่บวงไม่ได้ลดแคลอรี่ไงพี่บวงกินเยอะกว่าเดิมด้วยซ้ำพี่บวงกำลังบักอ่ะ พี่บวง ส ไม่ ม ได้ ม ล ติ ด ว่าแบบ เราเล่นกล้ามแล้วเรากำลังบล็อกอ่ะมัน อ่ะ มันก็ต้องกินเพื่อเพิ่มน้ำหนักเพื่อให้ยกได้มากขึ้นก็โดนแทงเหรอ ก็โดนแทงไงอย่างเงี้ยแล้วถามว่าจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงในสังคมถ้าเกิดสมมติคนแม่งแบบว่ามีความเกลียดกลัวความอ้วนเข้ามาแดกสมองไปหมดแล้วชีวิตมึงเหลือแต่แบบเกลียดอ้วนอีดอยสัตว์เกลียดอ้วนอีดอยสัตว์อย่างเงี้ยเราจะรักษาเยาวชนคนรุ่นใหม่ยังไงให้บวง มันเขาพูดไปงั้นเปล่าแต่จริง ๆ อาจจะมี เขาแทง เรื่องราวอะไร เลย ที่ เหี้ มัน ย ลึก เขาแทง ไม่ เลย มันอาจจะไม่พอใจกันส่วนตัวแบบว่า คนนี้ไปยืมเงินเขาแล้วไม่คืนเงินเขาอะไรเงี้ย แต่ไม่รู้จะหาข้อแก้ตัวไงโหกูเกลียดคนอ้วนแบบนี้ โอ้ยเชื่อใครมันจะไปเชื่อว่าถ้าเกิดว่ามันโกหกอ่ะคนมันคงต้องเลือกหาทางโกหกที่ดีกว่านี้มันเป็นการโกหกที่แย่มาก ไม่แต่ว่ามึงเชื่อเหรอว่ามันแทงเพราะว่ามันไม่ชอบคนอ้วนอ่ะ ถ้าแม่งบ้ามันก็เป็นไปได้สูงว่าอะไรพี่บอกว่าแม่งพูดยืนเพ้อเหี้ยอะไรคนเดียวอะ ถ้ามันเป็นคนบ้าผมพอเข้าใจได้ว่ามันจิตเขาไม่ปกติ มันหลอนแล้วอ่ะ ไม่แต่ถ้ามันเป็นอย่างนั้นน่ะมึงก็ไม่รู้หรอกว่าถ้าคนต่อไปมันหลอนแล้วมันจะไม่ชอบใครอ่ะ มันอาจจะไม่ชอบคนผอมก็ได้คนต่อไปอ่ะ ก็ใช่ คือ ไง มึงเห็นข่าวแล้วแบบไอ้เฮียไม่ชอบคนอ้วนแล้วมึงก็ไปวิ่งจนมึงผอม เออ คนต่อไปแม่งมาแทงกูไม่ชอบคนผอมไอ้สัตว์กูอ้วนอยู่ยังไงอะแบบนั้นน่ะ ก็ต้องต้องไม่ได้แค่ส่งลูกเรียนเปียโนต้องส่งลูกเรียนหย่งชุนด้วยว่ะต้องอยู่ในสังคมที่มึงต้องเป็นวิธีการแบบว่าอย่างน้อยเรียน MMA อ่ะมึงเติบโตเข้ามามึงไปเรียนคณิตเพิ่ม มึงไปเรียนบัลเล่ต์เพิ่มไปเรียนเปียโนเพิ่มใช่ไหมมึงต้องไปเรียนเป็น MMA fighter ด้วยเพิ่มอีกหน่อยนึงนี่มันอยู่ยาก ชีวิตมันอยู่ยากมากเลยว่ะ ปัญหาแบบนี้เนี่ยระบบมันก็จัดการไม่ได้นะพี่บวงถ้าเกิดว่าคนแม่งเป็นโจ๊กเกอร์กันหมดอ่ะก็คือ ไม่รู้ไม่จะระเบิดแตกตรงไหนอ่ะมันแบบว่ามันแรนดอมกับชีวิตมึงอ่ะ แล้วมึงส่งลูกมึงไปเรียนเยอะๆมึงก็มีความเสี่ยงว่าลูกมึงจะโดนติวเตอร์ล่วงละเมิดทางเพศอีก ทำไมคนเดี๋ยวนี้มันแบบว่ามันหื่นกามเหรอ คนมันหื่นกามอีกอ่ะมึงส่งลูกไปเรียนวิชาหนึ่งมึงก็เสี่ยง1 แฟกเตอร์ไงมึงส่งลูกไปเรียน4 วิชาความเสี่ยงมันก็4 แฟกเตอร์มึงเจอติวเตอร์4 คนอ่ะโอ้โหทีนี้มันก็ซับซ้อนเลย ก็คือเหมือนมึงต้องเลือกอะว่าให้ลูกมึงโดนแทงเพราะว่าอ้วนหรือว่าลูกมึงโดนล่วงละเมิดทางเพศจากติวเตอร์อะ เชี่ยเอ้ยชีวิต ชีวิต เศร้า มันชีวิตมันทางเลือกมันน้อยเปล่าวะ ชีวิตเศร้าจังวะไอ้เชี่ยฮะมันไม่ขนาดนั้นนะเดี๋ยวคนทางบ้า ไม่ น ขนาดนั้นหรอก เออ เดี๋ยวทางบ้านเขาจะเครียดเกินไป เชี่ยนั่นควรจะไม่ได้กูไม่รู้อะว่ามันเป็นเฮียอะไรอะแต่ว่ามึงไม่ควรมีอิสระภาพกูบอกเลยไอ้เฮียอ้วนนั่นน่ะไอ้สัสไม่ใช่คนที่โดนแทงนะ เฮ้ย พูดถึงคนที่ แต่ ไปไล่แทงเขาอะ พูดตามบทกฎหมายอ่ะมันอาจจะไม่ได้โดนลงโทษหนักเปล่า อันนี้มันคือโทษฐานทำร้ายร่างกายปะมันไม่น่าจะถึงเจตนาฆ่าคนตาย หรือแบบว่า แบบโทษมันไม่น่าหนักอ่ะเท่าที่ดูอ่ะใช่ไหม โทษมันไม่น่าหนักแต่ว่ารัฐอะต้องเอาไอ้คนแบบเนี้ยไปมึงต้องแน่ใจว่ามึงซ่อมมันพร้อมแล้วที่มันจะเข้ามาอยู่ในสังคมได้อะไอ้เหี้ยน่ากลัวนะเว้ยพี่พวงเหตุผลของมันอะในการแทงอะ โอ้ยจะซ่อมยังไงพี่บิ๊กไอ้เหี้ยงบจะให้บุคลากรทางการแพทย์ยังไม่มีเลยมึงจะมีงบมาซ่อมคนแบบนี้เหรอ โอ้ my god bro ไอ้คนแบบนี้มึงไม่ต้องพูดถึงเลยว่ามึงจะซ่อมยังไงอ่ะ
แค่ว่ามึงสนับสนุนคนที่เป็นคนซ่อมคนอื่นนะมึงยังสนับสนุนให้เต็มที่ไม่ได้ ถูกปะ แล้วมึงจะทำไงกับไอ้เหี้ยวิญญาณที่มันแบบว่ามันเสียไปแล้วอะไอ้เหี้ยวิญญาณของมนุษย์ผู้เนี้ยมึงจะเอาไงกับมันอะสังคมปล่อยมันเป็นผ้าไล่แทงคนอ้วนไปอย่างเงี้ยเหรอ ใช่ เป็นแบบนั้นอะ ไอ้สัตว์กลับเข้าไปอยู่กับพวกเราต่อพวกโทษมันยังไม่แรงเกิน ไอ้เหี้ยเอาไว้แบบว่าเดินออกไปหน้าบ้านอ่ะ มึงก็มีคนถือมีดอยู่2 คนอ่ะ ข้างซ้ายไม่ชอบคนอ้วนข้างขวาไม่ชอบคนผอมอ่ะมึงเป็นคนอ้วนมึงก็เดินได้แค่ข้างขวา มึงเป็นคนผอมมึงก็เดินได้แค่ข้างซ้ายอ่ะ ไอ้เชี่ยต้องไปฝึกหยงชุนแล้วพี่บวง ยงชุนจะสู้มีดได้ไงไอ้สัตว์พี่บิ๊กมึงเฮ้ยใช่กลับมาไอ้สัตว์เลือดอาบแขน เชี่ยแล้วโอ้ยก็อันนี้โหดมันมีข่าวโหดเยอะนะอันนี้มันอาจจะดูไม่โหดมากนะเพราะว่าเรียกว่าอะไรความเสียหายมันไม่ได้เป็นชีวิตขนาดนั้น แต่ว่ามันก็โหดอยู่พี่บวงเขาเย็บ10 กว่าเข็มไอ้เหี้ยมันก็หลอนอยู่อะถ้าพี่บวงโดนแทงพี่บวงสู้ไหมหรือพี่บวงยังไง ดู หมูวิ่งดิเชี่ยเห็นถือมีดมากูก็วิ่งแล้วไม่สู้หรอกไอ้ พี่บวง เชี่ยใครมันจะไปสู้วะมึงดูหนังแอคชั่นมากเกินไปหรือเปล่ามึงมือเปล่าไปสู้กับคนถือมีดอ่ะ ไม่คือถ้าเกิดว่ามึงเห็นว่าไอ้เหี้ยเนี่ยมันกำลังวิ่งมาทางมึงอะมันสมมติว่ามึง มึง เห็น วิ่ง แล้ว ห ว่า นีไง มึงเห็นว่าไอ้เหี้ยเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาแล้วมึงจับทางได้ว่ามันน่ะเล็งมึงเป็นเป้าแล้ว วิ่งหนี บาง กูไม่ ที สู้อยู่แล้วอะถ้าสมมุติว่ามันมีที่ให้หนีมันก็ต้องหนีอะ แล้วถ้าเกิดว่ามึงรู้สึกว่าทางมันตันน่ะ มันแบบมึงไปทางตันแล้วมึงไม่ ถ้าสมมติว่าทางตันคือยังไงมันก็ต้องสู้ แต่ว่ากูว่าโอกาสตายมันเยอะกว่าโอกาสรอดนะมึงไปเจอคนถือมีดอะ ต้องหนี ยังไงก็ต้องหนีไอ้เชี่ยชีวิตจริงไม่เหมือนหนังแอคชั่นนะเว้ยมีดนี่คือแบบว่าแม่งแค่แบบโชกมาโดนเส้นเลือดใหญ่มึงก็จีแล้วอะมันแบบมันอยู่อย่างเงี้ย เหี้ยมึงสู้มันยังไงวะถือมีดอะ สู้ไม่ได้เว้ย อ้าวแล้วใครไม่มีคนเป็นฮีโร่สังคมนี้แล้วใครจะไปช่วยคนอื่นน่ะก็ต้องวิ่งหนีกันหมดอ่ะมันต้องมีคนชู้คนที่แบบว่า หาจังหวะแบบว่ามึงสู้โจมตีอ่ะรอคนอื่นมาเผลอ ถ้าส อะ มมติมันจะเป็นคนช่วยก็คือมันต้องเป็นคนที่แบบว่ามันไอ้เชี่ยเนี่ยมันมองไม่เห็นแล้วก็วิ่งมากระโดดถีบแม่งอะแบบนั้นอะแต่ถ้ามันเล็งมึงอะถ้าแบบว่าสายตามันกำลังจ้องไปที่มึงอะยังไงมึงก็สู้ไม่ได้ วิ่งหนีนะต้องวิ่งหนีนะเฮียเห็นคนถือมีดปุ๊บหนีเลยไอ้เฮียไม่มี ใช่วิ่งหนี คิดอย่างเดียวเลย สู้ไม่ได้ครับ แม่งชีวิตจริงไม่เหมือนในหนังนะ แม่งแล้ววิ่งหนีไม่รู้วิ่งนานขนาดไหนด้วยไอ้เชี่ยแบบมึงอาจจะแบบว่า เออ แม่งเลิกตามมึงไปแล้วมึงยังวิ่งหลอนอยู่เพราะมึงก็นึกว่าคนแบบแม่งก็ไล่มึงมาสุดทางอ่ะ ดีนะตอนนี้กูคาร์ดิโอมาแล้วกูวิ่งได้ เจอ โอ้ถ้าเป็น ได้ ก่อนหน้านี้วิ่งไม่ได้อะ เจอได้ ลอง นะ ช้างไม่ไปว่ากัน เชี่ย เออ ติดแค่ เฮ้ยแต่จริง ที่ช่องแชทบอกอะวิ่งไม่นานหรอกแม่งอ้วน เฮ้ยมันเป็นกล้ามเนื้อไว้ยน้อง ใช่เหรอคนที่เขาไปแทงคนอื่นแล้วตัวใหญ่เขาเป็นกล้ามเนื้อเหรอ ไม่รู้อ่ะ ผมก็เขาอาจจะมีกล้ามเนื้อด้วยหรือเปล่าไม่รู้ โอ้ไม่รู้เหมือนกันฮะ แต่อีกข่าวหนึ่งนี่โจ๊กเกอร์อีกเลเวลหนึ่งพี่บวงอันนี้ไม่รู้โจ๊กเกอร์หรือเปล่าแต่ว่าหนักอยู่ไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่าอันนี้ Globe นี่ Bangkok คืออะไร News Lifestyle ชายชาวออสเตรเลียนผู้นี้ อืม มาเที่ยว อ๋อ ที่ไอ้นี่ปะฆ่าแล้วก็อำพรางศพปะใช่ปะ ใช่ใส่เอาศพใส่กระเป๋า แล้วก็ไปทิ้ง แล้วก็กำลังจะบินกลับ แต่ว่าโหเชี่ยตำรวจทำงานโคตรดี ที่จับแม่งได้ทันก่อนที่แม่งจะบินขึ้นบิน โคตรแบบไอ้เชี่ยก็แบบ ก็ยังทำงานได้นี่หว่าพี่น้องตำรวจไทยเราไอ้เหี้ยกับเคสแบบเนี้ยมันก็ใช้เวลาน้อยนะคือแบบภายในวัน2 วันอะแม่งก็แบบเตรียมบินกลับเลยแล้วเราไปตามรวบทันได้ไอ้เหี้ยแต่ว่าน้องอายุ17เป็นข่าวดังไปทั่วโลกแล้วกับเคสแบบนี้ พี่บุ๋งว่า อันนี้มีอะไรพูดถึงได้ไหมหนักไหม โอ้อันนี้มันก็เรียกว่ามันเป็นข่าวที่มันเศร้าชิบหายเลย ชีวิต ก็เป็นเรื่องที่จริงๆมัน
มันไม่มีใครอยากให้เกิดอะแล้วสาเหตุคือเพราะอะไรมันก็ไม่รู้แฮะ ผมมีดูรายละเอียดข่าวนี้ผมเห็นอยู่นะ อืม มีไปอ่านรายละเอียดข่าว แต่สุดท้ายมันก็เป็นแค่คำให้การของผู้กระทำผิดอะมันก็ไม่รู้ว่าเขาพูดความจริงอะไรยังไง แต่ว่ามันไม่มีเหตุผลเชี่ยอะไรเลยที่มึงจะฆ่าเขาแบบนั้นไอ้เชี่ยมันแบบมันไม่ควรจะต้องมีอะไรต่อให้เขาจะโกงหรือว่าแบบเบี้ยวเงินมึงอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่เหตุผลในการทำขนาดนั้นนะเว้นแต่ว่าแบบสมองมึงมันไปแล้ว มึงเป็นคนที่มึงหลุดไปแล้วอ่ะไอ้เชี่ย อันนี้ผมอธิบายก่อนคือเอ่อผู้กระทำผิดอ่ะเขาเป็นนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียใช่ไหมฮะแล้วเขาก็มาเที่ยวไทยแล้วก็มาเจอกับน้องคนไทยอายุ17 ปี แล้วก็มันมีคลิปกล้องวงจรปิดว่าโอเคเขาเข้าไปในโรงแรมด้วยกันนะครับ แล้วก็ตอนออกมาเนี่ยก็คือผู้ชายออกมาคนเดียว แล้วก็เข็นเอ่อก ระเป๋าเดิน เขา ทา เรี ง ยกว่าอะไรอะกระเป๋าเดินทางออกมา ซึ่งในกระเป๋าเดินทางก็คือเป็นร่างกายของน้อง คือเขายัดเข้าไปในกระเป๋าเดินทางแล้วก็เอาไปทิ้ง แล้วตำรวจก็ไปตามจับเจอที่รู้สึกว่าที่สนามบินเลยปะ ใช่ แบบเขาเกือบจะขึ้นเครื่องบิน ใช่ ออกไปแล้ว อันนี้คือเหตุการณ์สำหรับใครที่ไม่ทราบอะนะครับ แล้วก็คำให้การของผู้กระทำผิดอะนะเขาก็บอกว่าเหมือนทะเลาะกัน คือตอนที่อยู่ในห้องอะตอนที่อยู่ในโรงแรมทะเลาะกัน แล้วเขาบอกว่าน้องผู้หญิงอะหยิบมีดขึ้นมา แล้วก็เลยเกิดการต่อสู้ แล้วมันก็จบลงที่เขาพลั้งมือทำให้น้องผู้หญิงเสียชีวิต อันนี้คือผมเข้าใจว่าคำให้การของผู้ก่อเหตุคือประมาณนี้นะ ใช่ไหมพี่บิ๊กได้ดูรายละเอียดไหม ผมไม่ได้ดูรายละเอียดถึงคำให้การเยอะขนาดนั้นพี่วงฟังพี่วงเนี่ยฟังไปเลย น่าจะประมาณนั้นนะแต่ถ้าสมมุติว่า ผมอธิบายรายละเอียดผิดบอกได้นะครับ ผมจำได้ว่าอ่านข่าวมามันประมาณนี้เลย ที่เขาให้การ แต่ผมไม่รู้ว่าเคสแบบนี้เนี่ย มันต้องไปติดคุกที่ออสเตรเลียหรือติดคุกที่ไทยวะ ติดคุก เป็นแบบนี้ ที่ไทย เขาออสเตรเลียเขาต้องติดคุกที่ไทยใช่ไหม ติดคุกที่ไทยกระทำผิดใน อืม ไทยโดนจับในไทย ผู้เสียหายเป็นคนไทย มึงอยู่นี่แหละ พี่น้อง อยู่นี่แหละ อีกอันหนึ่ง ประมาณนั้นครับ มีอีกข่าวโจ๊กเกอร์หนึ่งโจ๊กเกอร์ที่ประเทศจีนไม่รู้พี่บวงเห็นหรือเปล่า อืม มันมีผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นสาวออฟฟิศไม่ใช่สาวออฟฟิศอะเป็นพนักงานแบบว่าขั้นสูงอะเป็นแบบเศรษฐีในระดับหนึ่งทำงานในบริษัทหลักทรัพย์ หรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะแล้ววันดี อืม คืนดีแกเหมือน อะไรไม่รู้อะผมไม่รู้อะแต่ว่าที่ออกมาเป็นข่าวคือ เจ๊แกเอาเครื่องบินส่วนตัวบินชนตึกบริษัทตัวเอง แต่ว่ามันไม่ระเบิด ตึกไม่แบบว่าถล่มลงมา ก็แค่แบบตึกเป็นรูเฉยๆแบบว่าล็อกเครื่องบินมันเล็กจัด ชนเพื่อประชด แล้วเห็นก็หลังไมค์ก็พิมพ์มาประมาณว่าแบบ เอาเงินไปลงทุนหรือว่าอะไรสักอย่างนึงไม่รู้แล้วโดนตลบหลังจนหมดตัวแค้นบริษัทตัวเองอะไรเงี้ยก็ขับเครื่องบินชนบริษัทเห็นถึงข่าวนี้ไหม อันนี้ไม่เห็นแฮะ อันนี้ไม่เห็นนะ อืม อันนี้โจ๊กเกอร์ที่ประเทศจีนก็ เป็นแบบว่ามันเกือบจะเป็น9/11แล้วอะถ้าเกิดว่าดาเมจมันรุนแรงอะแต่ประเด็นคือมันเป็นแค่รูเฉยมันก็เลยแบบ ไม่มีก็เหมือนกับเครื่องบินแกไปปักปุ๊แล้วก็แบบแกก็บาดเจ็บแล้วก็โดนหิ้วลงมาแล้วก็ทุกอย่างก็ซ่อมไม่มีใครแบบบาดเจ็บเพี้ยเลย เรื่องก็มาผ่านไปง่ายๆแค่นี้ไอ้เหี้ย ไม่ตายเหรอ ไม่ตาย เชี่ยนายเอเวนเทมูเหรอ เทมูเหรอไอ้เชี่ยผมเลยไม่รู้ว่ามันของ เครื่อง จ บิ ริ น ง ชนตึกไม่มีใครตาย ไอคนที่ส่งข่าวมาบอกว่า ก็ทางนู้นเขาปิดข่าวเพราะว่าไม่อยากมี แต่อีกมุมนึงเขาก็บอกไอ้เชี่ยเรามันเป็นข่าว AI ไม่ได้กูงงหมดแล้วไอ้ยุคสมัยนี้มันเข้าใจยากว่ะเรื่องจริงไหมเนี่ยมีใครเห็นข่าวนี้ไหมเครื่องบินเล็ก แม่งเป็นโฮกส์เปล่าแม่งเป็นแค่ข่าวแต่งเปล่า เขาแต่งหรือ ไม่ เรื่อง ใช่ จริง ข่าว วะ จริงด้วยซ้ำอะไรอย่างงี้เปล่า เรื่องจริงหรือเปล่าพี่น้องมีใครเห็นข่าวนี้เหมือนผมไหมผมคนเดียวเหร ไม่แล้ว อ คือที่อยู่บนเครื่องบินเนี่ยก็มีแค่เขาคนเดียวเหรอ ก็น่าจะใช่มั้งผมก็ไม่ได้อ่านรายละเอียดนะว่าสุดท้ายแล้วมันมีกี่ชีวิตรอดแต่ว่า มันมีตอนที่แบบขนอีเจนี่ออกมาไอ้สัสยังไม่ได้แบบว่าเป็นซ่า ให้มันแปลกๆมันข่าวจริงบอกว่าวะเพราะว่าตามปกติอีเจก็ไม่น่าจะ นี่ไง คืออี เห็นไหม เจต้องขับเครื่องบินได้ เห็นกันเต็มไปหมดเลยพี่บวงไอ้เชี่ยไม่ได้กูเห็นคนเดียวกูไม่ได้หลอนนะ
ใช่มันก็เห็นกันเต็มแต่มันอาจจะเป็นข่าวปั่นไง อ๋อ เป็นข่าวที่แบบ เราไม่รู้ คนแชร์กันไปเยอะแล้วก็ไม่รู้จริงไม่จริงเพราะว่ามึงลองคิดดูว่าถ้ามึงเป็นนักบินอ่ะ แล้วอีเจบอกว่าเอ้ยมึงขับชนตึกที่เฮียแต่อีเจไม่ได้จี้มึงอ่ะมึงเป็นนักบินมึงจะเอาชีวิตไปทิ้งเหรอมันแปลกๆป่าวะหรือว่าอีเจเป็นคนขับเครื่องบินเอง เอางี้ดีกว่า แต่ถ้าอย่างนั้นก็เก่งเหมือนกันนะ แล้วสมมุติว่ามันเป็นเรื่องจริงแล้วกัน ผมอยากถามพี่บอกว่าในมุมของรัฐบาลอะมึงเลือกที่จะปิดข่าวนี้หรือมึงแบบปล่อยให้มันเป็นข่าวปกติปะบางทีกูก็เริ่มมานั่งคิดนะว่า หรือข่าวปัญญาอ่อนแบบนี้ ไปปิดไปก็ได้ เพื่อแบบว่าไม่ให้ประเทศมันเสียหายหรือว่าไม่ได้มึงคิดแบบนั้นไม่ได้ มึงต้องเปิดเผยให้เห็นว่าเฮ้ยต่อให้ประเทศเรามันอยู่ในช่วงเวลาที่แบบ คนมันแบบเป็นโจ๊กเกอร์แล้วอะมึงก็ต้องสื่อสารอย่างนี้กับ อืม ผู้คนให้ชัดเจนแล้วเราก็หาทางแก้หรือพี่บอกคิดว่า เราควรจะปิดข่าวพี่บอกคิดว่ามันจะดีลกับปัญหานี้ยังไงในฐานะของรัฐบาล เอาจริงๆนะกูเป็นรัฐบาลกูไม่เห็นภาพเลยว่า กูไม่นึกไม่ออกเลยว่ามันจะปิดข่าวไปเพื่ออะไรอ่ะมันเป็นข่าวติงตอง คือมันปิดเพื่อให้แบบว่ารักษาภาพลักษณ์ของประเทศแค่เนี้ยนะ แบบเนี้ยเหรอ ไม่รู้ดิ หรือว่ามันเป็นเรื่องคอร์รัปชันยิ่งใหญ่ภายในแล้วจะไปโดนหลายคนหรือว่าอะไรยังไงไม่รู้อะ คือมันอาจจะมีความเป็นไปได้ว่ามันไปเชื่อมโยงกับเรื่องของการคอร์รัปชันอะไรอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าจะให้ make sense ว่ามันจะต้องปิดข่าวอ่ะ นั่นน่ะสิ หุ้นตก อ๋อ มีคนบอกว่าเวลามีข่าวแย่แล้วหุ้นตก อันนั้นผมก็ไม่รู้แล้วว่ามัน make sense มากน้อยแค่ไหน มันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะ แปลกๆนะ ถ้าเป็นระยะสั้นหุ้นตกมันก็เท่านั้นน่ะ มันแบบ เดี๋ยวคนมันก็กลับมาซื้อปกติ ถ้าหุ้นมันไอ้นี่อ่ะ อย่างตอนที่สมัย มันขาย ที่ ดีอยู่แล้วอ่ะ เขาพยายามคุมเรื่องไวรัส ไอชื่ออะไรนะ ไอ้อู่ฮั่นไวรัส เออ อู่ฮั่น ไอตอนนั้น ใช่ โอ้โหโอเค เราเข้าใจได้ว่าค เอออันนั้น ข มั อน ง make การ sense ปิดข่าวเนี่ยมันต้องทำทุกวิถีทางถึงขนาดมึงอาจจะต้องฆ่าคนเลยด้วยซ้ำถ้าเกิดว่ามึงไม่อยากจะเป็นผู้ถูกกล่าวหาว่าแบบเป็นจุดเริ่มต้นหรือว่ามันระบาดจากที่กูบอกเลย ใช่ มึงพยายามจะนะเข้าใจได้ไอ้เหี้ยถ้ามันจะทำนะ ไอ้แบบนั้นมันกระทบเศรษฐกิจระดับประเทศ อ่ะ แต่อันนี้คืออีเจคนหนึ่งโดนหักหลังแล้วก็ขับเครื่องบินชนตึกมันแบบ มันเป็นข่าวที่มันต้องปิดเหรอวะ กูไม่รู้ ก็ได้ ไง นะผมก็รู้สึกแปลกๆว่ะ มันก็งง แล้วแบบไม่เชื่อหรือว่าโครงสร้างตึกมันดีหรือว่ามันยังไงมันดูน่ารักกันสุดท้าย ก็จบไปแบบ แต่ว่าอีกอันหนึง อันนี้ ผมว่าตึกเมืองไทยโดนแผ่นดินไหวมันถล่มเลยนะ เราจะเข้าเรื่องเข้มข้นแล้วนะพี่บง อืม แต่ก่อนที่จะไปเรื่องนั้น เราเอาเรื่องน้ำจิ้มจากประเทศไทยก่อนพี่บงมาอาทิตย์นี้ นี่ใหม่ๆสดๆอ้อๆเลย เนื้อยังหวานเลยรวบ8 เยาวชนปาระเบิดขวดเผา คิดว่าเป็นแคมป์เขมรกูงงมากเลย เว็บไซต์หนึ่งเขียนบอกว่าคิดว่าเป็นแคมป์พม่า อีกเพจหนึ่งบอกคิดว่าเป็นแคมป์เขมรสรุปอะไรไม่รู้ไอ้เหี้ยแต่ประเด็นคือมันมีเด็กเปรตเด็กหัวคุยคนไทยเนี่ยวัยแบบ10 ถึง 15อะไรประมาณ8 คน แม่งไปเอาระเบิดขวดระเบิดไฟปาแคมป์ซึ่งมันเป็นแคมป์คนงานก็คือเป็นแคมป์ผู้อพยพไอ้เหี้ยหรือว่าเป็นคนที่แบบทำไมเนี่ยก็เพราะแค่เหตุผลว่ามึงเป็นพม่าหรือเขมรซึ่งมันไม่ได้เกี่ยวกับว่ามันจะเป็นชาติไหนประเด็นคือมึงเป็นเด็กโง่ที่โดนขี้ล้างสมองเข้าไปแล้วแล้วตอนเนี้ยมึงเป็นภัยสังคมแล้ว อันนี้คือภาพรวมแต่ว่าเราดูเนื้อข่าวกันพร้อมๆกันไม่รู้พี่บอกเห็นหรือเปล่า ยังไม่เห็นอันนี้ คือไอ้คำอธิบายแม่งเสือกซ้อนกับซับมันก็เลยอ่านไม่ได้เลยชีวิตพังมาดูภาพไปแล้วกันนะพี่น้อง ชายหญิง8 คนมีผู้หญิงรวมด้วยอ่ะ ใช่ เข้าใจผิดคิดว่าเป็นแคมป์ของแรงงานชาวกัมพูชา รู้สึกไม่พอใจอะไรเนี่ เบื้ ย องต้นน้องๆทุกคนให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี โดยรับว่าอยู่ในเหตุการณ์จริงทั้ง 8 คน ใน 8 คนแบ่งเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 ก็คือกลุ่มของรถคันที่มีการก่อเหตุขว้างขวดเป็นขวดแก้วหรือขวดพลาสติกขวดแก้ว จุดไฟขวดแก้วหาจากข้างทาง
เศษผ้าที่จุดไฟก็หาจากข้างทาง ไฟแช็กของตัวเอง น้ำมันดูดจากรถคันที่นั่งมา ถูกต้องไหม ถามว่าเรียนรู้วิธีการแบบนี้มาจากไหน เขาแจ้งว่าเรียนมาจาก TikTok เรียนมาจาก TikTok ก็คือสื่อออนไลน์ ผลจากการเกิดเพลิงไหม้ทำให้เราได้รู้ข้อเท็จจริงจากที่เกิดเหตุว่า สถานที่เนี้ยไม่ใช่เพิ่งมีเหตุเกิดขึ้น ก่อนหน้าเนี้ยเคยมีวัยรุ่นเอาหินมาขว้างใส่ที่พักคนงาน ซึ่งเดิมทีที่พักคนงานอยู่ชิดผนังด้านใน ตอนหลังน้ำท่วมผนังด้านในที่เป็นแนวกำแพงมันถูกน้ำซัดมาทับเพลิงพักคนงานทำให้เพลิงพักคนงานต้องย้ายขยับออกมาอยู่ริมถนนตามจุดที่เกิดเพลิงไหม้แล้วหลังจากนั้นเขาก็ถูกขว้างก่อกวนด้วยก้อนหินบ้างประทัดบ้าง อ๋อ คือมันเป็นแคมป์ของชาวกัมพูชา ชาวพม่า แต่ว่าไอเด็กที่มาโจมตีอะบอกว่าเข้าใจผิดนึกว่าเป็นเขมรเลยทำได้อย่างนี้เหรอ ยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเป็นยังไงวะเนี่ย มันน่าจะประมาณนี้แหละผมว่ามันไม่มีเนื้อข่าวเพิ่มเติมแล้ว เข้ามาพูดคุยกับมุมมองของพี่บวงกับข่าวประมาณนี้ พี่บวงมีมุมมองไงบ้างแชร์ได้ไหม โอ้มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างแย่นะ แล้วก็พอเป็นเด็กเป็นเยาวชนเนี่ย ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีการลงโทษทางกฎหมายมากน้อยแค่ไหน มันคือเรื่อง คือ ของ ที่ ผู้ ที่ อพยพเนี่ยที่ผมอยากจะพูดพี่บวง อืมคือ ใช้คำว่าไงอ่ะ มันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เมื่อต้นปีมานี้เองนะ คือไม่ใช่แค่สื่ออย่างเดียว แบบว่าคนในโซเชียลมีเดียหลายคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆ มีชื่อเสียงก็แบบแสดงความเกลียดชังต่อประเทศเพื่อนบ้านอ่ะ มันก็ส่งผลนะ ส่ง พี่ ผ บิ๊ก ล ว่า เย มันส่ง อะ ผล โอ้ ไหม โหไอ้เหี้ยคนกดไลค์เป็นแสน ย้ำอยู่อย่างนั้นอ่ะ ย้ำอยู่เป็นปีๆอ่ะกับกระแสที่มึงสร้างขึ้นมาแล้วมึงใช้กันอยู่อ่ะถ้าถามว่า อืม มึงคุยกันทั้งวี่ทั้งวันแต่เรื่องแบบนี้ มึงดูแต่สื่อเดิมๆในพื้นที่เดิมๆของคนบางกลุ่มอ่ะแล้วเด็กอายุแบบ12 ขวบ13 ขวบสักแก๊งหนึ่งมันจะแบบว่า เห็นคนเขมรเป็นเหมือนแบบเป็นเศษหมาแล้วอย่างเงี้ย แล้วจะแบบเอาเฮียอะไรไปทำมันก็ต้องมีเกิดขึ้นอยู่แล้วเป็นธรรมดายี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยอะสำหรับกูกับไฮที่มันสร้างขึ้น อื มา ม ไฮมันโหดนะเว้ย เราแค่ไม่เห็น ใช่ มันคือมันเป็นผลพวงของการแบบว่าปลุกกระแสรักชาติแล้วก็ อย่างที่ผมบอกแหละ หลาย ๆ รอบ มันเป็นเรื่องของความเกลียดชังอะธรรมชาติของมนุษย์อะครับ ตอนที่เริ่มเกลียดอะมันก็เริ่มเกลียดจากเหตุผลอะไรสักอย่างหนึ่งอย่างในกรณีนี้มันก็คือการปลุกระดมแหละ แต่ว่าพอมันเกลียดไปสักพักอะมันจำเหตุผลไม่ได้นะครับ แต่ว่ามันยังจำความเกลียดชังได้ ผมว่าอันนี้มันก็เป็นกรณีเดียวกันกับน้องๆเยาวชนกลุ่มนี้ก็คือว่าตอนแรกๆก็คงไม่ได้คิดอะไรอ่ะมันแล้วพอมันโดนปลุกปั่น มันก็ไอตอนที่โดนปลุกปั่นมันก็จำได้ว่าโอ้เกลียดเพราะอย่างนั้นอย่างนี้คนที่กูติดตามแม่งบอกว่าชาวเขมรมาทำแบบนั้นแบบนี้ แต่ตอนนี้คือที่เหลือในใจมันก็แค่ความเกลียดชังแล้วอ่ะมันจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่ามันเกลียดเพราะอะไรอ่ะแล้วมันก็ไปทำแบบนั้นไปเรื่อยๆ เพราะเขาบอกว่ามันก็ไม่ใช่เป็นการกระทำครั้งแรกใช่ป่ะเพียงแต่ว่าครั้งนี้มันรุนแรง ก่อนหน้านี้ก็เอาหินไปปาเอาประทัดไปปานู่นนี่นั่น อืม ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้านะ แล้วก็ตอนที่เป็นกระแสตอนนั้นเนี่ย ใครด่าเขมรก็ได้ engagement ไปแตะต้องก็ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นกระแสคนก็ไม่ชอบเยอะ โดนข่าวแบบว่าปลุกปั่นให้มีความเกลียดชัง มันไม่สามารถแยกแยะได้ มันก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้างน่าเศร้านะ ใช่ ก็เลยอยากจะมาคุยกับเรื่องกระแสที่กำลังเกลียดผู้อพยพไม่ใช่แค่กับเรื่องแค่เล็กๆประเทศแล้วแต่ตอนนี้มันกำลังเกิดเป็นเทรนด์ ถ้าใครที่ตามข่าวโลกอยู่จะรู้ว่าโอ้โหเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ฮอตฮิตผมว่าน่าจะสูสีคู่ขี้กับไอ้สงครามไม่รู้จบที่ตอนนี้ทรัมป์แม่งไม่รู้ยังไงอ่ะคือวันหนึ่งก็บอกว่าจะยุติอีกวันหนึ่งแม่งก็ยิงต่อสรุปตัวนี้ก็ตอนนั้นก็คือแบบตีกันแล้วเทะไม่รู้เรื่องว่ายังไง แต่ว่าอีกกระแสข่าวหนึ่งก็คือกระแสข่าวของผู้อพยพที่ยุโรปที่มันรุนแรงมากแล้วในช่วงเวลา2 อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าว
อัปเดตหลายเคสที่เรียกว่าน่าสนใจเอามาพูดคุยกัน ผมจะมาเล่าสักประมาณ5ตัวอย่าง แล้วก็กลับมาที่คำถามที่สำคัญที่สุด ก็คืออันนี้เกิดไว้ที่ไลฟ์ที่แล้ว ทิ้งกันบ้านไว้พี่บวงทิ้งกันบ้านให้กับทุกๆท่านที่รับฟังอยู่ได้มีโอกาส ใช้เหตุการณ์ปัจจุบัน ในการที่จะฝึกวิชาควย คิดวิเคราะห์และแยกแยะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยากมากเราเคยปวดหัวมาลุมมาตุ้มกับกระแส racist เหยียดเชื้อชาติเราได้เคยเรียนรู้มันผ่านวัฒนธรรมอเมริกัน หรือว่าอเมริกันวัฒนธรรมของคนยุโรปคนขาวอะไรเงี้ยเราเคยได้ยินแล้วก็ถ้าเอาที่ใกล้เคียงชีวิตเรามากสุดก็คือช่วงอิสลามโฟเบียตอนเหตุการณ์ 9/11 ที่เกิดขึ้นที่อเมริกาเหมือนกันน่าจะแบบ10 กว่าปี20 ปีแล้วเหตุการณ์ที่มีอัลลอฮฺอักบัรขับเครื่องบินไปชน World Trade Center ปุ้งแล้วก็เกิดเป็นโศกนาฏกรรมแล้วตอนนั้นตะวันตกก็ตีข่าวเลยเพราะว่ามีปัญหากับอิหร่านกับอาหรับมานานก็ตีข่าวว่าไอ้พวกมุสลิมชั่วอะไรอย่างนี้ก็เป็นกระแสอิสลามโฟเบียที่มันเข้าไปทุกอนูเพราะว่าคนคุมสื่อคือเขาไงทางอิหร่านเขาไม่ได้มีภาพยนตร์มีสื่อมาคุยกับเราก็รับสื่อจากทางตะวันตกซะส่วนใหญ่มันก็เลยเกิดเป็นความคิดว่าไอ้เชี่ยเส้นของความเกลียดความกลัวกับอิสลามโฟเบียในยุค 9/11 เทียบกับเทรนด์กระแสความเกลียดชังของผู้อพยพในปี 2026 ตอนนี้ที่มันบานไปหลายประเทศฝรั่งเศสอิตาลีใครก็แบบว่าตื่นตัวญี่ปุ่นก็โอ้โหโวยวายชิบหายวายป่วงเนี่ยอันไหนมีเหตุมีผลอันไหนเป็นสิ่งที่มันเป็นทูลเป็นเครื่องมือที่มันมีคนใช้หยิบมาเป็น propaganda สร้างความเกลียดชังให้คนมันแตกแยกเราจะเอาบทเรียนของการเห็นเหตุการณ์ racist คนขาวคนดำเหตุการณ์อิสลามโฟเบียอย่างเงี้ยแล้วเรามาดูเหตุการณ์เนี้ยตอนเนี้ยเราอยู่ตรงไหนพี่บวงมองว่าฝั่งไหนน่ามีเหตุมีผลหรือว่าน่าส่งต่อทางความคิดมากกว่ากันอันนี้คือคำถามก่อนที่ทิ้งเอาไว้ที่ไลฟ์พี่แล้วเดี๋ยวเราจะมานั่งไล่ดูเหตุการณ์ข่าวที่ผมเอามาแล้วพี่บวงค่อยๆประมวลไว้ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้มันถือว่าเป็นสถิติได้ไหมที่เราเคยพูดกันหลายครั้งว่าบางทีมันมีเรื่องของการเหมารวมนะเราไม่ควรเหมารวมนะแต่สถิติของการเกิดเหตุความบ่อยครั้งเนี่ยมันใช้เป็นตัวยืนยันได้ไหมว่าหรือว่าผู้อพยพมันอันตรายจริงๆหรือว่าคนอิสลามมันเป็นคนอันตรายจริงๆไอ้ชี่มันมีปัญหาทางความคิดมึงหรือเปล่าหรือวิธีการสอนของมึงหรือว่ามันยังไงไอ้เรื่องนี้ก่อนที่จะเข้าเรื่องแรกผมต้องอธิบายให้คนทางบ้านเข้าใจพร้อมกันก่อนว่ามันมีคำหนึ่งที่เป็นคำค่อนข้างคอมมอนอยู่พอสมควรคนอาจจะได้ยินกันเยอะแล้วคำว่าซีโนโฟเบียแต่สำหรับคนที่ไม่ทราบเนี่ยซีโนโฟเบียเป็นหนึ่งในอาการเกลียดกลัวคนที่แตกต่างแปลกแยกจากเราเป็นหนึ่งในนิสัยธรรมชาติของมนุษย์ที่เห็นคนที่ไม่ใช่สีเราไม่ได้สูงแบบเราไม่ได้เดินสองขาแบบเราเนี่ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่าเป็นพวกเนี่ยมันเป็นเหมือนสัญชาตญาณที่มันบิวอินมาในสัญชาตญาณมนุษย์แต่ว่าสำหรับคนที่เขาเป็นอาการหนักๆเนี่ยซีโนโฟเบียก็คือเป็นความกลัวที่มันมากเกินเหตุมึงเจอคนไม่ได้หน้าเผ่าเดียวกับมึงไม่ได้มาจากประเทศมึงรู้สึกว่าไอ้ชี้พวกนี้แม่งอันตรายไอ้ชี้พวกนี้มันแบบแม่งเต่าถุยแม่งไร้ค่าเป็นเหมือนเศษขี้หมาในเล็บตีนเป็ดอะไรเงี้ยก็คือจะมีความเกลียดกลัวดูถูกอย่างรุนแรงอันนี้คือไปถึงขั้นเป็นโฟเบียแต่ว่าถ้าเราไม่พูดถึงระดับโฟเบียเอาระดับแบบความรู้สึกของสิ่งมีชีวิตมันก็พอเข้าใจได้แม้เราจะไม่มีนะแต่เราเข้าใจได้ว่ามันเพื่ออยู่ในกลุ่มเหรอหรือว่าปกป้องพยันตรายจากสิ่งที่มึงแบบไม่รู้จักไม่คุ้นชินอะไรอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าพี่บวงเห็นข่าวอพยพผู้อพยพกับกระแสเกลียดชังกระแสต่อต้านเยอะมากน้อยแค่ไหนถามความรู้สึกกันเรียกว่าเห็นมานานแล้วเห็นมาเยอะมันเยอะขึ้นไหมส่วนใหญ่จะเป็นข่าวต่างประเทศบริเวณยุโรปแล้วญี่ปุ่นเห็นมา 3-4 ปีแล้วเอาตรงญี่ปุ่นปีนี้นี่คือญี่ปุ่นนี่เพิ่งมาพีคปีที่แล้วเพราะว่าหลังจากมีนโยบายรับคนในทางแอฟริกามาด้วยคนมุสลิมเข้ามาด้วยแล้วอยู่ดีก็มีเหตุการณ์วัดญี่ปุ่นโบราณแม่งไฟไหม้รัวๆชิบหายใบป่วงหมดซึ่งไม่รู้ว่าใครเป็นคนวางเพลิงแต่แบบมันก็ยิ่งแบบไอ้เชี่ยปั่นกระแสความเกลียดชังไปเรื่อยตอนนี้คือแบบโอ้โหมันอาการมันหนักมากแล้ว
มันเป็นสถานการณ์ที่ผมคิดว่ามันเลยเส้นของคำว่าโอเคมาแล้วเดี๋ยวผมเอาอีก5 ข่าวมาเปิดคุณจะรู้ว่าเหตุการณ์การเกลียดผู้อพยพเนี่ยมันรุนแรงขนาดที่มันบ้ากันไปทุกฝ่ายแล้วใช้คำนี้แล้วกันแต่อันนี้คือเปิดหัวก่อนแล้วพี่บวงรู้สึกว่ามันหนักเกินไปไหมหรือว่าพี่บวงเห็นว่ายังไงมันก็ต้องมาเป็นทรงนี้อยู่แล้วมันเป็นทางที่หลีกเลี่ยงไม่ได้เลยปัญหา ผมว่าถ้าดูกันแบบตัวเลขอย่างเดียวก็เป็นอะไรที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วผมว่าถ้าพูดกันตามตรงเนี่ย อีกสัก50 ปีหรือ100 ปีก็จะไม่มีปัญหานี้แล้ว เพราะ พี่วิกลองนึกดูนะว่า ปัจจุบันน่ะ เราไม่ปี้กันแล้ว เราไม่มีลูกแล้วจริงๆเรายังปี้กันอยู่แต่เราไม่มีลูกแล้ว ปี้อยู่ แต่ว่าคนจากพื้นที่บางพื้นที่เขามีลูกรัวๆแล้วพี่บิ๊กลองนึกดูว่าอากงอาม่าเรามีลูกมีหลานกันกี่คน เยอะห้าบวก ไอ้เชี่ยอากงอาม่ากูอ่ะก็คือเพศผู้เพศเมีย2 ตัว ผลิตลูกหลานออกมาเพิ่มได้แบบโห30-40 ตัว อันนี้จากสัตว์2 ตัวใช่ปะ เชื้ ผ อ ลิตออก แร มาได้ งนะวะ 30-40 ตัว เชื้อตระกูลเฮงอ่ะ มึงมีสัตว์2 สายพันธุ์ที่สายพันธุ์หนึ่งแม่งไม่ผลิตแล้วอ่ะ กับอีกสายพันธุ์หนึ่งที่เพศผู้เพศเมีย2 ตัวแม่งผลิตออกมาได้30-40 ตัว แล้วมึงปล่อยให้มันอยู่อย่างนี้ไป2 เจเนเรชันอ่ะ ยังไงก็ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วไงก็ไอ้เหี้ยฝั่งซ้ายมันไม่มีอยู่แล้วฝั่งขวาแม่งก็เต็มโลกแล้วอ่ะถูกปะกูถึงได้บอกว่าอีก30-40 ปีกูมันก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้ว แต่ว่าตอนนี้มันกำลังจะเป็นปัญหาใหญ่เพราะอะไรอ่ะเพราะว่ามันเริ่มล้นไป ก็เพราะว่า ไปเผา ตอนนี้มันมีปัญหากัน เพราะว่าสัตว์2 สปีชีส์นี้มันทะเลาะกันไงมันไม่ถูกกันไง แค่นั้นเลยอ่ะแบบมองแบบเป็นชีววิทยาอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวบ่วงความเชื่อมันไม่ได้มาจากสายเลือดแต่มันก็มาจากคนในสายเลือดเพราะว่าก็ถ้าคุณบอกว่าคนมันไม่ได้มาจากความเชื่อมันไม่ได้มาจากสายเลือด อย่างนี้ทำไมคนที่เกิดมาในครอบครัวอิสลามถึงนับถือศาสนาอิสลามอ่ะก็คิดแบบง่ายๆเพราะว่าเขาอยู่ใกล้ๆคนที่เขานับถือศาสนาอิสลามอ่ะมันไม่ได้มาจากสายเลือดจริงอย่างที่คุณพูด แต่เขาก็ต้องเรียนรู้จากคนรอบๆอยู่ดีอ่ะจากคนใกล้ตัวถูกว่าแล้วในกรณีของญี่ปุ่นนี่พี่บวงหลังจากที่ดูสังเกตการณ์มาเนี่ยมันยังคิดเหมือนเดิมไหมว่าไอเชี่ยถ้าคนมุสลิมไม่แบบว่ายอมงอไม่ยอมหักอ่ะเดี๋ยวมึงจะหักได้นะถ้าเกิดว่ามึงไม่ยอมงอมันก็เขียนไว้ในอัลกุรอานอยู่แล้วอ่ะพี่บิ๊กว่าเมื่อไหร่ที่เขามีจำนวนเยอะกว่าเขาก็แดกว่านั้นแหละก็มาเขียนเป็นคัมภีร์เขาแล้วเขาก็บอกว่าคัมภีร์เขาศักดิ์สิทธิ์มันเป็นคำพูดของพระเจ้าพี่บิ๊กจะทำยังไงอ่ะอ้าวสรุปว่าไอจิฮัดไม่ได้อยู่ในคัมภีร์เหรอมันอยู่ในคัมภีร์พี่บิ๊กสรุปว่าอิสลามโมโฟเบียจากยุค9/11เนี่ยไม่ใช่พอพากันด้าแต่เป็นความที่มันคือพอพากันด้าส่วนหนึ่งแต่ว่ามันก็เป็นความจริงอีกส่วนหนึ่งไง มันเป็นพอพากันด้าที่มันสร้างความเกลียดชังขึ้นมาแต่ผมว่าถ้าสมมุติมันไม่มีพอพากันด้าเมื่อถึงเวลามันก็เป็นความกลัวจากสถานการณ์ไงมันเป็นแค่ความกลัวที่บอกเกิดมันมาจากคนละแหล่งเฉยๆเราก็ต้องพูดตามตรงว่ามันก็มีความกลัวจากพอพากันด้าอันนี้ไม่เถียงก็คือถูกหยิบเอาไปใช้ไปพอพากันด้าก็มีอยู่แต่ว่าไอความจริงก็ไม่ปฏิเสธมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆนี่ผมออกตัวก่อนนะเดี๋ยวจะมามีคนบอกว่าเฮ้ยไอ้บ่วงมึงเคยอ่านอัลกุรอานหรือเปล่ามึงมาสร้างความเกลียดชังหรือเปล่าไอ้ข้อมูลตะกี้ที่ผมพูดมาผมไปดูใน YouTube นะมาเป็นคนที่เขาบอกว่าเขามีชื่อเสียงมีเครดิตทางด้านนี้เขาเป็นคนของศาสนาอิสลามมีความรู้เป็นอาจารย์แล้วเขาก็อธิบายความหมายของจิฮัดนะมันไม่ใช่ว่าผมตีต่างขึ้นมาเองนะแล้วยิ่งถ้าสมมุติว่าคุณเป็นคนศาสนาอิสลามแล้วคุณมาสงสัยผมเนี่ยแสดงว่าคุณเองกันแหละไม่ตั้งใจเรียนตอนคุณอยู่ในโรงเรียนศาสนาอิสลามอัลเลาะห์อาจจะไม่พอใจนะครับอิสลามัสกีมัสเฮ้ยโหพี่บิ๊กศาสนาอะไรมึงก็ใช้บทสวดนี้หมดเลยเหรอผมท่องได้นี้ก็ใช้อันที่มันเราคล่องที่สุดดิน่าสนใจว่า
พี่บวงไม่ได้คิดว่ามุสลิมกระแสความเกลียดกลัวมุสลิมเนี่ย มันมาจากส่วนเดียวของ ใช่ เพราะประการด้านตะวันตก แต่ว่ามันก็มีความอันตรายของมันอยู่จริงๆอะในเนื้อแท้ของความเป็นอิสลาม เอางี้นะพี่บิ๊กตอนผมไปดีเบตกับชาวมุสลิมอ่ะมีคนทักมาเตือนผมว่าเฮ้ยพี่บวงคนกลุ่มนี้เขาเคยไปดีเบตกับคนอื่นแล้วเขาตามไปถึงที่ทำงานเขาไปกดดัน เออ ผมต้องไปดูข่าวที่ไหนไหมผมจะกลัวเนี่ย อ่ะ ไม่ต้องมี แล้วถามว่าความกลัวนี่มันเกิดจากอะไรถ้าไม่ใช่พฤติกรรมของชาวมุสลิมที่ผมกำลังคุยด้วยอยู่ อ่ะ คือถ้าคุณใช้หลักโลจิกอ่ะผมจะไปกลัวจากไหนอ่ะถูกป่ะ อ่ะ กลัวจากพฤติกรรมของคนที่เป็นศาสนาอิสลามแหละแล้วจะบอกว่าผมมาแบบพูดให้คนอื่นเกลียดชังอะไรอย่างนี้เหรอมันเป็นสิ่งที่ผมเจอกับตัวอะ แล้วถ้าเกิดว่าคนอิสลามอีกกลุ่มหนึงเขาบอกว่าเฮ้ยแต่ว่าไอ้พวกเนี้ยมันเป็นพวกอิสลามปลอมไอ้พวกอิสลามที่ตีความเข้าข้างตัวเองไม่ใช่เป็นอิสลามรักดีแบบเขาถ้าเป็นอิสลามดีอะมึงก็ไม่ต้องตีความอัลกุรอานแบบนั้นแล้วมึงก็ใช้ชีวิตแบบไม่เดือดร้อนในพวกที่มันเป็นพวกแบบเป็นพวกมุสลิมปลอมอ่ะมันหมูปลอมอ่ะอย่างเงี้ยแล้วพี่บวง แล้ว จะ คุณทำอะไรบ้างอ่ะถ้าคุณบอกว่าเขาเป็นมุสลิมปลอมคุณทำอะไรบ้าง ก็บอกว่าเนี่ยคือมุสลิมปลอมได้ไหม แล้วเขาก็บอกว่าเขาเป็นมุสลิมจริงเพราะคุณเป็นมุสลิมปลอม เขาบอกเขาเป็นมุสลิมแท้มุสลิมแท้เนี่ย ไม่ต้องตีความเคร่งครัดแบบนั้น ต้องไม่ทำตามอะไรที่แบบมันดูเป็นความป่าเถื่อนมันเป็นแค่เรื่องเล่าของอัลกุรอานอะไรอย่างนี้ได้ไหม ถ้าอย่างนั้นน่ะทำไมคุณไม่ดีนาวส์ไปเลยว่าคุณไม่ใช่มุสลิม แล้วคุณก็บอกไปเลยว่า อันเนี้ยมันเป็นศาสนาที่มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมคุณมาต้องมาบอกว่าคุณปลอมหรือแท้ มันไม่ง่ายกว่าเหรอ ถ้าคุณจะมองก็แบบเฮ้ยเชี่ยถ้าสมมุติว่าจากคัมภีร์เล่มเดียวกันมันทำให้เกิดแบบว่าผลที่ตามมาทั้งดีและแย่ เออ คุณไม่ยอมรับความจริงว่าเฮ้ยมันมีผลที่มันแย่อยู่จริง ๆ แล้วคุณก็บอกว่าเฮ้ยเราเรียนรู้จากความผิดพลาดไหมเชี่ยคุณเป็นมนุษย์อ่ะคุณมีสิ่งนี้อะ เออ ว่าแบบเอ้ยอันนี้มันอาจจะเป็นแพทเก่านะ คุณอัปเดตแพทได้ไหม อืม มันเหมือนกับแบบว่าวิธีการปกครองอ่ะไอ้เชี่ยมนุษย์มันมีเอ็มพายมันมีอาณาจักรมากี่ยุคกี่สมัยแล้วอะเมื่อก่อนปกครองยังไง แล้วมันเฟลมันผิดพลาดยังไง อาณาจักรมันล่มสลายยังไง แล้วอาณาจักรใหม่มันก็เรียนรู้เปล่าวะจากประวัติศาสตร์ว่าแบบอ๋อเมื่อก่อนมึงปกครองแบบนี้มึงมีจุดผิดพลาดตรงนี้ไหมมึงต้องปรับเปลี่ยนหรือเปล่า ให้มันดีขึ้นให้มันดีขึ้นให้มันดีขึ้น อันนี้มันไม่ใช่แบบว่าเอเซนส์หรือมันไม่ใช่ใจความหลักของการเป็นมนุษย์เหรอ คือการที่เราแบบว่ามีสมองพัฒนาไปข้างหน้าได้ หาจุดผิดพลาดของสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้อะแล้วเราก็เรียนรู้แก้ไข หรือว่าสุดท้ายแล้วเราจะต้องแบบว่าวนเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในอ่างเป็นเหมือนเต่าแบบนี้ไปตลอด ก็คือถ้าเมื่อก่อนเขาบอกมาว่าแม่งเป็นยังไง มึงก็ต้องเป็นอย่างนี้ไปตลอดแบบนี้เหรออันนี้มันคือเอเซนส์ของการเป็นมนุษย์จริง ๆ เหรอมันจบแค่ที่ว่าไอ้เชี่ยเราไปไหนไม่ได้อะก็เราเป็นแบบเนี้ย ไม่ว่าแต่ ผ เกิด มก็บางครั้งมันก็เป็นเรื่องที่น่าเศร้านะ ถ้าสมมุติมันมาจบแค่ตรงเนี้ย มันก็เป็นทุกคนไงมันก็เลยมีบางคนที่มันไม่ได้คิดแบบนั้น ซึ่งเนี่ยก็เป็นความหวังของมนุษยชาตินะ มันก็จะมีคนที่พยายามจะอัปเดตแพทกันนะไอ้ มัน เชี่ย ก็แปลกๆไหมล่ะก็คนที่ไม่ได้คิดแบบนั้นมันมีน้อยแล้วคนที่คิดแบบนั้นมันก็รอแดกอยู่อ่ะก็เมื่อไหร่พวกกูเยอะมึงก็โดนจิฮัดอะแล้วไอ้คนที่มันคิดว่ามันจะไปข้างหน้า แต่มันเป็นกลุ่มน้อยมันจะไปต่อยังไงอ่ะก็มันมีคนกลุ่มใหญ่ที่มันปี้กันได้รัวๆออกลูกออกหลานก็ได้รัวๆแล้วก็รอจิฮัดอยู่อ่ะพี่บิ๊กคิดว่าคนกลุ่มน้อยที่มันอยากจะไปข้างหน้ามันไปไง ก็ชักว่าอยู่ห้องไปบาย นั่นแหละมันก็ผมจะได้บอกไงอีก30-40 ปีเราก็ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แล้ว ๆก็จริงนะ แต่ ผม ว่า ก็ เรา ยังยืนยันคำเดิม งั้นเรามาดูคลิป ไม่ใช่คลิปดิข่าวแรกแล้วกัน เป็นข่าวที่น่าสนใจมากพี่บวง ขอบคุณคุณจูกันเล40 บาทนะฮะ เจียวพี่บิ๊กเจียวพี่บวงแท้ไหมหรือปลอมแท้ครับ ก็แท้นะครับผมว่า โหกลิ่นนี่แบบดั้งเดิมอะผมบอกเลยของผมอะคลาสสิก พี่ฟิกก้มลงไปดมเจียวตัวเองด้วยเหรอ ไม่บางทีเรารูปๆแล้วก็เช็คกลิ่นแล้วก็ดมดูความอับความหอมเป็นไงสบู่ทำงานไหมช่วงนี้ อ๋อไข่คินเซอร์นะ ดีนะกลิ่นดีนะผมบอกเลยฟิโลโมนอะมันฉีดออกมาข้างไข่บวงไม่รู้เหรอต่อมฟิโลโมนอะ ว่าเอ้ยมนุษย์ไม่มีฟิโลโมนพี่บิ๊ก เอาไม่มีเหรอ่ะ
ไม่มี เชื่อแล้วมันกลินอะไรอ่ะ มันก็กินเหงื่อเฉยๆอะ มันหอมอ่ะมันเซ็กซี่อ่ะขอบคุณคุณปื้มครับ ขอบคุณครับ เอามาดูข่าวแรก ข่าวเกี่ยวกับผู้อพยพ พี่บงคุ้นๆไหมจากเพจ The History Now ฮะ ผู้หญิงคนนี้หน้าตาสะสวย พี่บงคุ้นไหม ไม่ค่อยคุ้นแฮะ สาวฝรั่งเศสถูกผู้อพยพข่มขืน แต่ถูกศาลตัดสินว่าผิด ข้อหาปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังผู้อพยพในฝรั่งเศส อืม ได้ยินแค่ไตเติลสั้นๆนี่อาจจะไม่เข้าใจแต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติม ผมไม่อ่านทั้งหมดแล้วกันเพราะมันค่อนข้างยาวแต่ผมสรุปมันสั้นๆให้ นี่คือคดีของผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่าไทเดสกูฟงนะฮะสาวฝรั่งเศสถูกผู้อพยพข่มขืน แต่ถูกศาลตัดสินว่าผิดข้อหายุยงปลุกปั่นสร้างความเกลียดชังผู้อพยพในฝรั่งเศสในปี 2021 เนี่ยโฆษกเขาคือโฆษกของกลุ่มฝ่ายขวาทางฝรั่งเศสก็คือเป็นหัวคอนเซอร์เวทีฟการทางการเมืองเขาเปิดเผยกับสื่อว่าถูกบุกรุกบ้านและถูกล่วงละเมิดทางเพศและระบุว่าเป็นชายที่มาจากแอฟริกาสัญชาติตูนิเซียไม่มีข่าวรายงานผู้ต้องสงสัยคนนี้ไม่รู้ว่าเป็นการกู่ข่าวหรือตำรวจกลัวประเด็นเซนซิทีฟก็เลยไม่รายงานข่าวอาชญากรรมที่เป็นคนมาจากคนสีแล้วมันเลยเกิดการเป็น2กระแสไงว่าฝั่งโวกของยุโรปเนี่ยปกป้องคนผิวสีคนอพยพมากเกินไปแม้จะเป็นเคสจริงมึงก็ไม่พูดถึงเพราะว่ามึงกลัวว่ามึงจะไปสปายล่อความเกลียดชังในสังคมเหรอในขณะที่คนเสียหายเนี่ยเป็นผู้หญิงขาวโดนข่มขืนเนี่ยก็บอกไอ้เชี่ยมันก็ต้องพูดได้บอกว่าถ้าเกิดคนข่มขืนกูมันเป็นคนผิวดำมาจากตุนิเซียกูก็ต้องพูดคำนี้ได้ไหมอะไรประมาณนี้พี่บวงแล้ว อืม ในปี 2023 เนี่ย เธอให้สัมภาษณ์ในรายการข่าวว่าชายอพยพแอฟริกันผิวดำอาหรับเนี่ยเป็นอันตรายต่อผู้หญิงฝรั่งเศส ฝ่ายซ้ายไม่พอใจเหยียดเชื้อชาติ เหมารวม หลายๆ หน่วยงานก็เลยรวมตัวกันฟ้องผู้หญิงคนนี้อีกหนึ่งที แล้วศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาเดสกูฟงเนี่ยมีความผิดจำคุก6 เดือนแบบรอลงอาญาและปรับ 3,000 ยูโร โทษฐานที่มึงเอาคำพูดว่าร้ายคนต่างเชื้อชาติเนี่ยเอามาสร้างความเกลียดชังในสังคมไปวงล่าสุดอัปเดตเมื่อมิถุนาก็คือเดือนที่ผ่านมาปี 2026 ศาลอุทธรณ์มีคำสั่งตัดสินให้ยืนตามเดิมแต่ลดค่าเสียหายจาก 3,000 เหลือ 1,000 ยูโรแต่ว่ารอลงอาญา6 เดือนเหมือนเดิมโทษฐานที่คุณออกมาปลุกปั่นความเกลียดชังที่มีต่อคนต่างชาติต่างสีผิวเรื่องนี้เป็นหนึ่งในข่าวที่ทำให้ความเกลียดชังในฝรั่งเศสแม่งยิ่งแบบบานสไปรัลขึ้นไปทำให้คุยกันไม่รู้เรื่องนะพี่บวงเห็นข่าวนี้พี่บวงมีความเห็นไง ในรายละเอียดมันไม่ได้เขียนว่าคนที่เข้าไปบุกรุกแล้วก็ไปล่วงละเมิดทางเพศเนี่ยโดนลงโทษหรือเปล่า อันนี้มันมีรายละเอียดไหม หาข่าว ตรงนี้ ไม่เจ โดน อ ไหม ผมหาข่าวไม่เจอผมเห็นแค่ข่าวตรงนี้เฉยๆว่าสุดท้ายแล้วมันมีหลักฐานมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเหมือนกับว่าข่าวจะเงียบเท่าที่เขาบอก คือผมคิดว่าสุดท้ายแล้ว มันต้องแยกเป็นกรณีแล้วเราก็ต้องใช้วิจารณญาณเป็นอย่างมากแต่กับการที่ถ้าตัวผู้หญิงเขาโดนล่วงละเมิดทางเพศอ่ะมันก็คือเขาเสียหายแล้วก็คนที่กระทำความผิดมันก็ควรจะถูกลงโทษ อืม แต่ว่ามันก็ต้องแยกกันเป็นกรณีอีกกรณีว่าถ้าสมมติเขาไปพูดปลุกปั่นแล้วมันเป็นแบบ hate speech จริง ๆ มันเป็นการทำให้กลุ่มคนมันแตกแยกเป็นเกลียดชังจริง แล้วมันก็การกระทำของเขาเองก็ล่วงละเมิดกฎหมายด้วยอ่ะ อืม มันก็ต้องโดนลงโทษไหม มันเป็นได้ทั้ง2 เคส ใช่ คนหนึ่งมันเป็นได้ทั้งเหยื่อแล้วมันเป็นได้ทั้งผู้กระทำผิดนะในมุมมองผมอะคือมันไม่ใช่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเป็นเหยื่อคุณเคยโดนกระทำมาแล้วคุณจะแบบว่าทำอะไรก็ไม่ผิดแล้วแบบนั้นอะมันก็ต้องแยกกันย้ำอีกครั้งว่ามันต้องแยกกันคือในกรณีที่เขาโดนข่มขืน แล้วคนที่ไปกระทำผิดไม่โดนลงโทษเลย อันนั้นมันก็เป็นเรื่องที่บัดซบมากๆในสังคมที่ผมว่ามัน
มีอะไรผิดปกติแล้วมันต้องมาดูแล้วว่ามึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไง อะไรแบบเนี้ยมันก็ต้องคุยกันแหละแต่สุดท้ายแล้วผมว่ามันต่างกรรมต่างวาระอืม อีกข่าวห เพ นึง ราะว่า พี่บวงสุดท้ายมันก็ไม่ใช่ว่าผู้อพยพทุกคนมันจะเป็นคนแย่อะใช่ไหม อ้าวใช่ เออ แต่ ให้ การที่คุณไปพูดเหมารวมอ่ะผมเข้าใจว่ามันอาจจะเกิดทรามาเขาเกิดทรามาแล้วเขาก็เกิดเป็นความเกลียดชังเกิดเป็นความกลัวในใจ แต่มันก็สุดท้ายมันไม่ได้เป็นสิทธิของเขาที่เขาจะสามารถไปพูดเหมารวมให้เกลียดชังใครคนใดคนหนึ่งหรือกลุ่มคนหรือชาติพันธุ์ได้อยู่ดี อืม ไปดูอีกข่าวหนึงนะพี่บวง ข่าวนี้ ข่าวนี้เป็นภาพข่าวจราจรที่เกิดขึ้นประมาณเดือนที่แล้ว เพิ่งจะสงบไป ผมไม่แน่ใจพี่บวงได้ยินไหม คือจราจรในเกาะไอร์แลนด์เหนือ ในเมืองที่ชื่อว่าเบลฟาสต์เนี่ย มันเกิดเหตุการณ์สไปรัลมาจากข่าวที่เราคุยกันเมื่อ 2-3 ไลฟ์ที่ผ่านมา ไอ้ข่าวกรณีคนซิกเอามีดไปแทงเด็กขาวแล้วตำรวจไม่มาจับ จำได้ ไอ้เชี่ยมันไปสไปรัลระเบิดที่ไอร์แลนด์ ข่าวนั้นแหละ อืม เพราะว่ามันก็มีเคสกรณีตัวอย่างอย่างเงี้ยเกิดขึ้นที่ไอร์แลนด์เล็กๆน้อยๆจากผู้อพยพ แล้วเป็นคนแบบคนต่างศาสนาต่างเชื้อชาติอะแต่ว่าเหตุการณ์ที่ไอร์แลนด์คือมันเกิดการปะทะกันเลย คือคนออกมาก่อม็อบตีกับตำรวจ บาดเจ็บ อืม โดนจับหลายสิบคน คือเหตุการณ์ตรงนั้นเนี่ย มันก็มีการพูดถึงคำศัพท์หนึ่งที่ผมมันไม่ได้เห็นมานานแล้ว คือคำว่า pogrom คือผมเห็นอันเนี้ยล่าสุดอะเป็นคำศัพท์ที่ผมเห็นช่วงตอนอ่านประวัติศาสตร์ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 2 ตอนที่ อันนี้ไม่เคยได้ยินเลย นาซีล้างยิวอะเป็นการกวาด เออ ล้างเชื้อชาติพวกเนี้ย ตอนเนี้ยความเกลียดชังที่มันเกิดขึ้นในไอร์แลนด์อะเขาเริ่มใช้คำนี้ขึ้นมาอธิบายนะพี่บอกว่า คนขาวตัวเนี้ย หลายคนมันเสพข่าวมาก ๆ จากเหตุการณ์ข่มขืนหลาย ๆ เหตุการณ์จากผู้อพยพ อืม คือแม่งวิ่งไปทำร้ายกันแบบว่า มึงเห็นหน้าปุ๊บคนละเผ่ากูกระทืบเลย มึงอยู่ในเมืองกู อืม กูกระทืบมึงเลย มันก็คือเป็นเลเวลขนาดนั้นแล้วจนแบบตำรวจต้องออกมาขวาง ซึ่งเหตุการณ์เนี้ยผมเข้าใจว่ามันมีการแทงกันมันมีข่าวอาชญากรรมเกิดขึ้นเล็กๆน้อยๆแต่คนมันไม่ทนอะมันไปบุกบ้านของไอ้ผู้เสียหายคนนั้น ไอ้ผู้ก่อเหตุคนนั้น แล้วก็แบบจลาจลเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้ไม่รู้พี่บวกเห็นหรือเปล่า เหตุการณ์ที่เบลฟาสต์ อันนี้ไม่เห็น ผู้ประท้วงปะทะกับเจ้าหน้าที่ เพราะว่าไม่มีมาตรการในการควบคุมแล้วก็แก้ปัญหาอาชญากรรมของคนอพยพได้ในเมืองตัวเอง คนแม่งแบบออกมาก่อจลาจลเลยแบบ กูโจ๊กเกอร์ all in เลยพร้อมกัน แต่ว่าจบไปแล้วนะ น่าจะนั่นละอีกข่าวหนึ่งนี้พี่บวง ผมเอามาวันที่21มิถุนาก็คือประมาณ10 กว่าวันละ แต่ข่าวนี้ก็โหด หนุ่มสกอตแลนด์วัย36ก่อเหตุแทงโจมตีชายมุสลิม5คน4จุด มีผู้บาดเจ็บทั้งหมด5คนอายุ22 2คน24 27 39ตอนถูกจับพูดว่ากำลังปกป้องประเทศจากพวกศาสนาหนึ่งข่มขืนเด็ก เข้ามาดูคลิปวิดีโอข้างในสักเล็กน้อย จากเพจข้ามพรมแดนเดลี่นะขอบคุณมากนะครับ ขออภัยนะข่าวมันน่าสนใจมาก เอามาให้คนดูหน่อย protecting the country from these fucking miserable bastards raping our young daughters, raping our kids. Enough is enough. I have had enough. Focus time again. Protecting the country from these fucking miserable bastards raping our young daughters, raping our kids. Enough is enough. I have had enough. พี่บวงแปลคร่าวๆให้คนเข้าใจบริบทเผื่อใครที่ไม่เข้าใจภาษาอังกฤษนะว่าไอ้ผู้ชายคนนี้โดนจับ ก็คือเหมือนคนที่โดนจับเนี่ย คือเขาบอกว่าเขากำลังปกป้องประเทศจากชาวมุสลิม เพราะว่าชาวมุสลิมที่เข้ามาเนี่ย คือเข้ามาแล้วก็มาข่มขืนเด็กๆ แล้วก็ลูกสาวของเรา ผมไม่สามารถปล่อยไว้ได้แล้ว เขาพูดประมาณนี้ เขาก็เลยไล่แทงคนมุสลิมตามท้องถนนที่แบบเดินเถินกับมึงอยู่ปกติ อาจจะเป็นเพื่อนมึงก็ได้และอะไรเงี้ยเนี่ยข่าวนี้ช็อกมากนะไอ้เหี้ยพี่บวงก็คือแบบแล้วพี่บวงมีมุมมองยังไงกับรีแอคชั่นกับเหตุการณ์ประมาณนี้ในสถานการณ์ตอนนี้
คือผมพูดตามตรงว่ามันเป็นสถานการณ์ที่มันแก้ไขยากมากๆแล้ว เรื่องพวกนี้มันต้องใช้คำว่าการไว้ดีกว่าแก้จริง ยังไง ๆจริง ๆ แล้วอ่ะมันเป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องไม่รับคนอพยพเข้ามา มันมาถึงจุดที่คนอพยพมันเข้ามาอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะกับคนในประเทศอ่ะมึงแก้ยังไงอ่ะมึงจะไล่ออกไปก็แทบจะเป็นสงครามกลางเมืองแล้วใช่ปะ โดยเฉพาะว่าถ้าสมมุติจำนวนผู้อพยพมันเยอะมากๆจนมันเยอะกว่าประชากรของมึงแล้ว อันนี้มันต้องดูที่แต่ละพื้นที่แหละ คือถ้าสมมุติประชากรมึงมีล้านคนผู้อพยพแม่งมี2 ล้านแล้วอะมึงไล่แม่งออกไปยังไงอะมึงไล่แม่งออกไปอะมันน่ะจะไล่มึงออกไป แล้วมันต้องไม่รับตั้งแต่แรก เชี่ย หรือว่าถ้าจะรับก็คือมึงก็ต้องทำใจว่า ก็อย่างที่ผมบอกอะที่ไลฟ์ที่แล้วผมบอกว่า มันต้องทำใจอะมันต้องมีคนใจเหี้ยมคนหนึงเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกเด็กก็จะโดนข่มขืนเยอะขึ้นนะ แต่ว่าเราก็จะมีความเป็นเสรีมากขึ้น เราก็จะมีความเป็น diversity มากขึ้น เราก็จะมีความหลากหลายทางวัฒนธรรมมากขึ้นอะมีใครกล้าออกมาพูดแบบนั้นไหมล่ะ เพราะว่าถ้าคุณไปดูสถิติการโดนข่มขืนของผู้หญิงและเด็กในประเทศยุโรปที่รับผู้อพยพเข้ามาก็เพิ่มขึ้นทุกพื้นที่นะ อืม มันจบที่ตัวเลขอะครับ ถ้าจะมาเถียงกันอะถูกไหม อิสลาม เราแค่ออกมา โฟ บอกว่า เบี แบ ย บ เราเปิดรับทุกคนนะ แต่ว่าโดนข่มขืนนิดหน่อยไม่เป็นไรหรอก จริงๆก็ไม่นิดนะ บางพื้นที่อัตราโดนข่มขืนเพิ่มขึ้น 200-300%ก็คือ 2-3 เท่า จากผู้อพยพ ไม่ใช่จากผู้อพยพ แต่ว่าพอรับคนอพยพเข้ามาแล้วอัตราโดนข่มขืนเพิ่มขึ้น ก็ไม่รู้จากใคร อ้าวเชี่ยเอ้ยอันนี้แล้วไอความเกลียดชังตรงเนี้ยรัฐจะแก้ไขก็คือพี่บวกแนะนำว่า ถ้าอยากจะแก้ไขความเกลียดชังเนี่ย มึงยิ่งต้องเข้ามาเป็นคนแฮนเดิลเพราะว่ามันแฮนเดิลกันเองไม่ได้ รัฐต้องเข้ามาห้ามไม่ให้มันมีคนเข้ามาสร้างปัญหามากกว่านี้ พี่บวกคิดอย่างนี้ ห้ามยังไงวะ คือ ยังไง กูนึกไม่ออกว่ามันห้ามยังไง ห้ามไม่ให้คนเกลียด ก็คือสมมุติว่ากูมีลูกสาว กูโดนข่มขืน รัฐจะห้ามกูไม่ให้เกลียดคนที่มาข่มขืนลูกสาวกูยังไงวะ มันไม่มีทางปะวะ ใช่ มันไม่มีทาง ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นอ่ะ ไม่ มัน ใช่เพราะงานหน้า มัน นะอันนี้ มัน ปัญ คือ หา มึงต้องไม่รับผู้อพยพตั้งแต่แรกเว้ย แล้วมันรับมันแล้วอ่ะ มันยังรับมาแบบหลายเจนแล้วอ่ะ ใช่ก็กูถึงบอกว่ามันไม่ทันแล้วไง มันจบแล้วเหรอ มันรอแตกเหรอ ใช่ บางอย่างคือของบางอย่างมันไม่ใช่แค่ของบางอย่างกูว่าไอ้เหี้ยคนเราในปัจจุบันมึงเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเรื่องเหนือธรรมชาติมากเกินไปจนเราเข้าใจว่าเราอยู่ในจุดที่เรามีเวทมนต์เหรอวะเราไม่มีเวทมนต์เราไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะเว้ยเราย้อนเวลากลับไปไม่ได้นะเว้ย อืม เรื่องบางอย่างมันอาจจะต้องรอให้กระบวนการมันผ่านไปสักพักมันถึงจะเกิดผลที่ตามมา แต่ว่ามันได้เกิดกระบวนการแล้วมันหยุดไม่ได้แล้วอะมึงนึกออกปะ เข้าใจ เรื่องบางอย่างมันเป็นแบบนั้นอะมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นทันทีเหมือนแบบดีดนิ้วแล้วเสียงแม่งดังขึ้นมาทันที แต่ว่ามึงปล่อยให้กระบวนการมันผ่านไปแล้ว มึงได้แค่รอเวลาให้ผลมันเกิดขึ้นเฉยๆแค่นั้นมึงแก้ไขอะไรไม่ได้ มึงย้อนเวลาไม่ได้ มันจบแค่นั้นเว้ยมีอีกข่าวหนึ่งสุดท้าย อันนี้ที่เป็นข่าวที่คนแชร์กันเยอะที่สุดใน2 อาทิตย์ที่ผ่านมาช่วงเวลาที่เขากำลังคุยเรื่องหลากหลายเหตุปะทะของผู้อพยพ หรือผู้อพยพโดน หรือผู้อพยพทำเนี่ย ผมไม่รู้พี่บวกเห็นข่าวนี้ไหม มันชื่อว่า The Rape Gang Inquiry Report อืม อันนี้พี่บวง The Rape Gang Inquiry Report ถูกส่งโดย Rupert Lowe MP น่าจะเป็นคนในฝั่งภาคการเมืองอเมริกา อืม น่าจะผมไม่รู้ว่าอยู่ฝ่ายไหนนะ อันนี้ไม่แน่ใจ แต่อันเนี้ยคนพูดถึงกันเยอะมาก พี่บวงเห็นไหม ไม่เห็นอันนี้คืออะไรพี่บิ๊ก ถ้าไม่เห็นนะ เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังว่ามันคืออะไร แต่ว่า
ลองดูจากคลิปนี้พอจะอธิบายได้สั้นๆว่า I report เมื่อกี้นี่คืออะไร คลิปนี้มาจากใครฮะ คุณสุวิพันธ์จำปานะฮะ คดีแก๊งข่มขืนและล่วงละเมิดทางเพศเด็ก grooming แก๊งในอังกฤษกำลังเป็นข่าวใหญ่ กลุ่มมุสลิมชาวปากีสถานจำนวน 20 คนถูกศาลตัดสินจำคุกรวมกันกว่า 277 ปี ในข้อหาข่มขืนล่วงละเมิดทางเพศ และค้ายาเสพติดเด็กหญิงชาวอังกฤษวัย 12-16 ปีจำนวนมากในช่วงหลายปีที่ผ่านมา พวกเขามองเด็กหญิงเหล่านี้เป็นคัฟฟาโฮสหญิงนอกศาสนาเท่ากับโสเภณี และเชื่อว่าการข่มขืนและล่วงละเมิดทางเพศเด็กหญิงในประเทศที่รับพวกเขาให้อพยพเข้าไป จะเป็นกลยุทธ์ในการยึดครองทางประชากรศาสตร์และศาสนาที่มีประสิทธิภาพที่สุด ที่เลวร้ายที่สุดก็คือทางการและตำรวจต่างพากันปิดกั้นข่าวสารไม่ดำเนินคดีต่อแก๊งเหล่านี้มานานหลายปี เพราะกลัวถูกกล่าวหาว่าเหยียดเชื้อชาติและมีชาวอังกฤษถูกจับกุมดำเนินคดีมากมายจากการพูดเรื่องนี้จนชาวอังกฤษต่างปิดปากทนกันไป สสหญิงของอังกฤษคนนี้ได้เอาคำให้การของเด็กหญิงที่เป็นเหยื่อมาเปิดเผยให้ฟังในสภาเพื่อตั้งคำถามต่อรัฐบาลอังกฤษไม่ว่าคุณจะใช้เหตุผลอะไรมาอธิบายก็ไม่สามารถอธิบายพฤติกรรมของรัฐบาลอังกฤษที่มองเห็นมุสลิมต่างชาติที่ป่าเถื่อนเหล่านี้มีความสำคัญมากกว่าเด็กหญิงชาวอังกฤษเองได้เลยสั้นๆ24 วิข้างบนเขียนว่า we are here to fuck all the white girls grooming gang rapist quote in UK Parliament หรือแปลเป็นไทยก็คือว่ามันมีประโยคท่อนหนึ่งที่นักการเมืองคนนี้เอาคำพูดโค้ดของคนที่ก่อเหตุชาวมุสลิมว่าเรามาที่นี่เพื่อที่จะปี้สาวคนขาวทั้งหมดลองดูคลิป The men who preyed on them were predominantly Muslim, generally either from Pakistan or of Pakistani heritage. One of the victims from Dewsbury was told by her rapist, I quote, "We're here to fuck all the white girls and fuck the government." Will the minister accept that, in many cases, these crimes were racially and religiously aggravated? I report นี้เนี่ยที่ผมเปิดให้คุณดูเนี่ยคือคุณสามารถไปดาวน์โหลดรีพอร์ตตัวเต็มมานั่งอ่านดูได้เลยว่ามันเกิดขึ้นอะไรบ้างที่เป็นคดีของผู้อพยพกลุ่มคนมุสลิมที่ทำคดีความอุกชะกันในอังกฤษมันมีคนไปรวบรวมเป็นรีพอร์ตไว้ซึ่งรู้สึกว่ามันจะมียูทูบเบอร์ช่องดังอย่าง Asmon Go น่าจะมีทำคลิปหนึ่งนั่งอ่านรีพอร์ตไอ้เหี้ยตัวเนี้ยไปแล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดหรือใครสักคนหนึ่งถ้าไม่ใช่ Asmon Go ก็คือเป็นพวกระดับแบบ10 ล้านมันทำวิดีโอหนึ่งระเบิดไปแล้วแต่ที่เรามาทำความเข้าใจกันง่ายๆได้ก็คือผมลองโยนรีพอร์ตผมดาวน์โหลดไอ้รีพอร์ตนี้มาแล้วผมเห็นว่ามันเกือบ100 หน้าผมผ่านไม่ได้แน่นอนผมโยนรีพอร์ตนี้เข้าไปให้ ChatGPT ย่อยให้ผมหน่อยเรามาดูตัวย่อยจาก ChatGPT ไปพร้อมๆกันเพื่อที่จะได้เข้าใจบริบทไม่ต้องเอาเนื้อหาก็ได้เพราะมันดาร์กมากผมบอกเลยเชี่ยนี่พี่บวงเอกสารนี้คือ The Rape Gang Inquiry Report ซึ่งเป็นรายงานผลการสอบสวนของคณะกรรมาธิการอิสระนำโดย Rupert Lowe สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรของอังกฤษและแซมมี่วูดเฮาส์ผู้รอดชีวิตที่ผันตัวมาเป็นนักเคลื่อนไหวจุดประสงค์หลักของรายงานฉบับนี้ต้องการจะสื่อสารและเปิดโปงเรื่องวิกฤตเครือข่ายอาชญากรรมทางเพศและการล่วงละเมิดเด็กในอังกฤษโดยมีใจความสำคัญที่ต้องการบอกดังนี้ครับ 1. การเปิดโปงขบวนการอาชญากรรมรายงานระบุว่ามีกลุ่มเครือข่ายอาชญากรมักถูกเรียกว่า Rape Gangs หรือ Grooming Gangs ที่ล่อลวงทารุณกรรมทางเพศและค้ามนุษย์ต่อเด็กหญิงและหญิงสาวชาวอังกฤษผิวขาวส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชนชั้นแรงงานที่เปราะบางอย่างเป็นระบบมาเป็นเวลานานหลายทศวรรษโดยประเมินว่ามีเหยื่อที่ได้รับผลกระทบรวมแล้วไม่ต่ำกว่า 250,000 คนประเด็นด้านชาติพันธุ์และศาสนารายงานชี้ให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุส่วนใหญ่ประมาณ 87-95% ของผู้ถูกดำเนินคดีหรือเชื่อมโยงเป็นผู้ชายมุสลิมเชื้อสายปากีสถานรวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์มุสลิมอื่นๆเช่นโซมาลีอิหร่านซีเรีย
โดยรายงานระบุว่าผู้ก่อเหตุบางส่วนใช้แนวคิดทางวัฒนธรรมและหลักการตีความทางศาสนาในทางที่ผิดมาเป็นข้ออ้างในการมองกลุ่มผู้หญิงนอกศาสนาว่าเป็นเป้าหมายของการทารุณกรรมข้อที่ 3 ความเหลวไหลครั้งใหญ่ของหน่วยงานรัฐสิ่งที่รายงานต้องการเน้นย้ำมากที่สุดคือความล้มเหลวอย่างสิ้นเชิงของสถาบันรัฐไม่ว่าจะเป็นตำรวจบริการสังคมโรงเรียนสาธารณสุขนักการเมืองหน่วยงานเหล่านี้ปล่อยปละละเลยให้ขบวนการนี้ดำเนินการได้อย่างลอยนวลมานานหลายปีเนื่องจากความกลัวที่จะถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเหยียดเชื้อชาติและความอ่อนไหวทางการเมือง PC ทำให้เจ้าหน้าที่เลือกที่จะเพิกเฉยหรือไม่กล้าเข้าไปจัดการอย่างตรงไปตรงมาข้อที่ 4 ข้อเรียกร้องและการหาแนวทางแก้ไขรายงานฉบับนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นกระบอกเสียงให้แก่ผู้รอดชีวิตและเสนอแผนงานรวมถึงข้อเสนอแนะทางกฎหมายเพื่อให้รัฐบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนำไปปฏิบัติเพื่อกวาดล้างขบวนการเหล่านี้ให้หมดไปและไม่ให้เกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกสรุปสั้นๆรายงานต้องการจะบอกว่ามีคดีล่วงละเมิดทางเพศเด็กครั้งใหญ่โตมโหฬารในอังกฤษที่กระทำโดยกลุ่มเครือข่ายเฉพาะกลุ่มแต่หน่วยงานรัฐบาลและตำรวจกลับไม่กล้าจัดการเพราะกลัวข้อหาเหยียดเชื้อชาติจึงต้องมีการสอบสวนเพื่อเปิดเผยความจริงและเรียกร้องความยุติธรรมให้เหยื่อพี่บวงนี่ครับ ยาวไหมพี่บวงเหมือนกระเจียวผม ยาวมาก เอ้ยเหยื่อ250,000 คนนี่ตัวเลขนี่ใช่เหรอ ดูโอเวอ มั ร์ น โอ เรื่อง วังไหมดูเป็นการใส่ความไหมพี่บวงมีตั้งคำถามอะไรบ้าง เราจะได้ยิน มัน ข่าว ตัวเลขมันดูเยอะนะ มันกี่ปีเนี่ย มันพูดถึงตัวเลขกี่ปี โอ้เป็นหลายสิบปีเขาเล็กมาเขาเล็ก Data มาน่าจะแบบ ไม่ต่ำกว่า2010อะถ้าที่ผมอ่านผ่านๆนะไม่แน่ใจ แต่เป็นข้อมูลนานอยู่พอสมควร ผมให้พี่บิ๊กเลือก ให้เลือกอะไรฮะ 1. พวกนี้เป็นมุสลิมปลอม 2. เป็นประสงค์ของพระอัลเลาะห์ ผมเลือกว่าไอ้พวกเนี้ยแม่งเป็นมุสลิมปลอม เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ เอ้าทำไมถูกอ่ะ ง่ายงั้นเลยเหรอมันง่ายอ เป็น ย่างนั้นเลย คำถาม พี่บวง หลอกพี่บิ๊กตอบอะไรก็ถูกหมด เอ้าทำไมอ่ะ ก็เขาก็พูดทั้ง2 อย่างแหละ เนี่ยแล้วพี่บวงสรุปสุดท้าย วันเนี้ยเรามานั่งดู เราพยายามจะไม่ขยายความเกลียดชังที่มันสร้างขึ้นได้ง่าย แล้วรัฐก็ใช้มาอยู่ตลอด แต่เราก็ไม่ปฏิเสธว่าไม่ว่าจะความเชื่อไหนที่ชอบอ้างว่าคัมภีร์ตัวเองเก่งเจ๋งที่สุดอะไม่ว่าจะเป็นไตรปิฎกของพุทธหรือว่าเอากุรอานเขาสั่งไอ้เรื่องพวกเนี้ยมันก็มีเรียกว่าอะไรอะเป็นสิ่งที่มันจะเอฟเฟกต์ให้คนมันยิ่งหลอนขึ้นไปอะพี่บวงแล้วพี่บวงโทษในส่วนของความแฟนตาซีของศาสนาเข้าไปในเรื่องนี้ด้วยไหมหรือยังไง โอ้มันไม่รู้มันจะเริ่มต้นที่ตรงไหนเลยอะพี่บิ๊กผมรู้สึกว่าสุดท้าย มันน่าจะเป็นเรื่องของการที่ ผมว่าสิ่งที่มันทำให้มนุษย์ยังติดอยู่กับเรื่องพวกนี้นะ คือ การที่เราเกลียดและกลัวในสิ่งที่เราไม่คุ้นชิน แค่นั้นเลย มันคือ basic instinct อะคือพอมึงรู้ว่ามนุษย์อะแม่งก็แค่สัตว์ แล้วมันเป็นสิ่งที่มันเป็นพื้นฐานมากจนแบบว่าต่อให้มึงเป็นคนที่โง่แค่ไหน มึงก็เข้าใจในคอนเซปต์นี้ได้ ว่ามนุษย์แม่งก็สัตว์ แล้วแม่งก็เป็นสัตว์ที่มันเกลียดและกลัวในสิ่งที่มันไม่คุ้นชิน มึงจะไม่กล้าพูด ในสิ่งที่มึงคิดว่ามันเป็นความจริงเว้ย พอมึงพูดอะมึงจะกลายเป็นสิ่งที่แปลกแยกไง แล้วมึงก็จะเป็นตัวที่โดนลุมกระทืบเลย โอ้โห มันก็เลยวนกันอยู่ในลูปเนี้ย มันกลายเป็นว่ามันวัดแค่ว่าเมื่อไหร่ที่กลุ่มไหนมีปริมาณเยอะแค่นั้นอะกูว่านะ มันก็วนกันอยู่ตรงนี้แหละ เอางี้ แล้วมันก็เป็นวงจร เผาเราก็โดนดิเผาเราปี้กันน้อยสุดแล้ว ถุงก็ต้องใส่ยี่อะไรความรับผิดชอบเยอะชิบหาย แม่งแพ้อะถ้าบอสจำนวนอะ
มันก็ใช่อ่ะ ก็มันก็เป็นไปตามไซเคิลอ่ะ คือผู้อยู่รอดคือผู้ที่ไม่มีความรับผิดชอบพี่บงจะบอกอย่างเงี้ยเหรอ ก็เป็นแบบนั้นแหละมั้ง เชี่ยจริงเหรอมันแบบ this world is so dark bro โหมันไม่เชิงว่าคนที่มันจะอยู่รอดหรือมันจะมีอำนาจมันเป็นคนที่ไม่มีความรับผิดชอบ มันก็แค่คน ใช้คำว่าเป็นกลุ่มแล้วกันเรามองในภาพรวมใช่ไหมมันเป็นกลุ่มหรือมันเป็นระบบที่มันมีประสิทธิภาพในการที่จะกดขี่กลุ่มอื่นๆได้อะด้วยเทคโนโลยีด้วยวัฒนธรรมด้วยแนวความคิด ด้วยกองกำลังทหารอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไดนามิกของอำนาจในเรื่องพวกนี้มั้ง เอาถาม ว่า คำถามพี่บวงในมุมของคำแนะนำในการรับข่าวสารช่วงนี้แล้วกัน สมมุติว่าพี่บวงมีหลานตัวเล็กๆน่ารักเลยเพิ่งอ่านออกเขียนได้เพิ่งเข้าอินเทอร์เน็ตได้เนี่ย เปิดมาช่วงนี้เจอข่าวล้อเหยียดด่าคนมุสลิม เยอะมากโดนล้อเรื่องปี้แพะเรื่องเย็ดเด็กที่อะไรไปเรื่อย กับกระแสความเกลียดชังมุสลิมที่มันก็คุกรุ่นอยู่ในโลกอินเทอร์เน็ต โลกแห่งเสรีภาพ กับข่าวผู้อพยพเหตุการณ์ต่างๆอย่างนี้ แล้วสมมุติว่าหลานพี่บวงถามพี่บวงว่าหนูต้องเกลียดหรือต้องกลัวคนมุสลิมหรือผู้อพยพด้วยไหมคะ หนูควรจะทำความเข้าใจกับโลกใบนี้ยังไงคะลุงบวงลุงบวง ผมว่าคงบอกว่าอย่าไปคิดมากเลย เดี๋ยวไว้ตอนโตค่อยมานั่งใส่ใจเรื่องพวกเนี้ย น้อง เด็กไม่เข้าใจหรอก พูดไปมันก็ไม่รู้เรื่อง โตขึ้นมาหน่อยก็ได้เอาแบบรู้เรื่องแล้ว ถ้าโตขึ้นมาหน่อยเหรอ โตมาหน่อย มันก็ยุ่งแค่ชีวิตตัวเองก็พอ ไม่บอกว่าส ทำ รุป งาน ว่า หาเงิน จะเข้าใจไอ้ที่เหตุการณ์เกลียดอิสลามโมโฟเบียรอบ2ขนาดสเกลโลกเนี่ยที่มันเป็นกระแสวุ่มมาคนแม่งด่ากันหมด แต่ว่าหนูก็มีเพื่อนมุสลิมน่ารักอยู่ที่โรงเรียนหนูต้องเข้าใจยังไงเนี่ยหนูต้องรู้สึกเกลียดกลัวไอ้ศาสนานี้ไม่แน่หรือว่ามันเป็นแยกเป็นคนๆไปคะต้องทำยังไงคะเนี่ยงงไปหมดแล้วค่ะ มันก็แยกเป็นคนๆไป ใครมาทำดีกับเราก็ถือซะว่าคนนั้นเขาก็เคยทำดีกับเรานะ แต่ก็ระวังเขาไว้นิดนึง ส่วนใครที่มันดูว่าเขาจะมาทำร้ายเราก็ระวังให้มากกว่าเดิม แค่นั้นละมั้ง ระวังคูณ2มากกว่าเดิม ใช่ ก็เรียกว่ามันก็ต้องระวังทุกคนอ่ะ จะเป็นใครมันก็ต้องระวังทุกคน ก็เป็นคำแนะนำที่ดีนะก็ต้องระวังอยู่ดี ใช่ โอ้พี่บิ๊กพ่อยังข่มขืนลูกเลย มึงจะแนะนำให้ มึงไม่กลัวคนอื่นอ่ะ มึงจะแนะนำยังไงวะไอ้เชี่ยข่าวพ่อข่มขืนลูกในไทยแม่งก็ใช่ย่อย มึงไม่ต้องไปเกลียดคนอื่น ไม่ต้องไปกลัวคนอื่นหรอก มึงเอาแค่คนในประเทศให้ได้ก่อนอ่ะ แล้ว คือบางทีอ่ะมันก็ไม่ใช่ว่าเราจะแบบไปพูดถึงคนอื่น ไปใส่ความเกลียดชังอย่างเดียวนะ มันก็ไม่ใช่ว่าคนในประเทศจะดีนะใช่ไหมต้องเน้นย้ำตรงนี้ ทุกประเทศแม่งก็มีคนเชี่ยหมดอ่ะทุกพื้นที่อะ แล้วถ้าเกิดว่าถามว่าพี่บวงสุดท้ายเราเห็นข่าวแบบนี้แล้วมองไปที่กระแสเทรนด์โลกตอนนี้ พี่บวงเป็นข้างต่อต้านผู้อพยพหรือหยิบยื่นให้กับผู้อพยพพี่บวงอยู่ฝั่งไหน ผมเป็นข้างต่อต้าน ในยุคนี้ในเวลานี้ ใช่ นี่คือคำตอบของพี่บวง ผมคิดว่า คือผมว่าถ้าพูดกันแบบตามตรงอ่ะ ประเทศหนึ่งจะรับผู้อพยพไปได้อ่ะ มันต้องมีเงื่อนไขหลายเงื่อนไข ใช่ คือเงื่อนไขแรกที่มึงต้องผ่านไปก่อนเลยอ่ะ คือมึงเอาตัวเองรอดแล้วเหรอ มึงจะไปช่วยคนอื่นอ่ะ แค่เนี้ย ประเทศไทยก็ไม่ผ่านแล้วเว้ย คือการที่ต่อต้านผู้อพยพ มันไม่ได้หมายความว่าเราเกลียดผู้อพยพ เราเกลียดใครคนใดคนหนึ่ง เราเกลียดชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่งหรือเราเกลียดศาสนาใดศาสนาหนึ่ง มันอาจจะหมายถึงว่า แค่ตัวเราเองเรายังเอาตัวเองไม่รอดเลย ก็ได้นึกออกว่า โอเค มึงเอาให้รอดก่อนคนในประเทศเนี่ย แล้วมึงค่อยไปช่วยคนอื่น เพราะว่าการที่มึงจะช่วยคนอื่นเนี่ย มันมีสิ่งที่มึงต้องทำให้ได้เยอะมากๆ แล้วถ้ามึงยังดูแลตัวเองไม่ได้อะไอสิ่งนั้นที่มึงจะต้องทำให้ได้เพื่อจะช่วยคนอื่น มึงทำไม่ได้อยู่แล้ว มันเหมือนมึงจะจมน้ำอยู่แล้วอ่ะ แล้วก็มีคนจะจมน้ำข้างๆมาเกาะมึงอ่ะ มันก็จมไปด้วยกันแค่นั้นเลยใช่ปะ
มันไม่ใช่ว่าคุณเกลียดหรือกลัวใครทั้งสิ้นอ่ะ คุณมันแค่ว่าคุณยังเอาตัวเองไม่รอด แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราลองติ๊กต่างลองอนุมานว่าแล้วถ้าปัจจุบันน่ะประเทศเราคือประเทศที่รวยมีเงิน เราดูแลประชากรในประเทศได้แล้วอ่ะ เราจะเอาผู้อพยพเข้ามา ผมว่ามันก็ต้องมีหลายขั้นตอน มึงดูเรื่องกฎหมายก่อนเลยไม่ใช่เรื่องกฎหมายมึงให้สิทธิผู้อพยพมากกว่าสิทธิคนในประเทศหรือเปล่าคนในประเทศเนี่ยแม่งจะมองว่าแบบเฮ้ยเชี่ยมึงเอาผู้อพยพเข้ามาแล้วมึงต้องไปเลี้ยงแม่งไหมกูต้องมาทำงานงกจ่ายภาษีเลี้ยงแม่งเหรออันนี้มันก็เป็นปัญหาที่ในหลายๆประเทศในยุโรปเนี่ยมันมีการพูดคุย เพราะฉะนั้นอ่ะมึงต้องปรับเรื่องพวกนี้ให้เรียบร้อยเลยว่าคนที่อพยพเข้ามาเนี่ยคือมึงมีพื้นที่มึงมีงานให้เขาทำนะแต่มันไม่ได้หมายความว่าเขาจะมาเกาะจะมาเป็นปริงใช่ไหมมึงก็ต้องจัดแจงให้เรียบร้อยแล้วมึงก็ต้องดูว่าการที่มึงอพยพเข้ามาเนี่ยมึงเอาใครเข้ามาเขาสามารถ assimilate เข้ามาอยู่ในสังคมเดียวกับเราได้ไหม assimilate คือมึงมาอยู่ร่วมกันได้แบบปกติสุขไหมไม่ใช่ว่ามึงเอาแม่งเข้ามาแล้วแม่งมาเดินขบวนประท้วงบอกกูขอสร้างวัดหน่อยกูขอพื้นที่ในการฝังศพหน่อยทั้งที่ประเทศมึงแม่งเป็นเกาะไอ้เชี่ยพื้นที่ที่คนแม่งจะอยู่ยังไม่มีเลยมึงจะเอาไปฝังศพ แบบนั้นอ่ะคือมันก็อยู่ด้วยกันไม่ได้ไงมันเหมือนกันน้ำกับน้ำมันอ่ะมึงจะเอาเข้ามายังไงอ่ะใช่ปะมันมีหลายอย่างที่มันต้องมีการเรียกว่าบริหารจัดการหน้าที่รัฐ ใช่ ปัญหานี้คุกุ่นนี่ไปโทษความโง่และไร้เดียงสาของมนุษย์นี่มันก็อาจจะแบบว่า มันก็โทษได้อะแต่ว่ามันแก้ไม่ได้ไงแต่ที่แก้ได้คือ รัฐเป็นคนเดียวที่จะสามารถถอนฟืนออกจากกองไฟของความเกลียดชังผู้อพยพในประเทศตัวเองถ้าเกิดบริหารจัดการไม่ดี มันก็อาจจะเป็นประโยชน์ของฝ่ายการเมืองหนึ่งแล้วก็เป็นโทษกับฝ่ายการเมืองหนึ่งหรอหรือว่าพี่บุ๋มคิดว่ามันเป็นอาวุธของการเมืองด้วยไหมความเกลียดชังผู้อพยพเนี่ยก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้ามองกันตามตรงไทม์ไลน์มันก็คือฝ่ายซ้ายมันขึ้นมามีอำนาจใช่ปะล่ะฝ่ายขวามันไม่มีอำนาจแล้วฝ่ายขวามันจะมีอำนาจมันจะทำไงอ่ะมองก็แค่ปลุกกระแสรักชาติไงฝ่ายขวามันก็ไม่ต้องทำอะไรมันก็ปล่อยให้ฝ่ายซ้ายทำเรื่องโง่ๆจนมีปัญหาถูกปะพอฝ่ายซ้ายมันทำเรื่องโง่ๆจนมีปัญหาฝ่ายขวามันก็แค่เข้ามาแล้วก็ทำตัวเป็นอัศวินขี่ม้าขาวบอกว่าเนี่ยกูมาแบบกู้ชาติบ้านเมืองนะแล้วก็ขึ้นมามีอำนาจสรุปว่าก็เบสิกแค่นั้นไหมเป็นคำตอบเดียวที่พี่บวงยืนยันตอนแรกก็คือว่ามันก็เป็นทั้งpropagandaที่คนใช้โจมตีด้วยแต่มันก็เป็นแฟกต์ด้วยว่ามันเป็นปัญหาอยู่เรื่องผู้อพยพเนี่ยใช่เชี่ยโหดนะฝ่ายขวามันไม่ต้องทำอะไรมันก็กระดิกตีนฝ่ายซ้ายก็บอกว่าเฮ้ยเราโวกเว้ย diversity เว้ยแล้วมึงก็รับคนเข้ามาแล้วคนในประเทศก็มีปัญหาแล้วคนในประเทศแม่งก็พร้อมแล้วอ่ะคือแม่งเหมือนแบบว่ามันพร้อมแล้วที่จะกลับมาอยู่ฝ่ายขวาอีกครั้งอ่ะมาแค่นั้นเลยมันเป็นเหมือนลูกตุ้มที่โมเมนตัมมันเหวี่ยงไปซ้ายไปขวาก็ผมไม่รู้จะสรุปเรื่องนี้ยังไงดีวะแต่สำหรับผมเนี่ยผมยังพยายามจะเสพข่าวให้มีสติมากที่สุดแล้วผมก็ยังคงพยายามจะย้ำเตือนให้ตัวเองเนี่ยแยกแยะที่จะไม่เหมารวมไม่ว่าเรื่องราวหรืออะไรเงี้ยมันสปายรอบไปขนาดไหนผมพยายามจะแยกแยะให้ได้ว่ามันไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลเหมือนที่ในสื่อมันอยากให้เราเข้าใจง่ายๆอย่างนั้นหรอกตามอารมณ์ที่มันพยายามจุดเราก็ต้องอ่านข่าวแล้วก็ต้องประเมินเป็นเรื่องๆไปว่าเรื่องนี้มันจริงเท็จมากน้อยแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าผมเป็นห่วงกับกระแสความเกลียดชังอิสลามผมเห็นข่าวที่หนุ่มสกอตแทงคนมุสลิมตามท้องถนนคือถ้ามึงเป็นคนที่ลูกสาวมึงโดนข่มขืนเนี่ยแล้วมึงไปไล่แทงคนอ้าวเฮียไม่เรียกว่ากูเห็นด้วยกับมึงแต่กูเข้าใจมึงได้ว่าทำไมมึงถึงทำแต่ถ้ามึงเป็นคนที่อยู่บนท้องถนนแล้วมึงไปไล่แทงคนมุสลิมทั้งที่จริงๆแล้วคนรอบตัวมึงไม่ได้โดนผลกระทบเพี้ยอะไรคือมึงแค่อ่านข่าวแล้วมึงเครียดมากๆพี่บวงมึงเกลียดคนมุสลิมมากๆไอ้อย่างนั้นมันก็เป็นจุดที่มันยาวแล้วมันยากแล้วมันหนักเกินไปที่มันจะอยู่กันแบบปลอดภัยแล้วพี่บวงมันเป็นเรื่องที่ต้องย้ำเตือนกันไหมหรือพี่บวงคิดว่าไอ้ซาถ้าเกิดว่ามึงใจอ่อนอ่ะมึงก็ต้องไปดูกระโปรงแม่งอีก40 ปีพี่บวงยังไงล่ะเรื่องนี้ก็คิดว่าตัวใครตัวมันอ่ะ คำตอบง่ายเลยพี่บัวเฮีย
คำถาม เอ กู อ ผ ไม่ ม ยา ว่าก มันก็ตัวใครตัวมันนะ มันก็แบบนี้อยู่แล้วอะมาตั้งไหนแต่ไร What the fuck bro ไม่แต่ว่ามันก็อาจจะดีหน่อยตรงที่มุสลิมปลอมเขาไม่น่าจะมาสนใจผู้ชายเอเชียแก่ๆหรอกพี่บิ๊ก อ้าว เขา ไม่ สน แน่ ใจ นะ สาวอ้อ บางทีเขาชอ ๆ บ อัน แบ นี้ บ ผมไม่ได้พูดถึงมุสลิมแท้นะ ผมพูดถึงมุสลิมปลอม เขาอาจจะชอบแบบไอ้พวกเจ๊กผิวลื่นๆ ขนน้อยๆ ก็ได้ โอ๊ย เขาไม่ใช่แบบว่าพระชาวพุทธหื่นๆที่แบบว่าอยากแบบว่าตุ๋ยเด็กอะไรแบบนั้น หรือว่าแบบเป็นแบบว่าเป็นพระที่เป็นตุ๊ดเด็กที่เขาแบบมีรสนิยมชายรักชายอะ ทำไมอะ บาลานซ์บ้าง เราพูดถึงมุสลิมปลอมไปแล้วเราพูดถึงพุทธปลอมบ้าง ไอ้พวกพุทธชั่ว ไอ้พวกนักเยชใต้ผ้าเหลืองเหรอ พวกพุทธซี่อะ พุทธซี่เหรอ เออ ช่วงนี้นี่ พวกชอบปนหูใส่ผ้าเหลืองอะ ผมก็งงกัน ผมไม่รู้พี่บวงคิดเหมือนผมไหมว่าช่วงนี้เนี่ยเพจพูดเรื่องศาสนามันมาเยอะมากเลย หรือว่าเพราะว่าคนมันแชร์มาที่กลุ่มเราเยอะวะ หรือมันเป็นเพราะอะไรให้บอกมันเป็นช่วงนี้ เอ ปะ อ เนี่ ผ ย มก็ไม่รู้นะ แม่งขึ้นมาเยอะชิบหายเลย เพจศาสนา ผมเห็นแบบโพสต์ล่าสุดก็คืออะไรนะ พวก ATS แม่งใช้ตรรกะวิบัติที่จะมาบอกว่า เอ่อ มนุษย์เนี่ย มาจากการวิวัฒนาการไม่มีผู้สร้าง เออ ขนาดโปรแกรมยังต้องมีโปรแกรมเมอร์คอยเขียนเลย อะไรแบบเนี้ย ในล่าสุดเนี่ยผมเพิ่งเห็น เป็นไง แล้วผม เจ็บ ก็ ปวด ง ไหม งว่า อ้าวแล้วงี้ถ้าผมบอกว่า พระเจ้าก็ต้องมีคนสร้างขึ้นมาแบบนี้ผมใช้ตรรกะวิบัติไหม? มันก็จะบอกว่า แต่ว่าในโลกกูอะคือมันไม่มีใครสร้างพระเจ้าไง มึงเข้าใจไหม กฎ อ้า ข ว องกูข้อแรกคือไม่มีใครสร้างพระเจ้าก่อน อย่างงี้มึงก็ตรรกะวิบัติอะดิไม่ใช่กูอะดิ อ้าว มันอยู่ในอัลกุรอานมันเขียนมา 1,600 ปีแล้วอะพี่บวง แล้วมึงเป็น ก็ ใค แส ร ดงว่าอัลกุรอานมันตรรกะวิบัติอะดิมันไม่ใช่กูอะดิ มึงเป็นใคร มึงเกิดมาอายุแค่30 ปีเอง อัลกุรอานกูโหดกว่า มันก็จะมาแบบเนี้ย ผมเคยคุยแล้ว อันนี้คือ ผมเป็นตัวแทนของ คือ มุสลิม มัน ปล ที่ อม ว่าอา นะ ยุเยอะ มุส ปุ๊บ มุส อะ ลิ ไร มปล ที่ อม อายุเยอะกว่าโหดกว่าเหรอ? ของเขาประมาณนั้นก็คือ มึงไป อะ อ ดู ย่างงี้กูเอาคำพูดของไอ้พวกยุคกรีกยุคโรมันที่มันเป็นนักปราชญ์มาพูดได้ไหม? อ้าว มันก็ไปต่อยากแล้วอย่างงี้ แต่ว่าพวกนั้นมันไม่ใช่บุตรแห่งพระเจ้า พระเจ้าไม่ได้ส่งสารผ่านมันนะ อ้าว แล้ พ ว ระเจ้า มึงรู้ได้ไงว่าใครเป็นพระเจ้าอะ? อ้าว ก็นี่ไง มึง เขา อาจ บ จะ อก โดนหลอกก็ได้ มึงมีหลักฐานได้ไงอะ? อ้าว เชี่ย มึงโดนหลอกอะเนี่ย พระเจ้ามึงของจริงเปล่า? มึงรู้ได้ไงวะ? มึงอาจจะโดนหลอกก็ได้อะ ทำไมมึงมั่นใจจังว่าไอ้ที่มึงรู้มามันของแท้แน่นอนน่ะ ว่าบางทีคนมันหลอกเนียนนะ มันหลอกกันโหดนะมนุษย์อะกูบอกเลย เออ หลอกกันแบบเป็นพัน ๆ ปีอะ เอาศิลปะเข้าไปใส่ เอาเรื่องราวเข้าไปใส่หน่อย มึงเดินเข้าไปมึงได้ยินเสียงเพลง มึงก็เสียวแล้วบอกเลย ใครมันจะไปรู้วะว่าอะไรมันจริงมันปลอม พูดยากนะ สรุปสุดท้ายเนี่ยยังไงเนี่ยพี่บวง เรื่องของผู้อพยพมี ฝากผมฝากของผมไปหมดแล้วที่ผมอยากจะฝาก ผมคิดว่าก็ต้องแยกแยะเป็นกรณีอะครับ อย่างแรกเลยว่าเราไม่ควรเหมารวม เราควรดูเป็นบุคคลไปนะครับ ก็คือวิธีการง่ายๆเลยครับ ใครที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่คุณน่ะ คุณก็ระวังให้หมดแค่นั้นแหละ วิธีการมันง่ายมากเว้ย ถามว่า เฮ้ย ผมต้องระวังใครบ้าง? ใครก็ได้ที่ไม่ใช่คุณน่ะครับ คุณก็แค่ระวังไว้ ไม่ต้องคิดหรอกว่ามันเป็นผู้อพยพ มันเป็นคนในประเทศเดียวกัน มันเป็นคนที่นับถือศาสนาเดียวกัน พี่น้องแม่งยังแย่งสมบัติกันเลย ข้างบ้านผมเนี่ยยิงกันไปหลายบ้านแล้ว ไอ้เชี่ย ข่าวพ่อข่มขืนลูกก็มีให้เห็น ผมย้ำอีกครั้ง เมียก็นอกใจ ผัวก็นอกใจ เป็นใครในชีวิตคุณ มันก็พร้อมที่จะทำให้ชีวิตคุณมันวาวุ่นได้หมดแหละครับ แม่งไม่ต้องเป็นผู้อพยพ แม่งไม่ต้องเป็นคนนับถือศาสนาอิสลาม แม่งไม่ต้องเป็นคนนับถือศาสนาพุทธหรอก แค่นั้นน่ะ คุณอย่าไปอินกับมันมาก ไอ้พวกข่าวพวกเนี้ย คุ อ้า ณ ว เอาตัวเองให้รอดก่อน เหมือนกับที่ผมบอกว่าอย่าไปอินกับข่าวยุโรปมาก ประเทศไทยแม่งยังไม่รอดเลย คุณก็เป็นคนคนหนึ่งอะ คุณอย่าไปอินกับข่าวมาก ตัวคุณรอดหรือยังเนี่ย? แม่งเผลอๆแบบยังไม่รอดเลยถูกเปล่า?
มันมีข่าวหนึ่งถ้าพี่บงอยากจะให้เล่นแฟร์ๆอะจานเบียร์เขาไปออกรายการบันเทิงไทยอะไรสักอย่างอะรายการอะไรไม่รู้อะรายการช่องบันเทิงช่องหนึ่งอะแล้วเขาบอกว่าพิธีกรถามว่า UFO นี่มีจริงไหมเนี่ยช่วงนี้กระแสมาแรงนะจานบอกว่าอ้าวในพระไตรปิฎกก็เขียนเรื่อง UFO มีอยู่ในพระไตรปิฎกพี่บงเคยอ่านพระไตรปิฎกยัง ไอ้ศาสตร์จานเบียร์บอกว่าจะบวชตั้งแต่ปีไหนแล้วยังไม่ได้บวชเลยมึงเอาอะไรกับคนพูดแบบเนี้ย เอาไอ้เชี่ยมันมาติดปัญหา คำพูดของเขายังเชื่อไม่ได้เลย แล้วเขาจะไปเอาคำพูดของคนอื่นมาอ้างอิงอ่ะ เขาอาจจะมีปัญหาเรื่อง ผม อื่น จะได้ ตาม บ มา อกอ่ะมึงจะเอาอะไรอ่ะมึงเอาตัวเองให้รอดก่อน ก็ถ้าพูดถึงจานเบียร์ก็คือ จานเบียร์จะพูดอะไรอ่ะไปบวชก่อนนะมันก็คอนเซปต์เดียวกันน่ะ ติดคดีอ่ะมันทางเทคนิคมันไม่ได้อะทำไง ก็ถ้า อ่ะ มึงรู้ตัวมึงจะติดคดีจะพูดทำไมวะเขาไม่รู้ตัว เอามันก็มีเหตุผลใช่ไหมล่ะ ทีนี้ก็ว้าวุ่นเลยก็ไปเหตุผลที่ตัวเองก่อขึ้นอ่ะ นั่นนะสิแต่ว่าผมงงมากเลยว่า ไอ้เชี่ยมันมีช่วงพระไตรปิฎกพูดถึงเอเลี่ยนด้วยเหรอวะกูงงถัดเลย มันแบบว่า มันยิ่ง แต่ ทำให้ แต่จะให้พูดถึงเรื่องอะไรแม่งพูดได้หมดอะพระไตรปิฎกไอ้เชี่ยตอนเด็กๆแม่งคนสอนว่าแบบพระพุทธเจ้าเกิดมาถึงเดือนได้7 ก้าวมีดอกบัว พอโตขึ้นมาพอกูมาพูดแม่งคงบอกว่าไม่มีไอ้เชี่ยนั้นของปลอม ก็พูดได้หมดอะว่าอันไหนของจริงของปลอมอะขอแค่ให้มันเข้าข้อกับที่มันเชื่อก็สมมติว่ากูเป็นอาจารย์บวม กูก็ไปบอกได้ว่าเฮ้ยเชี่ยพระไตรปิฎกมันมีเอเลี่ยนเว้ยแล้วเอเลี่ยนเนี่ยมันอยู่ในมิติที่7 เอเลี่ยนดูดกัญชา แล้วเอเลี่ยนเนี่ยก็จะมีเครื่องหนึ่งเครื่องนี้เป็นสีฟ้ามีแสงกูจะพูดที่อะไรกูก็พูดได้บอกอยู่ในพระไตรปิฎกแม่งมีหมดอะไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยคือสำหรับกูแบบครูชานจะต้องเอาพระไตรปิฎกมาเลยเหรอมาแค่มาคุยเรื่องว่าเอเลี่ยนมีจริงไหมเนี่ยมันเชี่ยมันเป็นภาพสำหรับกูอะถ้าเกิดว่ากูอยู่เผ่าเดียวกับอาจารย์เบียร์ ไม่ กูจะบอกว่าอาจารย์เบียร์ กูสงสัยว่า อันนี้จริงจังวะเนี่ยอาจารย์เบียร์เขาพูดจริงๆเหรอหรือพี่บิ๊ก ใช่กูไปดูมาพี่บวงไอ้เชี่ยอันนี้ผมไปดูสัมภาษณ์มา รายการใหญ่รายการดังด้วยรายการแบบโอ้โหคนนี้มึงเห็นใครก็รู้จักพี่บอลลองไปกดดูพี่บอลลงไลฟ์ไปพี่บอลไปกดดูอาจารย์เบียร์เพิ่งไปให้สัมภาษณ์เรื่อง UFO มาล่าสุดนี่เลยคำพูดเดียวเลยมาจากพระไตรปิฎกก็มี กูเปิดดูเลยดีกว่า พี่บอลเปิดดูเลย ต้องแฟกเช็คพี่บิ๊กหน่อย ผม ผม ตัด ว่าเรื่องนี้มันเกินกว่าที่จะเข้าใจได้จริงๆอ่ะ แฟกเช็คได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้ว UFO ตัดเข้า Q&A เลยนะวันนี้จบประมาณนี้ด้วยก็นั่งคุยเล่นไปให้พี่บอล อาจารย์เบียร์เผย UFO ไม่ใช่เรื่องเพ้อเจ้อมีหลักฐานในพระไตรปิฎก เป็นไง ไอสัตว์เอ้ยถ้าสมมติว่ามือถือกูมันไม่แพงนะกูจะคว้างทะลุหน้าจอไปเลยไอ้เชี่ย เอ้าพี่บวงแฟกเช็คได้ผมบอกแล้วของกูอะเกิดพิมพ์มาขึ้นมาตัวใหญ่เต็มตากูดูสัมภาษณ์มา2 รอบกูถึงก็มาถามพี่บวงเนี่ยมันก็โหดไปล่ะที่แบบว่ามันมีคนศาสนามันทำเรื่องแบบนี้เยอะช่วงนี้มันดูแปลกๆมากเลย มันเกิดเรื่องเชี่ยอะไรขึ้นวะ มันทำไมวะพี่บวงช่วงเนี้ยคนแม่งส่งมานะในกลุ่มอะโอ้โหศาสนาคริสต์เกิดใหม่ ศาสนาอิสลามเพจใหม่มาแบบแต่ละคนมันจะเบียวๆตึงๆพูดเยี่ยอะไรแบบร้อนๆอ่ะคือทุกคนอะประมาณว่าไอ้เชี่ยกูอยู่เผ่าเดียวกับมึงกูก็ไม่ค่อยแฮปปี้ที่มึงเป็นมีมึงเป็น representative อะแบบรู้สึกแย่ไอ้เหี้ยซึ่งอยากจะเตือนอะเห็นคนเข้าไปเตือนเขาเยอะนะว่ามึงอย่าเถอะไอสัตว์เหี้ยอายเขาชิบหายแม่งก็ไปหยุดไอสัตว์พวกเหี้ยนี่ก็ชอบแล้วเกินชอบให้คนมาด่ายังไงพี่บง โอ้โห what the fuck อ่าน Q&A อ่ะ Q&A นะ เข้า Q&A แล้วเหรอ เข้า Q&A แล้วว่า เชี่ย จริงไหมครับ ที่ว่าการฆ่าคนผิดบาปน้อยกว่าการลืมละหมาดที่จะไปรู้ได้ไงผมไม่ได้เป็นโต๊ะอิหม่ามจะไปรู้เลย นี่ผมไม่รู้ฮะ ฆ่า ใน คน คัมภีร์เขาเขียนไว้ว่าไงอ่ะ ฆ่าคนผิดน้อยกว่าละหมาดเหรอเชี่ยทำไมมันเวทอะไรอย่างนั้นวะ ขอบคุณคุณลีดเดอร์นะครับผม
40 บาท อยากถามพี่ๆกับแชท มีดโกนตลับ vs มีดโกนเซฟตี้ what มีดโกนตลับ โกนเซฟตี้น่าจะดีกว่านะ ผมไม่เคยใช้ทั้ง2 อันเลย ผมใช้แต่มีดโกนโง่ๆถูกๆกับพี่บวง ผมใช้มีดโกนเซฟตี้อ่ะก็ดีนะ อ๋อ โอเคฮะ Q&A ผมเป็นผู้ชายมีช่วงหนึ่งที่สาว2มาจีบ พอคบกันสักพัก เขาบอกว่าเขาไม่ชอบผู้ชายแล้ว เขาเปลี่ยนไปชอบผู้หญิง ตอนนี้ใครเป็นผู้ชายมากกว่ากันครับ น่าจะเขา ทำไมอะ เขาเป็นผู้ชายมากกว่า ยังไงวะพี่บวง ก็ถ้าเขาถามว่าตอนนี้ใครเป็นผู้ชายมากกว่ากันก็ต้องบอกว่า ตอนนี้เขาเป็นผู้ชายที่ชอบผู้หญิงแล้ว แต่ว่าคุณยังเป็นผู้ชายที่ชอบสาวสองอยู่ใช่ไหม แต่ว่าผู้ชาย เพราะ ที่ชอบ ฉะนั้น สาว ตอ ส น อง นี้ ผู้ชายที่ชอบสาวสอง เขาเป็ เนี่ย นผู้ชายมากกว่า ลุกมาทั้งชีวิตแล้วนะ แต่สาว2 คนนั้นเนี่ย โดนปี้มา 4,000 ครั้ง อย่างนี้ใครเป็นชายมากกว่า เรื่องอดีตมันอาจจะไม่เกี่ยวไงพี่บิ๊กมันณปัจจุบันไงก็ เฉ ตอ พาะ น ปัจ นี้ จุบัน สาวสองเขาเป็นผู้ชายเขาชอบผู้หญิงแล้ว แต่คุณยังชอบสาวสองอยู่อะมันก็คือเขาเป็นผู้ชายไง แต่คุณเป็นเกย์1%โอเค ถ้าเกิดจะเอาตามคำตอบพี่บวงนะฮะ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ หรือว่าเรื่องนี้มันต้องดูประวัติความเป็นมาในสมัยก่อนด้วยพี่บิ๊กเรื่องเพศ มันต้องดูไหมอะผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูกันไหมอะ ผมมาแล้วแต่คนมันก็ต้องถามไงผมว่ามันไม่ดูนะแต่พี่บิ๊กว่ามันต้องดูไหม ผมว่าไม่ต้องดูก็ดูว่าปัจจุบันอะว่าปัจจุบันเป็นยังไง เอาวัด ความ ปัจ ลื่ จุ นไห บั ล น ทางเพศนะ ว่าปัจจุบัน พี่บิ๊ก สมม รู้ ติ สึก ว่าผม อ้าว ก็คือ สมมุติว่าผมสงสัยว่าพี่บิ๊กเป็นเพศอะไรพี่บิ๊กบอกว่า เนี่ยกูโดนปี้มา 3,000 คนแล้ว ตอนนี้ตูดขมิบไม่ได้แล้ว แต่ว่ากูเลิกแล้วนะ ไม่ยอมให้ใครปี้แล้วกูปี้ผู้หญิงอย่างเดียวก็คือพี่บิ๊กเป็นผู้ชาย ก็ผู้ชายปกติถูกไหม โอเค make sense make sense พี่บิ๊กรู้สึกยังไงครับ บ้างหลังเลิกบุหรี่ มีอยากบ้างไหมครับ มันมีความรู้สึกอยากเล็กๆน้อยๆแน่นอน อันนี้ไม่ปฏิเสธ แต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกอยากมากขนาดที่เราอยากจะผิดสิ่งที่เราทำมา มันก็ยังไม่มีปัญหาสบายๆบุหรี่ชิลเลย แล้วแล้วคุณแม่เป็นไงบ้าง คุณแม่เขาโอเค ก็ไม่ได้กลับไปสูบ คุณแม่ก็ยังทำได้เหมือนกันทั้งคู่ทำได้ดีมาก แต่ว่ามันก็ไม่ได้การันตีว่าสุดท้ายแล้วคุณแม่ไม่ต้องทำบอลลูนนะ แต่เรียกว่าเขาก็พยายามจะดูแลสุขภาพให้เต็มที่ก่อนที่จะมี next check up ว่าแต่สุดท้ายถ้ามันต้องทำมันก็ต้องทำอะแต่คุณแม่ก็คือเลิกได้ เอาที่เขียบุหรี่ออกจากบ้านไปโล่งๆไป ยินดีด้วยครับ ขอบคุณมากฮะ ช่วงนี้มันมีคลิปที่เป็นเหมือนพอดแคสต์ของผู้หญิง2 คนคุยกัน แล้วมันเหมือนเป็นคลิปตัดก็คือจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งเขาเอาเรื่องราวทำบ้านมาถามกับโคโฮสอะไรแบบเนี้ยแล้วไม่มีเป็นเรื่องราวหนึ่งเป็นเชิงคำถาม หรืออาจจะเป็นแค่เรื่องราวที่มาเล่าให้ฟังหรือมั้งเรื่องราวมันมีอยู่ว่ามันมีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังจีบกัน แล้วมันมีอยู่วันหนึ่งผู้ชายก็ขอผู้หญิงเป็นแฟน ผู้หญิงก็ตกใจแล้วก็วิ่งหนีผู้ชายไป แล้วพอผ่านไปประมาณ3 ชั่วโมงผู้หญิงก็กลับมาหาผู้ชายแล้วก็บอกว่าตะกี้นี่คือตกใจหนีไปเนี่ยคือไปทำใจแล้วก็ไปคุยกับตัวเองแล้วก็ตกลงเป็นแฟนผู้ชายกับผู้หญิงก็เป็นแฟนมาสักพักหนึ่งจนมีอยู่วันหนึ่งผู้หญิงเมาแล้วก็สารภาพกับผู้ชายว่าจริงๆไอ้คืนที่ผู้ชายขอไปเป็นแฟนอะไม่ได้หนีไปทำใจหรือหนีไปคิดแต่ว่าหนีไปปี้กับเฟรนด์วิดเบเนฟิตอีกคนหนึ่งแล้วพอปี้กันเสร็จก็กลับมาตกลงเป็นแฟนกับผู้ชายแล้วมันก็เป็นคำถามว่าแบบนี้นอกใจไหมอันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นเรื่องราวจริงๆหรือมันก็แค่เรื่องแต่งจ้อจี้แต่ว่ามันเป็นคำถามขึ้นมา สมมุติว่าที่เล่ามาเป็นเรื่องจริง สมมุติ คำถามคือการกระทำแบบนี้นอกใจหรือไม่ ก็ไม่นอกใจ ยัง อะไร ไม่ได้ต อะ กลงเป็นแฟน ถ้าตราบใดที่หลังจากที่เขาตกลงเป็นแฟนแล้วเขาไม่ได้ไปทำอีกอะมันก็ถือว่าโอเคมันก็คือครั้งสุดท้ายมันคือ ตอนนั้นยังไม่ได้นัดอะก็คือมีนัดปี้แล้วอะคืนนี้มีนัดปี้ แต่ว่าคนที่จีบก็จะมาขอเป็นแฟนวันนี้เหมือนกัน
ก็แต่ว่านัดปี้แล้วไงก็ไม่อยากจะผิดนัดอ่ะก็นัดปี้ก่อน อืม แล้วหลังจากนี้ก็ไม่นัดปี้แล้วไงถ้าอย่างนี้โอเคไหมล่ะ มันจริง ๆ มันมีความเหลื่อมล้ำของไทม์ไลน์ไงคือมันมีการขอเป็นแฟนก่อน แล้วมันก็ไปนัดปี้แล้วก็กลับมาตอบตกลงนึกออกไหม ไม่แต่ว่ามันนัดปี้ คือ มันนัด ปก ปี้ ติแล้ว ก่อน การถามกับการตอบตกลงมันควรจะแบบว่าไม่มีอะไรมาขั้นไงพอมึงถามปุ๊บมึงก็ตกลงหรือปฏิเสธเลย แต่ว่าไทม์ไลน์มันคือ มีการนัดปี้ นัดปี้ก่อน มีการถามว่าจะเป็นแฟนไหม ขอเป็นแฟน ไปปี้ ไปปี้ กลับมาตอบตกลงนึกออกไหม กลับมาตอบตกลงหลังปี้ ใช่ คือจริง ๆ อ่ะ มันควรจะแบบว่าโอเค มีการขอเป็นแฟนแล้วอ่ะ ถ้าสมมุติว่ามึงตัดสินใจว่ามึงจะเป็นแฟน มันควรจะไปยกเลิกไอ้คนที่นัดปี้ไหม หรือมันควรจะปฏิเสธคนที่จะเป็นแฟนไง ไม่ต้องยกเลิกก็ได้ดิก็นัดแล้วอ่ะ นั้นเรายกเลิกไม่ได้เหรอ ยกเลิกได้แต่ว่า สมมุติ ถ้า ว่า ไม่อยากยกเลิก พรุ่ อะ งนี้พี่บิ๊ก อ๋อ มันคือมันยกเลิกได้แต่ว่ามันไม่อยากยกเลิก เอ้าก็จะ มัน เสี แล้ว ย แต่ ว่า คน พี่บวงไอ้เชี่ยมันก็แบบ อย่าไปปี้อ่ะ อืม แต่ว่าถ้าเกิดว่าพอผมตกลงแล้วอ่ะผมก็ไม่นัดแล้วไง ได้เปล่า ก็คือสุดท้ายแล้วมันก็ไม่ได้มีการปี้กับคนอื่นตอนที่เป็นแฟนกัน โห ใช่ไหมแบบนี้ make sense ไหม ยังไงนะผมคิดสับสนแล้วเนี่ย ไม่ก็ถ้าเอาตามที่พี่บิ๊กบอกว่ามันไม่ผิดก็คือแสดงว่าข้อสรุปมันคือ ก็ไม่ได้มีการนอกใจไง เพราะว่า เออ ตอนที่ไปปี้กับคนอื่นยังไม่ได้ตกลงเป็นแฟนกัน อ้าวถ้าเกิดว่ามึงจะแบบ ถ้าชอบแบบวัดตามกฎหมายอ่ะถ้าเกิดแบบเนี้ยอันนี้คือไม่ได้พูดถึงทางจริยธรรมนะมันไม่สมควรไหมเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามึงจะมีคนนึงมาขอมึงเป็นแฟนแล้วอ่ะนั่นหมายความว่ามึงก็ควรจะดูใจกันมาสักพักแล้ว ในความเป็นจริงอ่ะ ใช่ ที่กูคิดมันก็ควร เออ จะเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่า มันก็เกิดได้หลากหลายกรณี สมมติว่าเป็นกรณีเนี้ยเขาไม่ได้ดูคบหาดูใจกับคนคนเดียวอ่ะซึ่งผมก็คิดว่าไอ้ความสัมพันธ์นั้นมันก็คงจะไม่แนบแน่น หรือว่ายืนยาวหรอก ถ้าเกิดว่ามึงแบบว่า เส้นทางมาเป็นแบบเนี้ยแต่ถ้าเกิดว่ามันจะแบบพูดตามกฎหมายจราจรอ่ะ ก็มึงไม่ล้ำเส้นอ่ะ เส้นเขาขีดกันมาแบบเนี้ยมันต้องเอามาตรไหนวัดอ่ะพี่บวง มันก็ไม่มีมาตรไหนผมว่ามันก็ขึ้นอยู่กับแค่ว่าเป็นพี่บิ๊กจะรู้สึกแย่ไหมถ้าพี่บิ๊กเป็นผู้ชายคนนั้นน่ะ ถ้า มีคนบอกว่าพี่บวงพูดไม่ตรงกับที่เขาบอกมา เอ๊ะ อ่า ผมพูดไม่ตรงตรงไหนครับ ผมว่ารายละเอียดเรื่องราวมันก็แบบนี้ไม่ใช่เหรอ มันมีรายละเอียดเรื่องราวที่ผมไม่ได้พูดด้วยเหรอ ขอบคุณคุณอารัตน์ด้วยครับผมสำหรับสปอร์ตเดือนที่ 8 แล้วพี่บิ๊กกับพี่บวงเคยเซลกันไหมคะ ไม่เคยนะ แต่ว่าพี่บิ๊กเคยจะโดนคนอื่นมาเซล ยังไม่มีนะยังไม่เคยและยังไม่เกิดขึ้น ยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วย ไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวล เคยแค่กอดเฉยๆตอนนั้น ก็ ใช่ไห แบ ม บแต่ หมายถึง แบบ หมายถึงคนอื่นมากอดพี่บิ๊กไม่เกี่ยวกับผม ตอนที่กอดมันมีอะไรมันแบบพาดตรงขามา ยัง ก่าย ยัง ตรงขาอะไรอย่างงี้ ยังไม่มียังไม่มี นะ ยังไม่มายังไม่มาผมไหว โอเค ตัวทันไหวตัวทันหนึ่ง กลับไปเรื่องตะกี้สรุปแล้วคือยังไงคือ คำถามคือพี่บิ๊กจะรู้สึกแย่ไหมถ้าเป็นผู้ชายคนนั้น ถ้าผมเป็นผู้ ใช่ ชายที่ผมขอเป็นแฟนแล้วแฟนผมไปนัดปี้กับคนอื่น แล้วมารู้ทีหลัง อืม ถ้าตั้งแต่เรามาเป็นแฟนกันแล้ว มันมีการพัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดี มันมีความจริงใจต่อกันมากขึ้น มันมีความพยายามจะเป็นคนที่ดี เพื่อกันและกันอย่างแท้จริง แล้วผมมารู้เรื่องนี้ทีหลังเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องที่ผมรู้สึกดีหรอก แต่มันไม่ได้เป็นเหตุผลที่แย่มากพอที่จะทำให้ผมทิ้งคนคนหนึ่งที่ดีกับผม ถ้าเกิดความสัมพันธ์มันดีอยู่ ณตอนเวลานั้น แต่จะรู้สึกแย่ไหมก็คือรู้สึกไม่ดี แต่มันอยู่ที่ว่ามึงเล่าบรรยากาศออกมาประมาณไหนด้วยว่าแบบเชื่อตอนนั้นมึงเป็นเพลย์บอยตอนนั้นมึงเป็นเพลย์เกิร์ลแต่มึงคบกันมา15 ปีแล้ว อันนี้เป็นเรื่องที่มึงเล่าย้อนหลังเฉยๆให้ฟังว่าตอนนั้นยังไม่รู้จักกันเลยนะยังเด็กๆอยู่มันมีเหตุการณ์นี้ มันก็แบบพอเข้าใจได้ พอเข้าใจได้ แต่ว่าไม่ได้แฮปปี้พอรับได้ ไม่ได้ชอบ ประมาณนี้ ถ้าเกิดว่าเป็นเกิดขึ้นกับผมได้ไหม make sense เอาไม่เซนไหมถ้าเป็นพี่บวงอ่ะพี่บวงไม่คิดแบบผมอ่ะว่าเฮ้ยถ้าเกิด ผม ว่า ว่ามัน คว make sense จริง คือสำหรับผมเนี่ย เมื่อก่อนน่ะ ผมมีความคิดว่าในความสัมพันธ์น่ะ
เราต้องซื่อสัตย์แล้วก็ต้องแชร์เรื่องของเราให้คู่ของเรารับรู้100%อ่าอ่า แต่ว่าพอมันได้ผ่านการมีความสัมพันธ์มารอบหนึ่งสักประมาณ4-5 ปีเนี่ย แม่งทำให้ผมตกผลึกด้วยว่าไอ้เชี่ยเรื่องบางเรื่องอ่ะมันไม่ต้องเล่าให้คนอื่นฟังก็ได้เว้ยจริงๆมันไม่ใช่ว่ามันไม่ต้องเล่าให้คนอื่นฟัง มันไม่ควรเล่าให้คนอื่นฟัง ด้วยซ้ำมันก็เป็นแค่เรื่องในอดีตที่มึงก็แบบช่างแม่งอ่ะ อืม แล้วมึงก็ทำปัจจุบันกับอนาคตให้ดีอ่ะ บางเรื่องก็ไม่ต้องเอามาเล่าหมดก็ได้ไอ้เชี่ยจริงๆ ใช่ คือเราไม่จำเป็นต้องบอกหมดทุกอย่างให้เขาฟังแล้วเขาก็ไม่จำเป็นต้องบอกหมดทุกอย่างให้เราฟัง คือมันก็แฟร์ๆนะ ผมมองว่า คือถ้ามองกันตามความเป็นจริง มันไม่มีชีวิตใครเพอร์เฟกต์ไง ใช่ ทุกคนมันมีเรื่องฟักดับในอดีตหมด แล้วมันเป็นเรื่องที่มันก็ไม่ได้ภูมิใจ มันก็อยากจะลืมไป แล้วถ้าสมมุติว่าคุณไปคาดคั้นกับคู่ของคุณ เพื่ออยากจะรู้ว่าเฮ้ยในอดีตอ่ะคู่ของคุณเนี่ยมันมีปัญหาอะไรบ้าง ถ้าคุณเป็นคนที่มันติดอยู่กับตรงนั้นอ่ะมันไม่มีทางที่คุณจะเจอชีวิตคู่ที่มันมีชีวิตกันไปได้ราบรื่นจริง ๆ ผมพูดตามตรงเพราะผมเป็นคนที่ติดเรื่องนี้เว้ย ผมถึงได้รู้ดีที่สุดว่าไอ้ชี้อันนี้มันเป็นปัญหา ที่เราก็ไม่ได้เป็นคนดีแล้วเราจะไปคาดคั้นเรื่องของคนอื่นว่าแบบเฮ้ยคนอื่นมันจะมีปัญหาอะไรในอดีตหรือเปล่า ซึ่งในมุมหนึ่งอะผมเข้าใจนะว่า คนเรามันกลัวการถูกทำร้ายมันกลัวการถูกหักหลังไงใช่ไหมมันกลัวว่าแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยคู่ของเราเนี่ยเขาจะดีกับเราไปตลอดจริงหรือเปล่า แล้วเราก็จะไปขุดคุยว่าแล้วต้องดูว่าในอดีตเนี่ยเขามีปัญหาอะไรไหม อืม เพราะว่าเรากลัวว่าในอนาคตมันจะมีปัญหา แต่จริงๆอะมันพอมันมานั่งตกผลึกมันก็ไม่ใช่สิ่งที่มันดีกับความสัมพันธ์ในระยะยาว เพราะว่าคนถ้าคุณเชื่อว่าคนเราแม่งแบบสามารถปรับเปลี่ยนสามารถพัฒนากันได้อะมันเรื่องในอดีตมันก็คือเป็นเรื่องในอดีต มันก็ควรจะต้องปล่อยวางไป อืม เชี่ย มัน มา ก็เป็น ทาง สิ่งที่ผ ยาม กนะ ตกผลึกนะ ใช่ใช่ผมว่ามันต้องดูหลายบริบทจากตัวอย่างที่เล่ามา ผมก็ไม่รู้ว่าในความเป็นจริงมันเกิดอะไรอะแต่ว่ามันก็พอจะเดาได้หลายๆคนที่เขาเบสความเชื่อใจจาก past history ดูจากสิ่งที่คุณเคยทำมาอะไรเงี้ย อืม แล้วก็ไม่เชื่อว่าคนเราจะพัฒนาได้ มันก็มีคนประเภทนั้นอยู่ แต่ว่าคนมันหลากหลายไงคนที่มันพัฒนาได้ที่มันเปลี่ยนได้มันก็มี แล้วผมคิดว่า ใช่ มันเป็นปัจจัยหนึ่งแต่ว่ามันไม่ได้ถึงขนาดที่แบบ ผมเอาแบบแฟร์ๆคือต่อให้มันผมเป็นคนทำในเหตุการณ์นั้น หรือผมเป็นคนถูกกระทำในเหตุการณ์นั้น เอาซีนาริโอที่เรารับได้ทั้งสองฝ่าย อืม อืม แฟร์ Q&A พี่บิ๊กบ่วงคิดว่ารอบนี้จะเป็นดราม่าไหมครับ กลัวพวกพี่โดนจับโกนหัวมากเลยเหมือนดราม่าล่าสุดพูดอะไรพูดถึงมุสลิมเหรอหุ้ยเราคุยกันอย่างนี้ประจำแล้วผมว่าไม่น่าจะมาโดนตอนนี้หรอกน่าจะโดนก่อนหน้านี้มานานแล้วอะหรือว่าเราจะมาโดนนี้พี่บ่วง มันก็ไม่รู้เหมือนกันฮะ โดนไม่โดนผมพี่เพื่อนมุสลิมรักใคร่หลายคนนะ ดูแลพบหากันดี มีปัญหา มันไม่เกี่ยวหรือเปล่าว่าพี่บิ๊กจะมีเพื่อนชาวมุสลิมกี่คน บอกให้มันรู้ คนที่เขาจะมาจับพี่บิ๊กโกนหัวเขาไม่ได้ไปรู้จักเพื่อนพี่บิ๊กด้วยเลย จริงเหรอโดนเหรอ เออ แต่ของผมเบากว่า ถ้าสมมติ นะ มาพี่บิ๊กจะให้เขาโกนไหม ผมบอกว่าพี่บวงบอกให้ผมทำอ่ะ เอ้าโบยความผิดกันเลยเหรอ ก็ต้องเอาตัวรอดก่อนนะพี่บวงเขาบอกเองตอนแรกอะว่ามันไม่มี เขา ใคร ก็บอก รัก ว่า เราเหมือนตัวเรา เขาบอกโอเคกูโกนมึงก่อนเดี๋ยวกูไปโกนไอ้บ่วงด้วย โกนบวงก่อนบวงนาผิดนากวางผมโกนแค่หนวดก็พอแล้ว ผมเบาๆผมซอ พวก ฟต์ ไหนๆก็มาเจอกันแล้วก็โกนมึงไปเลยยังไงเดี๋ยวไปโกนไอ้บ่วงก็ต้องมาโกนมึงอยู่ดีอ่ะก็โกนมึงก่อนนั่นแหละเอา ผม มา ไม่เคยชอบโกนไอ้บวงมันชอบโกนไอ้ที่เนี่ยโกนม่วงโกนไปโกนมาโกนมันก่อน โอ้โหเสียเวลา เดี๋ยวนี้น้ำมันยิ่งแพงอยู่เนี่ยเดี๋ยวโอ้โหเสียเวลาละหมาดรู้ไหมเนี่ยบาปมา พี่บวงพูดเงี้ย เอามา โดนแล้วพี่บวงโดนปี้ด้วยกูบอกเลยมึงโดนพี่บวงโดน ใช่ แห เหร ก อ น้ำมันพริกมาม่าทารูตูดปี้ เหี้ย โดนไป พี่บิ๊กเหมารวมแล้วพี่บิ๊ก ผมขออีกสักประมาณ2 คำถามไหมพี่บวงอาทิตย์หน้าเรามีแขกรับเชิญด้วยด้วยไหมเชื่อเอ้ย อืม Q&A จากอันที่แล้วความเป็นเกย์สามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้แล้วสามารถลดเปอร์เซ็นต์ได้ไหมครับ ผมเป็นเกย์1% มันก็น่าจะลดได้นะ
ก็ลดเพิ่มมนุษย์เรามันก็ทดลองไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ ใช่ มันลดได้เพิ่มได้ครับ ผมว่า ความลื่นไหลทางเพศ ความต้องการที่อยู่เบื้องลึกจิตใจของคุณทั้งหมดอะมนุษย์น้อยกว่า 50% ด้วยซ้ำที่เกิดมาแล้วในชีวิตจะมีโอกาสได้ explore จนไปถึงขั้นที่มึงเข้าใจหมดว่าคนส่วนใหญ่ตายไปก่อนที่มึงจะรู้ด้วยซ้ำว่า อะไรคือสิ่งที่มึงปรารถนาจริงๆอะไรที่ทำให้ ใช่ กระดองมึงแข็งปังอะบางอย่างมึงอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำหรือมึงอาจจะไม่อยากรู้ด้วยซ้ำว่ามันคืออะไร เพราะคนเรามันมีแต่ความหวาดกลัวอยู่ในจิตใจใช่ไหมพี่บงอันนี้ผมพูดถูกไหม ก็น่าจะเป็นความจริงส่วนหนึ่ง จริงส่วนหนึ่งนะ อืม คนละอีกคำถามพี่บวงหรือว่าเรารีบเกินไปไม่ต้องรีบก็ได้นะพรุ่งนี้เราเจอกันกี่โมงเนี่ย พรุ่งนี้6:30 โอเค มีเวลา 6:00 น. งั้น เอ้ย ก็ แต่ ส ว่า บายทั้งวัน แป๊บนึงนะ คือพรุ่งเนี้ย ผมไปกายภาพ โอ้โห น่าจะ แก่แล้วพี่บวงต้องกายภาพแล้ว แถวบ้านพี่บิ๊กปะวะไม่ใช่ ก็ผมไปกายภาพตอนประมาณบ่าย 3ก่อน แล้วก็6:00 น. ก็ไปเจอกันตรงนู้น โอเค เราไปเจอกันตรงนู้นเลยพี่บวงคนละหนึ่ง Q&A แล้วกันสบายวันนี้ จะมีพูดเรื่องข่าวโปรดโพสต์แชทโอคารุโตะไหมครับ ก็ถ้าอันนี้มันเป็น Q&A คำถามสุดท้ายมันก็ไม่น่ามีแล้วนะ ไม่น่า จะปิดรายการแล้วอะ ปิดรายการแล้ว พี่บิ๊กมีความคิดอยากสักไหมครับ อยากสักอะไรตรงไหน เคยมีความคิดอยากสักมาตลอด แต่ไม่อยากเริ่มเป็นเหมือนคล้ายๆฟิลถ้ามึงไม่อยากจะติดบุหรี่มึงก็อย่าเริ่มดูดเลยประมาณเนี้ยความรู้สึกผมมันเหมือนประมาณนั้น เพราะว่าถ้าเกิดว่าผมเริ่มอันแรกนะ ผมไปยาว ผมแบบลุงลังเลยพี่บวงไปแบบเป็นเผ่าแบบมัวหน้าเลยอะทรงผมอะ เริ่มจากสักคิ้วก่อนไหมพี่บิ๊ก ไม่ต้องเราเอาเพลนเนี่ยมีเท่าไหร่ก็เท่านั้นก็พอแล้ว ผมว่าถ้า ช่วงนี้เป็นเทรนด์นะ จริงเหรอ ผมเห็นใน Facebook มันมีคลิปสักคิ้วขึ้นมาแบบเยอะมากเลย เทรนด์อะไรผู้ชายสักคิ้ว ก็เดี๋ยวนี้ก็สัก เป็นผู้ชายสักคิ้ว ไม่เป็นไรพี่บวงผมไม่อยากเริ่มไงผมกลัวว่า ถ้าเกิดว่ามัน นี่คือคำตอบ ผมอะอยากสักมากเลยนะแต่ว่าผมไม่เริ่มอะเพราะว่าผมไม่อยากให้มันได้เริ่ม เดี๋ยวมันไปยาวแล้วมันแก้ไม่ได้น้อง เอาแบบ แค่นี้เห็นแบบว่าเนียนๆไม่มีขนนี้ยก็แค่นี้ก็พอแล้วแค่นี้ก็เสียวแล้วน้อง แต่อยากสักแบบแนวแบบชนเผ่าอ่ะแบบว่าแนวแบบว่าเป็นวอริเออร์ แบบ นิดนึงอ่ะ ที่เดอะล็อกสักเหรอ แต่ว่าไม่ต้องลายเดียวกับเดอะล็อกนะลายอื่นนะแบบหามุมอื่นพาดตรงมุมอื่นอะไรเงี้ยแต่แบบว่าเป็นแนวแบบว่าเป็นแอบสแตรกกับพี่ผมไม่ได้เป็นแบบเป็นรูปแบบชัดๆเลยหรือว่าเป็นอะไรเงี้ยคงไม่ได้ทำแบบนั้น ชอบเป็นแบบเป็นแพทเทิร์นเป็นลายมากกว่า เอาแต่ว่าก็ไม่อยากสักอยู่ดี ก็อยากสัก หรือ แต่ ว่า ว่าไม่ อยาก เริ่ม แต่ห้ามตัวเอง อยากแต่ห้ามตัวเองไม่อยากเริ่ม ให้มันอย่างนี้แหละดีละโลนๆเนี่ย โลกการ์ตูนมีดราม่าการ์ตูนหักมุมเป็น NTR เขียนไป100 กว่าตอน ให้นางเอกได้กับตัวละครอื่นทำให้ทัวร์ลงคนเขียน แต่คนเขียนบอกว่าเขียนไว้ในเพจว่าอันนี้ NTR แต่เว็บขายติดแฮชแท็ก NTR ไม่ได้คิดว่าใครถูกครับ เป็นแบบว่าดราม่าไร้สาระมากเลยนะ มันไม่น่าจะมีคนถูกคนผิด What the fuck พี่บิ๊กจะสักกระเจียวไหมครับ ไม่ครับ ขอบคุณคุณกาตินันเอสครับเมมเบอร์16 เดือนดาวแดงนะฮะ ถ้าพี่ตอนวัยรุ่นมาทำพอดแคสต์ก่อนตอนนี้พี่ว่าจะเป็นยังไง ผมว่าเละ ผมว่ามันจะเป็นอีกมุมหนึ่งเลย เพราะว่าผมเห็นจุดผิดพลาดของตัวเองเยอะมาก มันจะอีกฟิลหนึ่งเลย มันจะเป็นพอดแคสต์ที่ดูตื้นเขิน ดูโง่เง่าเต่าตุนดูไร้ซึ่งมารยาทผมรู้สึกว่ามันจะออกมาเป็นทรงนั้นเพราะเรายังเด็กเกินไป ผมรู้สึกว่าเนี่ยตอนเนี้ยวันเนี้ยมันพร้อมทำละมันเด็กสุดแล้วอะมันไม่ควรจะเด็กกว่านี้ ถ้าจะมาทำอะไรแบบนี้พี่บวงคิดว่าไง ผมว่ามันน่าจะออกมาแบบมาบ้างไม่มาบ้างอ่ะเพราะผมติดเกมอ่ะ ผมก็ไม่มีความรับผิดชอบ อาทิตย์นี้ผมก็จะบอกพี่วิวว่าเอ้ยเชี่ยกูติดเกมว่ะเลื่อนแล้วกัน เชี่ยแต่ตอนนี้พี่บวงแบบเป็นคนมีความรับผิดชอบนะ มันไม่เหมือนเดิมแล้วพี่บวงโหดมากแล้วอะ มันก็ไม่เชิงนะ คือ ไม่เคยโดน ปัจ เล จุบัน ย กูว่างไง ปัจจุบันกูว่างแล้วกูมีเวลาเล่นเกมเยอะแล้วไง เมื่อก่อนก็คือแบบ
ไอ้เชี่ยต้องไปเรียนนู่นนี่นั่น แล้วมันก็จะมีเวลาเล่นเกมน้อยไงมันก็แบบไอ้เชี่ยกูต้องเอาเวลาไปเล่นเกม แต่เดี๋ยวนี้มันคือเราเล่นเกมจนอิ่มแล้วสบายๆอาทิตย์ละ4 ชั่วโมงก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นแบบนั้นนะ Q&A อันสุดท้ายขอบคุณคุณปาวัตเจดดี้นะฮะ ดาวแดง 19 เดือนมาแล้ว 19 ขอบคุณมากครับ แล้วก็Q&A สุดท้ายจากคุณ City Boy TH นะพี่วง ไม่แน่ใจว่าพี่บิ๊กเคยพูดถึงแล้วหรือยังนะครับ ว่าทำไมถึงจะซื้อบ้านที่ไทย ทั้งที่อยู่ไต้หวันภาพรวมเรื่องการใช้ชีวิตน่าจะดีกว่าไทยไหมครับ เพราะว่าผมใฝ่ฝันอยากจะมีบ้านเป็นของตัวเองครับ แล้วที่ไต้หวันเนี่ยผมมีบ้านของแฟนอยู่แล้ว แล้วด้วยปัญหาเศรษฐกิจของที่ไต้หวันค่าบ้านมันแพงเกินกว่าที่เรารับไหวได้ทำให้ความฝันของผมที่จะมีบ้านที่ไต้หวันเนี่ยมันน้อยลงไปอีก รวมทั้งว่าเรามีที่อยู่แล้วที่ใช้เป็นล้านเนี่ยก็คือเป็นทรัพย์สินของที่บ้านมันก็เป็นเหมือนบ้านเรามีบ้านแล้วที่นู่น ทีนี้ความฝันที่ผมจะได้มีบ้านที่ผมต้องการ แล้วก็สร้างหรือทำในสิ่งที่ผมต้องการเนี่ยมันมาทำที่เมืองไทยเนี่ยโอกาสมันมีมากกว่าที่ไต้หวันและไม่มีความจำเป็นมากกว่าเพราะว่าผมไม่มีบ้านที่ไทยที่บ้านไทยก็มีแบบบ้านของพ่อแม่อะไรเงี้ยก็คือเป็นพื้นที่ของเขาแล้วก็ผมยังมีบ้านยังมีครอบครัวอยู่ที่นี่อยู่เยอะแยะมากมายนะแม้เราจะมีลู่ทางที่ไต้หวันแล้วแต่ว่าชีวิตผมมันไม่ได้แบบทิ้งที่นี่เพื่อไปที่นู่นอ่ะมันก็คือมี2 ครอบครัวแล้วเราก็ไปกลับอ่ะมันก็คือเป็นชีวิตแบบนี้ตอบคำถามไหมเนี่ยตอบคำถาม คุณโอมโดมา69โดบอกว่าขอข้อคิดจากคนอายุ30 กว่าถึงเด็กรุ่นใหม่ ขอบคุณคุณ Binary Bound 69 ด้วยบอกว่ารัฐช่วยอะไรเรื่องการซื้อบ้านที่ไต้หวันไหมครับผมตอบก่อนแล้วกันนะพี่บงคิดคำถามของพี่บงเหมือนกันรัฐปัจจุบันนี้เขาพยายามช่วยแล้วแต่ว่ายังช่วยได้น้อยมาก แล้วก็เลยเป็นหนึ่งในเงื่อนไขที่ฝากฝั่งการเมืองฝั่งขวาเนี่ยใช้มาตีฝั่งซ้ายก็คือมึงปล่อยให้บ้านราคาเป็นแบบนี้ได้ยังไงอะไรเงี้ยซึ่งทางซ้ายเนี่ยก็พยายามทำเต็มที่แล้วแต่ว่ามันสู้กับกระแสรูปแบบค่านิยมไม่ไหวจริงๆก็พยายามอยู่แต่ไม่ได้ช่วยอะไรมากขนาดนั้นในความรู้สึกผมรู้สึกว่ามันยัง implement ได้มากกว่านี้อีกถ้าเกิดว่าจะเข้ามาแทรกแซงมันไม่ได้เบียดเสียดกันขนาดนั้นส่วนใหญ่จะเป็นการเก็งกำไรการลงทุนจากต่างชาติมากกว่าพี่บวงจะตอบ ข้อคิด คำถาม จากคนอายุ30 กว่าถึงเด็กรุ่นใหม่พี่บิ๊กมีข้อคิดไหม มันมีเยอะนะ แต่ว่ามันจะให้มันนึกเร็วๆบางทีมันก็คงเป็นเรื่องยาก แล้วถามว่าเอาอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญคอหลัก เรื่อง พี่วงก่อน พี่บิ๊กคิดว่าอะไรสำคัญที่สุด แนวทางของการรักษาสมดุลของชีวิตให้ดี ที่เราจะทำได้ทุกอย่างในเวลาเดียวกัน คือทดลองได้เซฟได้เดินหน้าต่อไป เรามีโอกาสได้ลองลิ้มลองหลายๆอย่าง แต่ว่าไม่ทำให้ตัวเองหลุดออกไปจากสมดุลชีวิต ซึ่งขาหนึ่งที่มันทำยากมากๆสำหรับวัยรุ่นเนี่ยคือเรื่องของการควบคุมอารมณ์ การควบคุมอารมณ์ความต้องการส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยเรายังไม่เข้าใจบทบาทและอิสรภาพและอำนาจที่เรามีในตอนนั้นแล้วก็อาจจะมีการตัดสินใจใช้อารมณ์เยอะมากแล้วมันก็เกิดผลที่มันเป็นผลระยะยาวที่ไม่ค่อยดีซึ่งมันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนมันต้องเจอผมว่ามันเป็นบทเรียนเบสิกพื้นฐานเลยแต่ก็ถ้ามันพอจะย้ำเตือนได้เราต้องสังเกตแล้วก็เรียนรู้ให้มากๆแล้วก็ถ้าจะลองผิดลองถูกอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีสร้างบทเรียนเยอะไม่ใช่แบบทำซ้ำผิดพลาดซ้ำไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับผมคิดว่าสิ่งที่มีค่าที่สุดสำหรับมนุษย์ก็คือเวลาว่าเวลามีจำกัดไม่สามารถหาเพิ่มได้อีกแล้วและสิ่งที่ทำให้เสียเวลามากที่สุดโดยเฉพาะคนที่ยังเป็นวัยรุ่นก็คือคนรอบตัวเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในมุมผมคิดว่าการรู้จักเลือกคบคนรอบตัวการรู้จักที่จะปฏิเสธคนที่คุณคิดว่ามันจะทำให้คุณเสียเวลา
มันผมว่าพอมานั่งนึกย้อนกลับไป พอมานั่งคิดดูแล้วอะความสัมพันธ์ของคนรอบตัวคือสิ่งที่ทำให้เราเสียเวลามากที่สุด ไม่มีอะไรมากกว่านั้นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิ่งคุณไม่สามารถตัดสินใจได้ว่าคนคนนี้ทำให้คุณเสียเวลาหรือไม่ คุณก็ยิ่งเสียเวลาไปมากขึ้น ผมคิดว่านะ มันก็ใช่นะพี่บวกแต่ว่า ถ้าจะคุยต่อกันไปอีกก็คือคนมุมนั้นก็จะมองว่า แต่ว่าเขาไม่มีอำนาจในการเลือกเลยเขาเลือกไม่เป็นเขาเป็นคนที่เรียกว่าวิสัยทัศน์สั้นมุมมองต่อโลกสั้น แล้วก็ยึดโยงการมีตัวตนอยู่ผ่านการยอมรับของผู้อื่นเขารู้สึกว่าตัวเองเล็กมาก แล้วทุกอย่างมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาไม่มีอำนาจในการคัดเลือกผู้คนในชีวิต โอ้โหมันก็จะแบบดาร์ก108มา เป็นคำถามที่ต่อมาอีก คุณถึงได้เสียเวลาในชีวิตไปเรื่อยไง เพราะคุณไม่มีอำนาจ โดนกระทืบซ้ำนะ ไม่ได้คำตอบใหม่ แต่ว่าโดนกระทืบซ้ำอีกหนึ่งที มันก็เป็นแบบนี้แหละ เชื่อ ทุกคนมันแย่งเวลากัน เห็นด้วยครับผมเห็นด้วยก็ต้องเอาไปคิดดีๆนะเรื่องนี้ สุขภาพจิตเป็นไงบ้างครับพี่บิ๊กยังทานยาอยู่ไหม ยังต้องใช้กัญชาอยู่หรือเปล่า สุขภาพจิตผมที่ผ่านมาเนี่ยช่วงเรียกว่าเป็นช่วงพีคของชีวิต สุขภาพจิตดีมาก เลิกยาซึมเศร้าไปได้นานแล้วน่าจะมี2 เดือนกว่าแล้วผมว่านะ ตั้งแต่ประกาศลงใน Facebook ไม่ได้ประกาศหรอกก็คือแบบพิมพ์พูดคุยกับพี่น้องแหละว่าเฮ้ยหมอให้หยุดยาแล้วนะ ผมว่าหยุดยาวนะตอนนั้นถึงตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้เลยนะหยุดได้ทั้งบุหรี่หยุดได้ทั้งยาซึมเศร้า แล้วก็มาเมืองไทยก็แน่นอนว่ามี Snoop Dogg B.I.W.G อยู่แล้วเรื่องธรรมดา ก็ถ้าเกิดว่าใครดูตอนต้นไลน์เห็นสายตาผมก็น่าจะไม่สงสัย ถ้าเกิดว่าใครที่แบบเคยเห็นอยู่แล้วก็จะรู้ว่าตามันแปลกๆไม่ใช่เรื่องยากนะ แล้วตอนนี้เจี๊ยวแข็งหรือยัง พี่บัวจะดูดเปะล่า โห ถามเฉยๆมาท้าให้ดูดกันเลยเหรอ พี่บิ๊กเกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย ยังไม่แข็งมากอยากผ่านคอร์สของอาจารย์มิงให้มันแบบว่า ตอนนี้ผมเนี่ยไปซื้อตัววัดความแข็งมาแล้วที่เหมือนตัววัดเพชรอะแล้วดูว่า before ก่อนเข้าคอร์สกับหลังเข้าคอร์สเนี่ยตัวเลขวิทยาศาสตร์เนี่ยเปลี่ยนไหมเดี๋ยวเรามาทำการทดลองกันรออาจารย์มิงนะเจออาจารย์มิงวันไหนเนี่ยวันเสาร์หรือวันอาทิตย์ เฮ้ย แต่พี่บิ๊กติดดูกระดอผมอยู่2 ทีไม่ใช่เหรอ เฮ้ยแต่พี่บวงติดโดนปี้นะพี่บวงเข้ามาเล่นในแมปแพ้โดนปี้นะพี่บวงโดนแสดงว่าผมสามารถเอาเงื่อนไขเนี่ยไปต่อรองกับพี่บวงได้นะก็คือ ผมติดพี่บวงดูกระโดด2 ทีแต่พี่บวงติดโดนปี้ผม1 ทีพี่บวงจะให้ เฮ้ย มัน แต่ หัก ว่า ล้างกันไหม ผมจำได้ว่าไอ้รอบแรกเนี่ยผมแพ้ก็จริง แต่ว่ารอบ2อ่ะ เราเล่นเป็นคนซ่อนด้วยกันใช่ไหม ใช่ เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องวัดกันที่คะแนนแล้วผมจำได้ว่าคะแนนผมเยอะกว่าพี่บิ๊กไปดูในไลฟ์พี่บิ๊กได้ ที่ ไม่ได้ยังไงพี่บิ๊ก ที่เซิร์ฟเวอร์แพ้โดนปี้เนี่ย เอา ผม แค่ว่าตอนแรก ไม่ใช่ พี่ พี่ บิ๊กช ว นะ ง เดี๋ยวรอบ2พี่บิ๊กแพ้ ไม่ใช่ แล้วมันปฏิเสธมันไม่ได้นะ พี่บวงต้องฟังคำอธิบายก่อนคำอธิบายคือว่า ในห้องแพ้โดนปี้เนี่ยผมเป็นเจ้าแห่งเซิร์ฟเวอร์แล้ววิธีการชนะคือเป็นผู้ที่ไปยิงคนอื่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นฝ่ายซ่อนเนี่ย คุณถือว่าคุณรอดจากสนามนั้นด้วยการตามกฎของผู้สร้างเซิร์ฟเวอร์แพ้โดนปี้เนี่ย อันนี้พี่บิ๊กมาตั้งกฎทีหลัง ตอนนั้นยังไม่ได้มีการชี้แจงกฎอ่ะ มันก็ต้องใช้หลักวินยูชนว่าโอเควินยูชนมันวัดกันแบบนี้แพ้ชนะ มึงต้องถามว่าผู้กรรมการกรรมการที่สนามเขายกธงไปทางไหนคำตอบก็ต้องเป็นอันนั้นเข้าใจไหม เอาง่ายๆตอนเนี้ยผมออกกำลังกายมา 3-4 เดือนแล้วผมมั่นใจมากว่าผมร่างกายแข็งแรงกว่าพี่บิ๊กอะพี่บิ๊กจะมาปี้ผมก็ล็อกหลังพี่บิ๊กแล้วก็ปี้พี่บิ๊กแทน ไม่ดิพี่บัวห้ามใช้กำลังดิของพวกนี้มันดิวก็ต้องชัดเจนพี่บัว อ้าวอันนี้มันเป็นตูดของผมอ่ะผมสามารถใช้กฎของผมได้อะมันเหมือนตอนที่พี่บิ๊กเป็นเจ้าของห้องอ่ะผมก็เป็นเจ้าของรูตูด ผมจะยื่นข้อเสนอว่า ผมไม่ต้องดูดพี่บวง2 ทีพี่บวงไม่ต้องโดนผมปี้เจ้ากันโอเคไหม อ๋อเจ้ากันไปใช่ไหมเจ้ากันไป เจ้ากันไปนะ ไม่มีใครดูดอ รู้ว่าแฟร์ๆนะทุกคนชัดเจนนะเรียกว่านี่มันได้ถูกหักล้างกันไปแล้ว โอเค จบละเจอ โอ้นี่ถ้าสมมุติว่าผมไม่ได้เข้าไปเล่นกับพี่บิ๊กวันนั้นนี่คือพี่บิ๊กต้องดูกระดอเนี่ย แต่ว่าพี่บวงเข้ามาในสนามแพ้โดนปี้ผมบอกเลยว่าสนามนี้เขาเอาจริง อ๋อแล้วไอ้ดูกระดอ2 ทีนี่คือหมายถึงยังไงแบบแค่เงี้ยเสร็จหรือว่าหมายถึงแบบว่า2 ยก จึก2 ทีดิ2 จึกพอแล้วไม่เอาเลยเยอะแยะพี่บวง 2 จึกเองเหรอ 2 จึกพอแล้ว หัวยังไม่ทันเชื่อมเลยพี่บิ๊ก
จะไปเชื่ออะไรก็แค่หัวมึงแตะลิ้นไก่กูมึงก็แฮปปี้พอใจแล้วอ่ะเขานับหนึ่งตอนที่ โอ้ 2 จึกพอแล้ว โอเคโอเค อาทิตย์หน้า เข้าใจละ อาทิตย์หน้ามีแขกรับเชิญนะ อาทิตย์หน้ามีแขกรับเชิญครับ เจอกัน แต่ว่าอาทิตย์หน้าเป็นวันอังคารได้ไหมเพราะว่ามีไข่กูมิ่ง อ้าวเขาบอกแล้ว วัน เหร อังคารมัน ว่าอั วัน ง ที่ คาร 7 อ่ะ เดือน 7พอดี โอเค วันอังคาร อาทิตย์หน้าเจอกันวันอังคารนะมีแขกรับเชิญด้วยนะไม่รู้ว่าเป็นใครนะต้องไปดาวน์กันเองนะ เดาวันเอง วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะราตรีสวัสดิ์ขอบคุณพี่โบขอบคุณทั้งมากนะไปเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ อาทิตย์สวัสดิ์ครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับ